พี่จีรศักดิ์ออกนายกสมาคมยูเนียนประเทศไทยออกเดี๋ยวอุปนายกรองอุปนายกคนที่หนึ่งออกของนายกสมาคมอ่าอันที่สองนะเดี๋ยวแอนเช้าพี่บุญยงออกเป็นว่าอดีตผอศูนย์วัฒนธรรมสมาคมอิมเปกสมาคมอิมเปกเดี๋ยวดรเจนนิเฟอร์อะไรนะอาจารย์เจนนิเฟอร์นะฮะเสยเยี่ยมแนะนำสถาบันไงด้วยว่าเป็นอาจารย์ประจำนอมสถาบันเนาะเดี๋ยวพี่อ่าอะไรนะพี่ธนกิจเนาะเป็นด้วยกรรมการ CMG ฝ่ายมีเดียเนาะแอนสอนด้วยว่าจะมีเซยอ่าพี่พี่ลุงเนาะพี่ลุงเป็นว่าเมียนไงหมอรักษาโรคเกี่ยวกับเลือดเกี่ยวกับว่าบวนเมียนไงบุ้งในเจ้าและหางบวนเซนินอวัยวะภายในเจ้านั้นเนาะเองเด็กเจ๊ยินฮอยเซยด้วยตั้งบัวหมายนะหมายนะอบตอบตบ้านผาล้างตำบลที่ชมพูมาผู้กองชาติซีเอ็มจีไงเลขาหมายแต่ว่าอาจารย์นิเวศเป็นว่าซีเอ็มจีไงกรรมการนาเซยบัวหยับซุ้งอันให้จิ๊บหยับซุ้งบัวยูเนียนหมัวหยับซุ้งดาวบัวมาเฮียวออยเถงออยจิตบัวยูเนียนไงเสยอย่าออยหลงบัวเมียนไงเสยซุนบัวเมียนไงหว่าคุณนิมีทางมีวัตเตอจิมีนายเซยเยโทบัวหยับซุ้งเสียตู้นายเตาน้องจิ๊บน้องจิ๊บไปคณิษฐาคันทวิชัยนินsẽเป็นอย่าเตายูเนียนเสียอย่าเยี่ยมด้วยเสียนหล่อแต่อีกน้อยนินกว่างเจิ้นในโกงในที่ปูมเปล่าแต่เห็นเบอร์เจ้าผู้ดำเนินรายการอ่าสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่ออนุรักษ์และรักษาวัฒนธรรมยูเนียนนั่นเองมีอีกน้อยใต้หรือว่าวิทยากรอินทอยนะตั้งเยอะโทน้องจิ๊บนินกองปุนเบือนฮิวตุเซมายใจข้าเต้าเดี๋ยวขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยสั้นๆนะครับก็ในนามประธานศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาภาษายูเนียน CMG นะครับก็ขอ อ่ากราบขอบคุณอาจารย์ปนัดดานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปนัดดาบุญยสารนัยนะครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่นะครับก็วันนี้จะเป็นองค์ประกอบในวันนี้แล้วก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการที่จะทำอย่างไรให้ความเป็นเอกลักษณ์เอกภาพของภาษาอิเมียนเราในทั่ว10ประเทศทั่วโลกสามารถมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทิศทางที่ตรงกันนะครับ ก็จะได้นำประสบการณ์ของอาจารย์ที่ทำงานกับพี่น้องอาขาในการกำหนดระบบอักษรยูเนียนระบบอักษรอาขาที่ได้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้เห็นปัญหาแล้วก็ได้เห็นทางออกนะครับก็จะได้นำมาเป็นบทเรียนให้ความรู้กับพวกเรานะครับแล้วก็ขอต้อนรับผู้ใหญ่ไม่ว่าอาจารย์แค่ไม่ว่านายกสมาคมอุปนายกคนที่หนึ่งเนาะแล้วก็อาจารย์ประจำคณะวิชาสถาบันภาษาศาสตร์ของมพายัพนะครับแล้วก็พี่ๆที่เคยทำงานกับองค์กรยูเนียน ซึ่งเป็นแกนนำของยูเนียนที่ทำเรื่องของวัฒนธรรมหลายๆท่านนะครับส่วนวิทยากรในวันนี้ก็จะขอเชิญผู้ดำเนินรายการน้องคณิษฐาคันทวิชัยจะเป็นผู้แนะนำอีกครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณที่คิวมากนะคะก็ขอสวัสดีอีกครั้งค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานสัมมนาเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนเพื่อการปกป้องคุ้มครองวิถีชีวิตและวัฒนธรรมยูเนียนจัดโดยศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาภาษายูเนียนหรือ CNG นะคะงานเสวนาในวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผู้ฟังของเราเนี่ยจะมีความหลากหลายนะคะอาจจะมียูเนียนแล้วก็คนที่รู้ภาษายูเนียนบ้างหรือไม่รู้บ้างนะคะแล้วก็มันเป็นงานที่เราคุยกันละว่ามันจะเป็นงานที่เราพยายามจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่อาจจะรู้ภาษายูเนียนน้อยๆเนี่ยได้กลับมาเรียนภาษายูเนียนนะคะและอย่างหนึ่งก็เราก็มีวิทยากรที่ไม่ได้ใช้ภาษายูเนียนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาที่เราใช้ในวันนี้มันอาจจะปนๆกันนะคะวิทยากรก็จะพูดเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็อาจจะมีการสรุปความดูสิว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษได้เราก็จะพยายามสรุปตัวเผื่อพี่น้องยูเนียนในอเมริกาที่เป็นแบบยังเจเนอเรชันได้มาดูเขาก็อาจจะพอรู้ว่าเราพูดอะไรกันนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะมีการสรุปความเป็นภาษาไทยบ้างนะคะเพราะว่าบุคลากรในห้องนี้เนี่ยหลายๆท่านก็ใช้ได้ดีทั้งภาษายูเนียนแล้วก็ภาษาไทยนะคะดิฉันยังไม่ได้แนะนำตัวนะคะดิฉันคณิษฐากันทวิชัยค่ะก็ปัจจุบันอยู่ที่กรุงเทพนะคะก็เป็นลูกครึ่งเนียนลูกครึ่งเนียนนะคะส่วน
ในลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะเป็นการปาฐกถานะคะ แต่ว่าก่อนที่จะปาฐกถาที่เดี๋ยวบางทีอาจจะมีโน้ตมีอินโทรดักชั่นเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะเล็กน้อยนะคะ Okay, so good afternoon. Because now it is 1 p.m. 1 p.m. in Thailand already. So good afternoon to everyone, to Indian overseas. My name is Kanitha Tantavichai. I am half Thai, half Khmer. So I'm very glad to be here today and welcome all of you to the seminar on the protection of the Indian culture. You may feel contradicted a little bit because this is about Indian language and culture preservation. But why do we speak other language? Yeah, because we want our young generation who might not know much about Khmer language to come back and to understand this seminar as well. So we will try to summarize in English too. So our Khmer people in Vietnam or in USA or overseas will understand. ที่จริงค่ะเดี๋ยวเราจะแนะนำให้กันเจนนี่เพื่อแนะนำ Okay. Okay, first of all, I would like to invite Ajahn Jennifer or Ajahn Malik to have something to introduce about the Institute of Linguistics, Hayat University. Hello, everyone. This is the Hayat University Linguistics Institute. There's a variety of things that the Linguistics Institute enjoys doing here. We do research on a variety of different languages. If you've ever learned to speak a new language, you start out by hearing words you do not understand. Sometimes you may not even understand the sounds. We research how to write that down if you do not understand any of it yet. And then we do research on how to write it down if they don't already have a writing system. Then we have a training unit that works with a lot of native speakers that helps people learn how to write down their language that is not written already, and then create literacy books. Sometimes they work in ethno arts as well, how to use their local cultural forms like clothing and music and art to continue to promote their culture. And then we have a large computing unit, which makes software for these different languages. So it's great when you have a written language, but then you have to be able to type it into your computer, which is very complicated. And in some cases, there's more than one script to write it in. So the computing unit helps with that and helps with putting it into apps as well. So I would like to welcome you to the Linguistic Institute. We are very happy to have this conference here. The Linguistic Institute is normally open from 9 to 5. It's a little bit different since the holiday, so hopefully shortly after 5 we can wrap up so we don't confuse security. But there's water and coffee and various things down the hall as well as that. Please let me know if there's any questions. I have some pieces of the building, but not all of them. But yeah. Please help me remember to unplug everything and lock everything up before you speak. Thank you. ที่เขาเขาให้มันหัวกองเนี่ยให้มันเจ้าจะส่งให้ยงคงดีอยู่บางคณะในพื้นที่ว่าคือเพราะว่าที่พอจะติงพอนพอยแต่เสร็จมาให้เราเนี่ยมีได้ก็คือโถตัวเสียงมีพื้นในกองจะน้องแจ่มเกิดถึงได้ว่ายามจะไม่แปลกใจ ค่ะขอบคุณอาจารย์เจนนิเฟอร์แล้วก็อาจารย์แดเนียลมากนะคะที่อาจารย์แดเนียลได้ช่วยแปลนะคะแล้วก็ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือทางสถาบันวิจัยทางสถาบันภาษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยพายัพเนี่ยก็
มีภารกิจในการฝึกทักษะทางด้านการเขียนนะคะทั้งภาษาที่มีภาษาเขียนและยังไม่มีภาษาเขียนเนี่ยเขาก็สามารถช่วยที่จะขึ้นมานะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีการพัฒนาซอฟต์แวร์ในการที่จะเรียนภาษาด้วยนะคะก็วันนี้ก็จะพยายามที่จบภายใน5 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องช่วยกันดูแลเรื่องสถานที่ให้เรียบร้อยนะคะถอดปลั๊กถอดอะไรให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ช่วงการปาฐกถาพิเศษนะคะจะเป็นการแชร์ประสบการณ์ของอาจารย์ซึ่งเชี่ยวชาญทางด้านภาษาศาสตร์แล้วก็เป็นคนที่ดูในเรื่องภาษาชนกลุ่มน้อยภาษาอากาศนะคะซึ่งท่านอาจารย์เนี่ยก็จะได้นำประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาเล่าให้กับชาวยูเนียนฟังนะคะก็ขอเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ปนัดดาบุญยสารนัยค่ะ Assistant Professor ปนัดดาบุญยสารนัยนะคะ She's a linguist specializing in Akka script Akka font system and she will share her experience through our students. สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นการที่ทางพิธีกรได้แนะนำนะคะก็คือต้องบอกขออนุญาตก่อนว่าตัวเองไม่รู้เรื่องของภาษาอินเดียก่อนเลยนะคะแล้วก็เรื่องวัฒนธรรมอะไรของอินเดียเนี่ยก็รู้เพียงแค่รู้จักเท่านั้นเองแต่ว่าไม่เคยมีความรู้ลึกซึ้งนะคะแต่พอทางน้องๆของชมรมก็เรียกอะไรนะกลุ่มอนุรักษ์อะไรเงี้ยชวนมาพูดคุยก็รู้สึกว่าอยากจะรู้สึกว่าได้รับเกียรติมากนะคะจากทางอินเดียแล้วก็ให้มาพูดวันนี้นะคะก็จริงๆเตรียมเอาไว้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะตรงกับความต้องการหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเรื่องที่เตรียมมาพูดแบบกว้างๆมากเลยคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับบางท่านนะคะแล้วก็สำหรับบางท่านที่อาจจะรู้อยู่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ได้ลองเดินดูเอกสารภาษาอินเดียเนี่ยก็พบว่าทางอินเดียค่อนข้างมีความก้าวหน้ามากทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของการทำเอกสารต่างๆเพื่อจะได้ในกรมต่างๆจริงๆตัวเองก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญมากอะไรแต่ว่าได้คุยได้ศึกษาภาษานะคะแล้วก็ได้ทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับการสร้างตัวอักษรสากลของพี่น้องอาชีพที่ต้องการใช้ร่วมกันระหว่างประเทศนะคะก็เลยได้เห็นพัฒนาการหรือว่าข้อมูลพื้นฐานแล้วก็ความต้องการของแต่ละกลุ่มแล้วก็จะทำยังไงให้มันได้สิ่งที่ตรงกับความต้องการของทุกคนทุกฝ่ายซึ่งก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังของอาจารย์กันนะคะแต่ว่าอันนี้ที่เตรียมมาวันนี้จะพูดถึงเรื่องของว่าทำไมเราถึงต้องเห็นความสำคัญของการรักษาภาษาชาติพันธุ์ประเด็นแรกก็เลยจะพูดถึงเรื่องความหลากหลายภาษาของโลกนะคะแล้วก็ในอินเดียเป็นเสียงใต้รวมถึงของประเทศไทยแล้วมาถึงภูมิภาคที่เราเรียกว่าภาคเหนือถึงล้านนานะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายภาษาเรื่องของความไม่เท่าเทียมนะคะสิทธิทางภาษาที่มันไม่เท่ากันเรามีภาษาที่หลากหลายแต่ว่ามันมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่ในทางการภาษาแล้วก็เมื่อเกิดเหตุอย่างนั้นแล้วเนี่ยแต่ละกลุ่มชุมชนภาษาเนี่ยจะดำรงอยู่ยังไงมีการปรับตัวกันอย่างไรนะคะมีส่วนสถานการณ์ของภาษาอินเดียเนี่ยก็คงต้องเป็นภารกิจต่อพี่น้องชาวอินเดียที่เขาพูดสื่อใจว่าเราจะวิธีการอย่างไรนะคะที่เราใช้ร่วมกัน
แผนที่อันนี้ก็แสดงถึงความหลากหลายทางภาษานะคะในระดับโลกนะคะอีกเช่นเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่มีความเข้มข้นทางภาษาคือเป็นพื้นที่ที่มีภาษาที่หลากหลายมากๆนะคะบริเวณของเราอยู่แถวๆนี้ถ้าเทียบกับบริเวณอื่นของโลกเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายมากๆนะก็จะมีที่ทางอินเดียแอฟริกาอเมริกากลางก็ทางอินโดนีเซียหรือเกาะปาปัวนิวกินีแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยปัจจุบันนี้ในโลกนี้เราหาพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่พูดภาษาเดียวใช้ภาษาเดียวนี้เราต่างอยู่ร่วมกันกับภาษาอื่นๆอินเดียก็ไม่ได้อยู่ลำพังก็อยู่ร่วมกับคนไทยคนกรีกเวียดนามลาวก็มีประวัติศาสตร์ในการที่ได้อยู่ร่วมกันแล้วก็เดินอันนี้เป็นตัวเลขที่อ้างมาจากเว็บไซต์ตัวหลอกก่อนนะคะที่เป็นเว็บไซต์ที่นักภาษาศาสตร์ทั่วโลกไปศึกษาภาษาที่ไหนมาก็จะมาเป็นศึกษาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าของกิมเมียเนี่ยเราไปช่วยกันปรับให้เป็นปัจจุบันได้เรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่ามีข้อมูลแบบนั้นก็จะมีทุกประเทศเลยทั้งโลกนี้นะคะก็จะทำให้เราเห็นว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยมีภาษาที่คือตัวเองรู้สึกว่าเวลาได้ยินภาษาของคนที่ถูกเรารู้สึกมีความสุขเพราะว่าเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกเผ่าเหมือนกันสามารถจะสร้างภาษาตัวเองด้วยเสียงและความหมายคำที่หลากหลายมากที่แปลกมากอันนี้ของประเทศไทยถ้าเทียบกับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยอินโดนีเซียก็จะมีความหลากหลายทางภาษาค่อนข้างมากเลยสองร้อยกว่าภาษาของไทยเรามีส่วนใหญ่แล้วก็มีสถานภาพของแต่ละภาษาเนี่ยแตกต่างกันมีภาษาบางภาษาที่กำลังจะตายหรือตายไปแล้วก็ไม่มีเหลือแล้วนะคะบางภาษาก็อยู่ในภาวะที่ใกล้จะหมดคือไม่มีคนพูดแล้วหรือว่าไม่เห็นความสำคัญบางทีบางภาษาเนี่ยจำนวนประชากรผู้เป็นเจ้าของภาษาที่มีอยู่มากแต่ว่าไม่มีใครต้องการพูดภาษาตัวเองเพราะว่าลูกหลานก็พากันไปเรียนภาษาอื่นที่แตกต่างอันนี้ก็เป็นเรื่องของเรทที่เขามีบันทึกเอาไว้นะคะว่ากำลังจะสูญพันธุ์ไปแล้วกำลังหายไปแล้วหรือว่าภาษาที่กำลังพัฒนาตัวเองหรือว่ากำลังจะรับรองนะคะอันนี้ก็คือในประเทศไทยเนี่ยนอกจากเราใช้พจนานุกรมในฉบับราชบัณฑิตยสถานแล้วเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยภาษาอื่นๆเช่นภาษาไทยใหญ่ไทยยอไทยอีสานไทยภาคใต้เหล่านี้ก็กำลังพัฒนาเรื่องของการทำระบบในการพัฒนาดีๆเรื่องพจนานุกรมหลักเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะให้ทางราชการของประเทศเราแต่ในส่วนของภาษาของคนกลุ่มน้อยก็มีอยู่พอสมควรค่ะที่ถ้าเราทำแล้วเนี่ยเราจะได้ทางราชบัณฑิตสอบให้เราได้นะคะว่าเป็นที่เป็นทางการได้สร้างมาได้ทีนี้ที่เขาตรวจสอบเป็นระบบแล้วนะคะให้ประกาศใช้ได้อันนี้ก็ราชบัณฑิตก็มีหน่วยงานที่ทำให้ดูถ้าเราต้องการอยากเป็นทางการประเทศอันนี้ก็คือแผนที่ภาษาเนาะที่เป็นตระกูลต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเรามีตระกูลไทยนะก็คือจะกระจายตัวอยู่ทั้งในประเทศไทยพม่าหรือเป็นส่วนหนึ่งของอินเดียนะคะด้วยในลาวเวียดนามจีนนะคะก็คืออันนี้ก็เป็นข้อมูลทางภาษาตระกูลไทยอีกตระกูลหนึ่งที่สำคัญซึ่งนักวิชาการหลายสายทั้งโบราณคดีประวัติศาสตร์ด้านศาสตร์และภูมิวิทยาเนี่ยก็ว่าอันนี้เป็นกลุ่มเพื่อพูดนะคะภาษาตระกูลมอญเขมรหรือว่าเป็นสิทธิ์ซึ่งส่วนใหญ่นะก็เชื่อว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ในบริเวณแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาก่อนเก่าเช่นชาวมอญชาวเขมรอะไรอย่างเงี้ยค่ะชาวรั้วชาวขมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่อยู่ในตระกูลนี้คือไม่ได้เป็นผู้อพยพนะคะประเทศอื่นอย่างคนไทยเนี่ยก็คือเราก็อพยพลงมาจากตอนท่านอยู่ที่ภาคเหนือแล้วก็อยู่ที่เป็นผู้พูดภาษาตระกูลนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่ในแผ่นดินใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันนี้ก็ตระกูลหนึ่งก็เป็นตระกูลภาษาออสเตรเลียที่อยู่บริเวณภาคพื้นมหาสมุทรนะคะตอนทางใต้ของมาเลเซียอินโดนีเซียเกาะต่างๆนะคะรวมไปถึงที่ไต้หวันนะคะแล้วก็มีเป็นถึงตระกูลนี้ก็พูดไปถึงฮาวายที่เข้าทางในด้านมันจะมีมันก็เป็นส่วนเอเชียของไทยนี่ก็จะมีอยู่ทางภาคใต้อีกตระกูลหนึ่งที่ใหญ่ๆเลยก็คือทิเบตหรือทิเบตพม่าด้วยนะคะในกลุ่มนี้ก็ทั้งประเทศจีนนะคะแล้วก็ในทิเบตแล้วก็เป็นกลุ่มต่างๆที่อยู่กระจายตัวเข้ามาในเมียนมาเข้ามาถึงประเทศไทย
ก็จะอยู่ในสมาคมนักเรียนนักศึกษานักเรียนสาขาภาษาเราคือทั้งหมดแล้วก็อีกตระกูลหนึ่งที่สำคัญนี่มีตระกูลอื่นๆที่จะมีภาษาเป็นร้อยภาษา60 ภาษาแต่อีกตระกูลหนึ่งที่สำคัญคือมีภาคของประเทศไทยคือคือมีเรื่องซึ่งในยังมีสอนพี่น้องเนี่ยนะคะเราทำให้กับนักเรียนนะคะก็มีการกระจายตัวอยู่ตั้งแต่ในประเทศจีนลาวเวียดนามที่มาอยู่ในประเทศไทยก็มีบริเวณนี้นะคะในน้องส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในประเทศไทยในมีแบบจีนทีนี้พอถึงในร้านนาของประเทศไทยเราเนี่ยก็คือเราก็มีทั้ง4 ตระกูลเลยที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และในประเทศไทยเราขาดเพียงภาษาสื่อที่เป็นคำเหนือเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นในภาคเหนือเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความพิเศษนะคะในประเทศไทยแล้วก็คือมีผู้พูดภาษาตระกูลต่างๆ4 ตระกูลที่ต่างกันตระกูลไทยนี่ก็เท่าที่เรารู้จักกันทั่วไปทางเมืองทั้งหลายไทยเรือนใหญ่ไทยเขือนไทยยาอะไรนะคะกลุ่มจีนทิเบตพม่านะคะกลุ่มภาษาจีนเนี่ยก็คือกระจายทั่วประเทศไทยแล้วในภาคเหนือเนี่ยก็จะมีจีนที่ทำหน่อยที่เป็นจีนที่เราเรียกจีนปากจีนพวกจีนไทยนี่มีในนี้สุดท้ายภาคเหนือแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มทิเบตพม่าที่มีความสำคัญในที่เราได้ดีเรียกว่าจะเป็นชาวจีนนะคะกะเหรี่ยงลาวหูนะคะนี่ก็เราก็อยู่ร่วมกันส่วนกลุ่มที่อยู่ในล้านนาแล้วก็จะมีอยู่ในกระตุ้นครอบครัวเอเจนต์สังกัดแบบก็มีชาวหรือว่านะคะที่เป็นเจ้าของแผ่นดินบริเวณนี้มาแต่เดิมนะคะอย่างเราว่ากลุ่มชาวก็คือชาวกันหล่องหรือมาลาบีหรือดาราอ้างนะคะแล้วมาเบสอะไรเราเคยเรียกว่าตองหรือแบบนะคะนี่ก็เป็นผู้พูดภาษากระตุ้นที่อยู่ในบริเวณล้านนาส่วนกลุ่มสำคัญที่เราวันนี้ที่เราพูดกันก็คือกลุ่มคันเรียนและโมนะคะทีนี้พูดถึงภาษาที่หลากหลายเนี่ยมันก็มีสถานภาพที่แตกต่างกันแน่นอนถ้าในประเทศไทยเนี่ยเนื่องจากประเทศไทยเราใช้นโยบายภาษาแบบโมโนลิงกัลนะคะก็คือเรามีภาษาไทยมาตรฐานใช้ในทุกบริบทของประเทศหรือไม่ว่าจะในการเรียนการสอนในการผลิตสื่อหนังสือในสื่อมวลชนในทุกที่ก็คือเราไม่ประเทศเราไม่เคยระบุเอาไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายใดๆที่เกี่ยวกับเรื่องการเกิดคนจีนคือว่าแต่ว่าเราบริหารประเทศกันด้วยวิธีการคือภาษาเดียวก็คือเรียกว่าโมโนลิงกัลคือไม่ว่าคุณจะเป็นคนเชื้อชาติอะไรอยู่ในพื้นที่ใดของประเทศนี้ต้องพูดภาษาไทยมาตรฐานเพราะฉะนั้นเด็กๆจากชุมชนภาษาทุกภาษาที่เราพูดกันแล้วจากทั้ง4 ทั้ง 4ที่หลักเนี่ยก็ล้วนคือถ้าเดินก้าวเข้าโรงเรียนตอนที่เกิดมาแรกเกิดจะพูดกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยภาษาพ่อคือเหมือนภาษาแม่ภาษาชุมชนแต่เมื่อโตขึ้นแล้วเริ่มเข้าโรงเรียนคือถ้าเข้าโรงเรียนเร็วตั้งแต่อนุบาล1 ถ้า6 ขวบ3 4 ขวบเนี่ยเด็กก็จะถูกสอนที่พูดภาษาไทยมาตั้งแต่แรกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือนโยบายที่มันนโยบายที่ไม่มีนโยบายในเรื่องภาษามันก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยดำเนินการบริหารประเทศด้วยแบบโมเดลว่าทั้งที่ประชาชนทั้งประเทศนี้เนี่ยแทบจะไม่มีใครที่พูดภาษาไทยมาตรฐานเป็นถ้าเราเดินทางไปตรงที่ผู้คนทั่วทั้งประเทศนี้เนี่ยทุกคนจะเป็นผู้พูดสองภาษาส่วนใหญ่เช่นพูดคำเมืองที่บ้านพูดกะเหรี่ยงที่บ้านพูดปากใต้ที่บ้านภาษาที่บ้านหรือแม้แต่ในภาคกลางเองที่รอบๆพื้นที่เนี่ยทุกคนก็จะมีสำเนียงนะคะเช่นสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอยุธยาอะไรเลยนะคะก็จะมีเสียงภาษาท้องถิ่นกับชุมชนที่มันเล่นแบบการภาษาเดียวแต่ว่าด้วยนโยบายแบบเอกภาษาเนี่ยก็เลยทำให้ทุกคนเดินเข้าไปสู่เส้นทางการใช้ภาษาเดียวกันถามว่าดีไหมในแง่บริหารประเทศมันไม่ดีเพราะว่ามันเป็นGDPนะคะเป็นเอกภาพสื่อสารกันรู้เรื่องเข้าใจได้เด็กทุกคนพูดไทยอ่านเสียงได้เข้าใจกันตรงแต่ว่าในด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็คือเด็กๆก็คือทำให้ละเลยหรือหลบลืมอันนี้ก็คือเราถึงไม่แปลกใจว่ามันมีปัญหาที่ค่อยๆมาตอนนี้มีครอบครัวคนไทยจำนวนมากที่ศึกษากับลูกไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์คนไทยเองก็เหมือนกัน เพราะว่าครอบครัวอย่างคนในกรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ก็นิยมให้ลูกเป็นเด็กอินเตอร์คือส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติไปหาภาษาที่ใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยก็ถูกคาดหวังให้ไปสู่สังคมที่ภาษาที่ใหญ่กว่าภาษาตัวเองเสมอนะคะมันก็เลยทำให้เด็กนี่ค่ะเขาก็ทางหนึ่งเขาต้องเรียนต้องรู้ภาษาไทยรู้ภาษาอังกฤษดีในขณะที่พูดภาษาตัวเองน้อยลงแล้วเราจึงไม่ต้องแปลกใจว่า ไม่ใช่เฉพาะอินเดียเลยทุกกลุ่มภาษาเหมือนกันนะคะเอ่อฉะนั้นอันนี้ก็เลยให้เกิดภาพคร่าวๆว่าที่มันไม่เข้ากันนะคะก็มีจะมีภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยอยู่พร้อมคืออยู่ข้างบนสุดก็คือในพื้นที่ที่ทุกที่นะคะทุกอนุเป็นภาษาถิ่นภูมิภาคภาษาพื้นบ้านอันนี้อาจจะรวมทั้งภาษาคำเมืองภาษาถิ่นภาษาชุมชนของทุกกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะคะส่วนภาษาในวงล้อมเนี่ยก็เหมือนกับภาษาเล็กๆที่ต้องต้องต้องถีบตัวเองขึ้นไปอีกหลายชั้นนะคะอย่างเช่นภาษาลวกเดี๋ยวนี้ก็มีคนพูดน้อยลงนะคะหรือภาษามาบริลาบรีนะคะหรือมังไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าอยู่ในวงล้อมก็มีจำนวนน้อยแล้วก็ต้องเรียนรู้ภาษาอื่นทีนี้ในประเทศเราเนี่ยก็นอกจากการศึกษาเรื่องภาษาที่มหาลัยพายัพที่ภาษาศาสตร์ที่นี่น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องภาษาชาติพันธุ์ทั้งหลายค่อนข้างละเอียดกว่าที่มหาลัยอื่นๆนะที่อื่นเราก็ทำเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกเหมือนกับที่พายัพเริ่มทำมาตั้งแต่แรกนะคะแต่ในโครงการอันหนึ่งที่มหาวิทยาลัยมหิดลทำเขาก็เลือกทำแบบภาษาที่อยู่ในวงล้อมคือภาษาที่ใกล้จะหายไปแล้วนะคะอย่างเช่นภาษาสะโอดกระซองซัมเรพวกนี้เป็นภาษาที่ไม่เหลือผู้พูดแล้วคือตายแล้วแต่ว่านักภาษาศาสตร์ก็พยายามไปเก็บข้อมูลคำศัพท์เอาไว้นะคะเพื่อเอามาใช้เป็นบันทึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีมนุษยชาติกลุ่มหนึ่งที่เคยพูดภาษานี้อยู่ในประเทศเราแต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะคะคนพูดคนสุดท้ายได้ตายจากไปแล้วเราเหลือแต่ข้อมูลที่เป็นตัวอักษรเป็นบันทึกข้อมูลอยู่นะคะอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เสียงเขาเรียกว่า endanger เหมือนกันนะคะเช่นโซทาวือยาคูเนี่ยก็เป็นยาคูนี่ก็อยู่แถวจังหวัดชัยภูมิก็เป็นกลุ่มภาษามอญโบราณแล้วก็มีคนพูดอยู่ไม่มากกลุ่มปีนะคะที่อยู่แถวจังหวัดแพร่อันนี้ก็คนก็แทบจะไม่รู้จักแม้แต่ตัวผู้พูดเองก็บางทีไม่รู้พูดกับพ่อแม่มาเด็กๆพูดในครอบครัวแต่ไม่รู้ว่าพูดภาษาอะไรเช่นบีซูก็เช่นเดียวกันอันนี้ก็อุรักละโวยมอแกลนมอเกตก็อยู่ภาคใต้อยู่มันนี้จัดทีนี้ด้วยนโยบายแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้เนี่ยก็เลยทำให้หลายๆภาษามีสถานการณ์ที่คล้ายๆกันก็คือว่าเด็กๆหรือคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการใช้ภาษาตัวเองเท่าไหร่แล้วนะเพราะว่าทุกคนต้องเดินไปข้างหน้าแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับสังคมอื่นๆมากกว่าที่จะทำอะไรกับกลุ่มภาษาวัฒนธรรมตัวเองมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่จึงพูดภาษาอังกฤษเก่งเกาหลีญี่ปุ่นได้นี่เด็กไทยด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดแต่เนี้ยสอบต่อบทข้อสอบนักศึกษาดูเด็กเขียนภาษาไทยก็ไม่ค่อยถูกแล้วก็เขียนยากด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช้แต่คอมพิวเตอร์หรือใช้ iPad เขียนด้วยมือเนี่ยก็เขียนกันไม่ค่อยได้สะกดก็ไม่ถูกนี้เด็กชาติพันธุ์หรือกลุ่มอื่นก็คงยิ่งมีปัญหาหนักขึ้นไปอีกเพราะเราอยู่ชั้นหนึ่งไปอีกเนาะทีนี้เราจะทำยังไงนะคะเราอยากจะทำยังไงก็มีหลายคนตั้งคำถามว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้ไหมในชุมชนชาติที่หลากหลายภาษาหลากสำเนียงเราจะทำได้ไหมก็มีบางกลุ่มก็พยายามนะคะแต่ว่าทั้งในหลายๆระดับในกลุ่มที่ไปทำในเชิงนโยบายและอย่างเช่นขององค์กรต่างๆอินเปกหรือว่าองค์กรที่ทำเรื่องการศึกษาเนี่ยนี้ก็พยายามเรียกร้องหรือว่ามีข้อเสนอไปให้ทางราชการอยู่เรื่อยๆนะคะในร่างพรบต่างๆเพื่อจะให้มีสิทธิทางด้านวัฒนธรรมและภาษาและทำให้สื่อสารก็มีการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวัฒนธรรมตัวเองได้มากขึ้นทีนี้การถ้าเกิดว่าภาษาหายไปเนี่ยบางคนบอกว่าไม่มีภาษาแต่วัฒนธรรมไม่มีถึงไม่พูดภาษาตัวเองเราไม่ได้เป็นอินเดียนอยู่ไม่มีใครรู้ภาษาอินเดียนเราไม่ได้เป็นอินเดียนอยู่พ่อแม่เราเป็นอินเดียนกันพ่อบุรุษเป็นอินเดียนเรามีเครือญาติเรามีญาติพี่น้องแต่ว่าถ้าในทางภาษาแล้วนี่ก็ขออ้างข้อความของศาสตราจารย์ดร.สุวิไลเปรมศรีรัตน์เพื่อนกันที่เสียชีวิตไปแล้วก็อาจารย์ท
โครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของภาษาในวงล้อมนะคะภาษาที่ใกล้จะหมดไปอาจารย์ก็บอกว่าการสูญเสียภาษาเนี่ยมันไม่ใช่แค่สูญเสียภาษาแต่มันหมายถึงการสูญเสียระบบความรู้ความคิดโลกทัศน์และภูมิปัญญาต่างๆทุกด้านรวมไปถึงเรื่องของภาษาชาติพันธุ์และวัฒนธรรมด้วยนอกจากนี้ก็ทำให้ถ้าเรามียังรักษาภาษาได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราผลิตเครื่องมือสื่อสารหรือการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพมีอาจารย์พยายามทำระบบภาษาแล้วก็เสนอให้การใช้และระบบภาษาต่างๆเอาไปผลิตสื่อการสอนเข้าระบบโรงเรียนอาจารย์ก็ลงไปทำภาคใต้กับสอนเยาวีอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางมุสลิมทางภาคใต้ด้วย แล้วก็พยายามร่วมกับกระทรวงศึกษาว่าถ้าเราทำสื่อทำอักษรอะไรออกมาแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้เข้าไปอยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยแน่นอนเด็กเข้าเรียนก็คืออย่างที่บอกเข้าไปแล้วก็มีแต่ภาษาไทยมาตรฐานเป็นทางเลือกอันเดียวเพราะฉะนั้นของอาจารย์สุวิไลก็เลยพยายามที่จะผลิตสื่อการเรียนขึ้นนะคะทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำนุบำรุงภาษาเนี่ยมันก็มีขั้นตอนรายละเอียดเยอะแยะนะคะทีนี้วันนี้ก็คงพูดแค่คร่าวๆนะคะนิดนึงว่า language cultivation เนี่ยก็คือการที่มนุษย์เรายื่นมือเข้าไปพัฒนาภาษาขอโทษนะคะมันปลายมันเพิ่มเนาะทำให้เป็นมาตรฐานแล้วก็เป็นความพยายามที่จะปรับปรุงฟื้นฟูแก้ไขนะคะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละภาษาว่ามีทุนเดิมอยู่เท่าไหร่นะคะบางภาษายังไม่เคยมีตัวอักษรยังไม่เคยมีอะไรเลยก็ต้องเริ่มจากการสร้างระบบตัวเขียนหรือตัวอักษรขึ้นมาแต่บางภาษาก็เริ่มมีบ้างแล้วนะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่ว่าเราจะพัฒนาปรับปรุงไปได้ขนาดไหนอย่างบางภาษามีทุกอย่างเลยแต่ไม่มีคนใช้ก็ต้องฟื้นฟูอะไรเงี้ยนะคะมันก็อยู่ที่ขั้นตอนว่าเราจะเริ่มจุดไหนอีกอันนึงคือเรื่อง language standardization นะคะก็คือการสร้างหรือสร้างกฎเกณฑ์เมื่อกี้ดูเอกสารยูเนียนข้างหน้าห้องก็เห็นว่ามีค่อนข้างมีบันทึกมีเอกสารที่บันทึกไว้เป็นภาษายูเนียนมากมายค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะอันนี้ก็คือการทำให้เป็นระบบที่เป็นมาตรฐานมากขึ้นแล้วเหมือนภาษาไทยเราเมื่อก่อนนี้คนไทยก็ใช้ภาษาพูดกันมาแต่ว่าเราไม่มีพจนานุกรมไม่มีตำราเรียนนะคะเราก็เพิ่งมามีสมัยอยุธยาเริ่มมีตำราจินดาก็ได้ความพจนานุกรมแรกของไทยก็มาจากมิชชันนารีเหมือนกันมาจากชาวต่างชาติที่เข้ามาเผยแพร่การมาเผยแพร่ศาสนานี่คือการที่ต้องการจะนำความคิดเรื่องพระเจ้ามาให้แล้วก็ต้องการสื่อสารกับชาวบ้านว่าจะสื่อสารยังไงนะคะนั้นมิชชันนารีจำนวนมากก็เลยเริ่มต้นจากการเรียนรู้ภาษาของกลุ่มชนนั้นๆก่อนก็เลยทำให้เกิดการสร้างและรวบรวมคำศัพท์นะคะขึ้นมาต่อมาเนี่ยคนไทยก็มาเริ่มทำตำราไวยากรณ์การรวบรวมนี้ก็เหมือนกันของเมียนก็มีเห็นมีพจนานุกรมอินเดียนแล้วนะอินเดียนไทยอังกฤษแล้วนะคะแล้วก็เมื่อทำแล้วเกิดการยอมรับและใช้กันอย่างถูกต้องในสังคมมันก็จะทำให้เกิดความมั่นคงแล้วก็เป็นเครื่องมือที่สื่อสารได้ในการเลือกการทำภาษาให้เป็นมาตรฐานเนี่ยในบางชุมชนเนี่ยต้องต่อสู้กันรุนแรงเพราะว่าทุกคนก็อยากเอาภาษาตัวเองมาเป็นภาษามาตรฐานอย่างเช่นตอนที่คุยกันของคนอาขาเนี่ยคนอาขามีมิชชันนารีมาทำระบบตัวเขียนให้กับโบสถ์ที่ใช้ในประเทศไทยตั้งแต่เมียนมามารวมๆแล้วก็มากกว่า10 กว่าระบบตัวเขียนนะคะก็คือมิชชันนารีแต่ละกลุ่มก็มาศึกษาภาษาแล้วก็ทำไว้ให้แต่กลุ่มที่ใช้มากที่สุดน่าจะเป็นของกลุ่มอาจารย์พรลุยส์นะคะของอาคารก็มีพจนานุกรมแล้วก็ใช้มาตั้งแต่ที่เชียงตุงอะไรเงี้ยของอาคารก็ใช้กันแพร่หลายอันนี้นะแต่ต่อมาก็เอามาเป็นระบบหนึ่งที่เอามาพูดคุยกันว่าจะปรับให้เป็นสากลได้ยังไงอันนี้ก็เป็นการที่ต้องพูดคุยกันทั้งหมดว่าเราจะเลือกภาษาของเวอร์ชันไหนของสำเนียงกิ่งไหนเอามาใช้นะคะทีนี้ในการทำระบบภาษามาตรฐานก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีตัวเขียนเลยก็ต้องเริ่มมาตั้งแต่การคิดตัวอักษรแต่ถ้ามีแล้วเราก็เริ่มเอามาทำให้เป็นมาตรฐานให้เป็นระบบมากขึ้นนะคะมีตำราต่างๆเอามาฝึกเขียนนะคะเราก็เริ่มแพร่กระจายใช้ออกไปจนกระทั่งใช้กันได้กว้างขวางทุกกลุ่มนะคะทีนี้ของในประเทศไทยเราถ้าพูดถึงการดำรงอยู่ของภาษาชาติพันธุ์เนี่ยความพยายามของกลุ่มต่างๆก็มีตัวอย่างมากมายเลยนะคะทุกกลุ่มเลยพยายาม
คือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่เดือดร้อนเนาะถ้าภาษาไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ยังมีภาษาไทยใช้ภาษาอังกฤษก็ได้จีนก็ได้แต่บางกลุ่มก็บอกว่าไม่ได้มันเป็นตัวตนของเรามันเป็นจิตสำนึกมันเป็นจิตวิญญาณถ้าเกิดว่าเอ่อไม่มีภาษาตัวเองก็เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างหายไปนะแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมบางอย่างมันแทนที่ด้วยภาษาอื่นไม่ได้เพราะมันเป็นคำเฉพาะกับวิธีคิดของแต่ละกลุ่มนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ชาวพี่น้องกะเหรี่ยงนะคะที่เชียงใหม่นี่เองเนาะบ้านมอวาคีนี่ก็ต่อสู้มาตั้งแต่หลายปีแล้วนะคะจนปัจจุบันนี้ก็ทำระบบการเรียนการสอนในโรงเรียนนะคะมีครูสอนเป็นภาษากะเหรี่ยงมีตำราเรียนภาษากะเหรี่ยงทั้งหมดแล้วก็ให้สำนักเอ่ออะไรนะศึกษาธิการนะคะสพทอะไรก็จะประเมินเนาะก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งที่เขาทำได้ใช้เวลานานเนาะหลายสิบปีที่ทำมานะคะได้ยินว่าเริ่มมาจากที่พ่อแม่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงส่งลูกเข้ามาเรียนในเมืองเนาะลูกๆก็เรียนภาษาไทยภาษาคำเมืองแล้วเขาก็วันหนึ่งก็พบว่าเด็กๆเนี่ยพูดภาษาไทยก็ไม่ชัดไปเรียนก็เรียนได้ไม่เก่งแล้วให้กลับมาทำอะไรที่เป็นของแบบของชาวปากยอเองก็ทำไม่ได้กลับมาปลูกผักปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่ก็ทำไม่ได้ก็คือผู้ใหญ่ก็เลยมีความคิดว่าภาษาไทยก็ไม่ดีกะเหรี่ยงก็ลืมนะคะก็เลยหันกลับมาเริ่มต้นค่อยๆทำกันเล็กๆในหมู่บ้านตัวเองจากการที่ไม่เอาลูกไปเรียนในเมืองค่ะมาเรียนเรื่องกะเหรี่ยงเองเลยในหมู่บ้านนะคะแรกๆก็ไม่ได้รับการยอมรับจากทางราชการทำกันด้วยงบประมาณก็ไม่มีทำกันด้วยกำลังชาวบ้านเองต่อมาก็เริ่มมีการสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายนะคะปัจจุบันนี้ก็ยังคงสอนอยู่ก็เป็นโรงเรียนที่สอนด้วยภาษากะเหรี่ยงทั้งหมดหนังสือการเรียนการสอนเป็นภาษากะเหรี่ยงนี่ก็เป็นแบบของวิถีชาวปากยออันนี้เป็นภาพนี้เป็นของชาวชองพี่น้องพูดภาษาชองที่จังหวัดจันทบุรีนะคะอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่เป็นภาษาใกล้จะสูญหายไปเนาะอาจารย์สุวิไลทางทีมมหิดลเขาก็ไปเห็นว่าเป็นกลุ่มภาษาใกล้สูญก็เลยไปทำชาวชองแต่แรกก็พูดภาษากันในครอบครัวโดยที่ไม่รู้ว่าที่ภาษาที่พูดนั้นคือภาษาอะไรก็คือเป็นภาษาที่พ่อแม่พูดต่อๆกันมามีลูกก็สื่อสารกับลูกเด็กๆออกจากหมู่บ้านไปโรงเรียนก็ต้องพูดภาษาไทยกลับเข้าบ้านก็พูดภาษานี้แหละแต่ไม่รู้หรอกว่าเรียกว่าภาษาก็นักภาษาศาสตร์ก็เข้าไปรวบรวมทำระบบภาษาทำอักษรอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอักษรที่ชาวชองพยายามจะคิดขึ้นมาใช้นะคะแล้วก็ทำทั้งสองส่วนเลยตัวอักษรที่เขาต้องการหรือว่าลองดูอยากทำโดยไม่ใช้อักษรภาษาอังกฤษหรือไม่ใช้อักษรไทยนะคะแล้วก็พอลองคิดระบบตัวเขียนอะไรขึ้นมาแล้วก็ลองเอามาทดลองเขียนเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองเช่นเรื่องนิทานเรื่องของอุปกรณ์การเกษตรนะคะเรื่องของเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอามาฝึกเขียนกันว่าตัวหนังสือที่ผลิตขึ้นมาเนี้ยสร้างขึ้นมาเนี่ยมันใช้ได้ไหมมันแทนที่คำทุกคำในชีวิตเขาได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นของเครือข่ายแม่โขงอาขานะก็อาขาก็คล้ายๆกับอีกหลายๆกลุ่มก็คือว่ามีการกระจายตัวอยู่ไม่แค่เฉพาะในประเทศไทยก็อยู่ในประเทศเมียนมาจีนเวียดนามลาวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อก็มีข้อมีปัญหาเนาะเดี๋ยวของอาขาเนี่ยตอนแรกภาษาที่มีตัวเขียนเนี่ยจะอยู่ในโบสถ์คริสต์เป็นหลักเพราะว่านั้นชาวอาขาที่เปลี่ยนเป็นนับถือศาสนาคริสต์ก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ตัวอักษรเขียนในโบสถ์อ่านได้มีพระคัมภีร์อ่านส่วนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ได้เปลี่ยนไปถือศาสนาคริสต์เนี่ยไม่เคยเห็นไม่เคยใช้ตัวอักษรเลยรู้ว่ามีแต่ว่าไม่ได้สัมพันธ์ไม่ได้สัมผัสตัวเขียนนะคะมาถึงวันหนึ่งกลุ่มที่เป็นชาวอาขาที่ไม่ได้เปลี่ยนไปถือคริสต์เนี่ยมีความตั้งใจว่าอยากจะบันทึกพิธีกรรมประวัติศาสตร์ต่างๆด้วยภาษาก็เลยต้องไปขอภาษาของชาวคริสต์มาเรียนแล้วเขาก็เลยเอามาฝึกใช้นะคะก็เลยมาตรวจสอบแล้วก็พบว่าเอกสารต่างๆที่เขียนด้วยภาษามันยังมีข้อต้องแก้ไขอย่างเช่นเสียงวรรณยุกต์ในภาษาเขาหายไปหนึ่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยที่อาจารย์พอลวิสเคยทำไว้นะคะเป็นพจนานุกรมก็เริ่มไปทดสอบอันนี้ก็เขาก็มีการประชุมอาขาคอนเฟอเรนซ์คดีอาขาที่ประเทศจีนหลายครั้งเรื่องประเด็นเรื่องภาษาเนี่ยก็กลายเป็นห้องประชุมห้องหนึ่งห้องใหญ่ที่ชาวอาขาต้องเข้าไปนั่งคุยกัน
เขาก็เลยสนทนากันเรื่องนี้กันมาเป็นสิบปีนะคะตัวเองก็เคยไปฟังเขาครั้งหนึ่งตั้งแต่ปี2002ก็20 กว่าปีแล้วนะคะจนในที่สุดตอนหลังเนี่ยเขาก็เอาตัวแทนผู้นำจากพม่าลาวจีนไทยมาประชุมกัน แล้วก็เอาตัวอักษรเขียนของทุกประเทศเลย มาดูด้วยกันหมด มันก็มีเยอะมากหลายระบบตัวเขียนนะคะตอนหลังเขาก็เลยเอามาพิจารณาด้วยกันแล้วก็เลือกไปทีละตัวเลยว่าเสียงนี้คำนี้เราจะเขียนด้วยตัวอะไร มันก็เลยได้เป็น common orthography อันหนึ่งออกมา เป็นอักษรอาขาสากลนะคะในรูปนี้เนี่ยคืออักษรอาขาสากลแล้วก็ผลิตสื่อออกมา แล้วก็จัดเวิร์กช็อปให้เยาวชนในประเทศเหล่านี้ได้มาเรียนได้สัมผัสแต่เดิมเนี่ยในวิดีโอหรือเพลงของอาขาเนี่ยจะใช้ตัวอักษรที่เป็นระบบแบบที่ประเทศจีนใช้คือชาวฮานีในจีน เวลาฟังเพลงแล้วก็มีซับไตเติลมันก็จะเป็นภาษาฮานีจากจีน ซึ่งอาขาในไทยในลาวในพม่าบางส่วนอ่านอันนั้นไม่รู้เรื่อง เพราะว่ามันเป็นสำเนียงแบบฮานีที่อยู่ในมณฑลยูนนานที่จีนแต่เขาก็เอามาด้วยเป็นระบบจากในพม่าจากไทยหลายๆระบบก็เอามาพิจารณากันหมดแต่ที่สุดก็ประชุมกันมาเป็น10 ปีก็ตกลงกันได้ตัว Common Writing System แบบนี้ออกมา ปัจจุบันนี้ถ้าไปดูวิดีโอหรือว่าเพลงของอาขาใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ตัว Common กันแหละปัจจุบันนะคะแต่ในอดีตเนี่ยเป็นของอักษรจีนหมดเลยนอกจากนี้ก็มีกลุ่มอื่นอันนี้ในโครงการที่มหิดลไปทำก็ทำตัวอักษรแล้วก็ให้ชาวบ้านเขียนหนังสือออกมาเองอันนี้ชาวบิกซูก็เขียนเรื่องวัฒนธรรมนะคะคนชาวกุยนะคะทางภาคอีสานก็เขียนเรื่องช้างมีความรู้เรื่องเลี้ยงช้างก็เขียนเรื่องช้างชาวมอร์แกนก็เขียนเรื่องยาเรื่องอะไรในพวกนี้ค่ะแล้วก็เขียนประวัติศาสตร์อันนี้ก็เป็นของชาวอาขาที่แม่สลับที่บ้านแม่สลับที่อาขาเนี่ยเป็นกลุ่มที่มาขอใช้ตัวอักษรไทยมาสร้างระบบตัวเขียนใหม่คือจริงๆเขาเข้าโบสถ์ก็มีตัวอักษรเขียนแบบโรมานไนซ์แล้วที่ใช้กันอยู่แต่ผู้ใหญ่ของหมู่บ้านนี้บอกว่าเด็กๆไปเรียนตัวโรมานไนซ์แล้วก็อ่านไม่ค่อยได้แต่ว่าเด็กไปโรงเรียนไทยอยู่แล้วก็เลยอยากทำตัวอักษรไทยมาทำตัวเขียนอีกก็เลยบ้านนี้ก็เลยทำเป็นไทยเบสออโทกราฟีของอาคาขึ้นมาซึ่งก็พยายามใช้เขาก็ใช้กันในหมู่บ้านตัวเองอันนี้ก็เหนื่อยมากนะชาวบ้านก็อยากทำทีนี้ของยูเมียนเนี่ยตัวเองก็ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปให้นะคะว่าภาษายูเมียนจะยังไงแต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้ยูเมียนมีทุนค่อนข้างเยอะมีพจนานุกรมมีเอกสารมีอะไรที่เอาไว้เป็นฐานที่จะเริ่มต้นพัฒนาได้อีกเยอะก็ต้องขึ้นอยู่กับชาวเมียนทั้งหลายที่จะทำแล้วก็การที่จะรวมตัวกันเครือข่ายคือเมียนในประเทศไทยเรามีเท่าที่ทราบไม่รู้ตัวเองเข้าใจผิดหรือเปล่าเรามีกลุ่มเดียวใช่ไหมคะที่เป็นยูเมียนแบบไหนเพราะว่ากลุ่มย่อยมีกลุ่มเดียวนะคะแต่ที่ในเวียดนามในลาวนี่จะมีอีกเยอะในจีนใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเราต้องการทำอักษรเขียนสำหรับชาวเมียนที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็น transnational ด้วยเนี่ยก็คงต้องคุยกันกับประเทศอื่นๆซึ่งคิดเข้าใจว่าชาวเมียนก็คงมีเครือข่ายอยู่เยอะแล้วรวมทั้งพี่น้องเมียนที่อยู่ในอเมริกาในแคนาดาในต่างประเทศที่อพยพไปอยู่ประเทศเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นเครือข่ายชาวยูเมียนที่จะน่าจะเข้ามาร่วมพิจารณาด้วยกันว่าในท้ายที่สุดแล้วชาวเมียนต้องการอะไรแล้วก็จริงๆภาษาเนี่ยอันหนึ่งก็คือว่ามันเป็นสิ่งสมมุตินะคะภาษามันไม่ใช่ของที่ทำแล้วแก้ไม่ได้มันแก้ได้เพราะว่าเราสมมุติทั้งนั้นภาษาทุกภาษาเนี่ยเป็นสิ่งสมมุติเพราะฉะนั้นเราต้องถ้าเราจะสร้างระบบภาษาตัวเขียนอะไรมาเราก็ทำว่าให้มันตรงกับความต้องการที่เราอยากจะใช้เราจะใช้มันเพื่ออะไรอย่างของอาขาตอนนี้คือยิ่งทำเยอะก็ยิ่งดีมีทางเลือกหลายทางอยากเขียนเป็นตัวอักษรไทยก็ได้อยากเขียนเป็นตัวโรมันไนซ์ก็มีนะคะอยากจะใช้ร่วมกันข้ามประเทศในทุกๆประเทศเลยให้สื่อสารกันรู้เรื่องก็มีคือมันมีทางเลือกเยอะยิ่งดีนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าทำแล้วแก้ไขไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งสมมุตินะคะสิ่งสมมุติก็คือว่าเรามีมือนะทุกคนเราเห็นมือใช่ไหมแต่ว่าภาษาไทยก็สมมุติว่าเรียกว่ามือภาษาอังกฤษก็สมมุติว่าเรียกว่าแฮนด์ภาษายูเนียนก็สมมุติเรียกว่าอะไรเพราะฉะนั้นภาษาทุกภาษาเป็นสิ่งสมมุติมันแก้ไขได้ไม่จำเป็นว่าทำไปแล้วมันถูกต้องที่สุดถึงวันหนึ่งมันเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนได้นะคะ
ภาษาอิวเมียนมาอยู่ในประเทศไทยก็ยืมเสียงภาษาไทยไปเยอะอย่างของอาขาเนี่ยก็เจอเวลาทำชาวบ้านก็บอกว่าเธอพูดเพี้ยนเถียงกันว่าสำเนียงของกลุ่มอุโรกลุ่มย่อยที่เธอพูดนี่ไม่ใช่อาขาแท้ของฉันเนี่ยอาขาแท้อะไรอย่างเงี้ยก็มีเถียงกันอยู่แต่ความจริงแล้วเราต่างผสมผสานกลมกลืนไปกับคนที่เราอยู่รอบข้างภาษาอิวเมียนอาจจะมีคำยืมเยอะมาจากภาษาจีนทีเดียวหลายๆคำเพราะว่าวัฒนธรรมใกล้ชิดกันของไทยเนี่ยก็ยืมนะคะคนอาขาในพม่าเนี่ยมีตัวอย่างหนึ่งเขาเถียงกันอย่างเช่นคำว่าผงชูรสนะผงชูรสเนี่ยไม่มีอยู่ในชีวิตเดิมของพี่น้องอาขาเพราะนั้นเวลาเขาเห็นผงชูรสเนี่ยเขาก็ยืมคำของคนกลุ่มอื่นไปใช้คนอาขาที่อยู่มาจากเชียงตุงเนี่ยเขาก็ยืมคำไทยใหญ่ไทยใหญ่เรียกผงชูรสว่าน้ำปลาผงเรียกว่าน้ำปลาผงคนอาขาที่มาจากเชียงตุงก็เรียกมันว่าน้ำปลาผงตามคนไทยใหญ่แต่ว่าออกเสียงไม่ชัดก็เลยเรียกว่าหนาปลาเพาะเขาก็ออกเสียงว่าหนาปลาเพาะคือยืมคำมาพอมาถึงประเทศไทยคนอาขาที่มาอยู่ประเทศไทยนานแล้ว ก็มายืมคำจากคนไทยเรียกสิ่งนี้ว่าชูรสคนอาขาออกเสียงว่าชูรสเพราะว่ายืมคำว่าผงชูรสจากภาษาไทยไปสองกลุ่มนี้ตอนที่ทำภาษาเนี่ยต่างคนก็ต่างบอกว่าอีกคนนึงพูดผิดอีกคนหนึ่งเพี้ยนสำเนียงผิดไปสุดท้ายคำเหล่านี้ไม่เป็นคำยืมแต่มันทำให้เห็นว่าร่องรอยของการเดินทางอพยพมาเนี่ยเขาเคยยืมคำของใครมายืมไทยใหญ่มายืมสังคมไทยเพราะนั้นในภาษาเมียนเองก็คืออาจจะมีคำที่ยืมคนกลุ่มต่างๆเข้ามาไว้ในภาษาซึ่งอันนี้พอเราทำไปแล้วเราจะรู้สึกสนุกสนานนะคะเราจะรู้จักภาษาเราดียิ่งขึ้นเราก็รู้ด้วยว่ามันมีคำบางคำที่เป็นร่องรอยประวัติศาสตร์นะบางคนที่อพยพมาทางผ่านเวียดนามลาวก็จะมีคำศัพท์ที่มาจากเวียดนามลาวทางจีนซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันว่าเราจะเอาอย่างคนอาขาเขาก็บอกว่าเวลาจะเขียนคำว่าไฟฟ้าเขียนยังไงดีอาจารย์เพราะว่าเสียงในภาษาอาขาไม่มีเสียงฟอฟันในภาษาเขาไม่มีใครออกเสียงคำใดๆด้วยเสียงฟอฟันเลยเขาก็จะเวลาพูดถึงไฟฟ้าเขาออกเสียงว่าไฟฟ้าไฟฟ้าอันนี้ก็พูดถูกตามแบบอาขาแล้วออกเสียงไฟฟ้าแต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าลูกหลานเราออกไฟฟ้าตลอดมันก็เหมือนเด็กพูดไม่ชัดอีกก็พูดคำไทยว่าไฟฟ้านะทั้งที่ในภาษาเขาไม่มีอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้บอกว่าอันนี้มันเป็นคำยืมนะเราก็ต้องแยกไว้ว่าเป็นคำยืมแล้วเราจะออกเสียงยังไงให้ถูกนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องตกลงในรายละเอียดแต่ยังไงก็ดีคิดว่าชาวอินเดียก็มีพลังแล้วก็มีความสามารถมีทุนทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าจะเลือกทางที่เหมาะสมแล้วก็เป็นประโยชน์ตรงกับความต้องการชาวอินเดียได้เป็นอย่างดีก็คิดว่าวันนี้ไม่รู้จะเป็นประโยชน์หรือเปล่ากับชาวอินเดียนะคะแต่ว่าได้มีโอกาสมาแล้วก็คิดว่ายินดีที่อยากจะได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาเรียนรู้จากของอินเดียขอบคุณมากค่ะก็ขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปนัดดานะคะเอาสรุปภาษาอังกฤษนิดนึงก็ได้นิดนึงนะคะ so actually Professor อาจารย์ปนัดดาshe gave lecture quite long but I will select only the case studies okay she has case studies of Karen of Karen Pakayaw people. She said that the Thai Karen have to go to Thai school, but later they found out that their Thai is not good, that their mother language was not good also, so they have to come back to teach in their own school. And also the Chong people, they speak Chong ที่เป็นมาลายูหรือว่าออสโตรMon Khmer Chong is they speak Mon Khmer family language, so they also create new alphabet, but they don't use Romanized alphabet at all. They create the new language, the new character, and her specialize is Akkad. Okay, Akkad. She said Christian Akkad, they can write because they go to church, but non-Christian Akkad,
at first they don't have alphabet, but later they borrow Romanized alphabet, and they found out that there were limitations, so they have to do to set up a conference in China. I think it's many times, right? Many times. So finally, they have a common writing. She said that before in the song on YouTube that like they use honey akha, which is only used in China, but akha from Burma, akha in Thailand, maybe they don't know the honey akha. But now they use a common writing system. So I think this takes time. But now some akha in Thailand, they have problem using the Romanized alphabet because the kids doesn't understand. So but the kids go to Thai school, so they use Thai alphabet to write akha. And her suggestion is in order to make our own system, our own alphabet. First of all, we have to talk and we have to do the agreement, and we have to think about the purpose of using the alphabet, whether it's for, think about the purpose. And keep in mind that it is, once we create it, it doesn't mean that it has to be that way. We can change, it is changeable, revisable, correctable, adjustable, and she also given interesting example. I think it's a challenge if we want to have the standardized language. She gave the example on the MSG. MSG is monosodium glutamate, right? Like the Chan Akha, they use Chan term, they call MSG น้ำปลาผง, but Thai Akha, we use Thai term, we call it churot. So different borrow word is interesting because it shows our migration route, or the electricity in Thailand, or in Thai language, it's called ไฟฟ้า, but the akha, this term is also the borrowed word from for akha too. But the problem is akha doesn't have a sound, so they have to agree in details that what they're gonna record. So okay, thank you อาจารย์ปนัดดานะคะก็ขอบคุณอาจารย์ปนัดดาค่ะแล้วก็เราจะเปิดให้มีคำถามหรือว่าเราจะไปเลยค่ะพี่ปิงเรามีเวลาถึงยังมีเวลาจะมีเวลาประมาณอาจารย์จะได้มีโอกาสเผื่อท่านอาจารย์ติดธุระที่ไหนไปต่อมีอะไรจะถามอาจารย์ครับเราพี่น้องเรามีคำถามจะถามอาจารย์ไหมคะเพราะว่าอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องภาษาศาสตร์เนี่ยนั่งอยู่นี่แล้วหรือ CMG เองเนี่ยเวลาที่เรามีปัญหาเราที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องอะไรบ้างหรืออาจารย์ผู้ทำพจนานุกรมอย่างเงี้ยเวลาที่จะตัดสินใจว่าเราจะบันทึกคำนี้แบบไหนดีก็ผมขอถามก็แล้วกันคำถามคำหนึ่งที่เราสบตามาก็คือเด็กรุ่นใหม่ต้องการสนับสนุนอังกฤษยูเนียนซึ่งอยากคนที่จะพยายามมีประสบการณ์ก็หาทั้งสองภาษาได้ที่หาได้ก็เป็นดร.คนแนวแล้วก็เกี่ยวกับญาติสักครั้งแล้วก็ผมเองก็ได้ร่วมทำความทำให้ขึ้นเพราะว่าต่างคนก็ต่างนะครับแต่คนรุ่นใหม่ต้องการสิ่งมากขึ้นในมุมมองของท่านอาจารย์ที่
ที่สอนในสถาบันพอจะมีคำแนะนำอะไรบ้าง หมายถึงทำพจนานุกรมอังกฤษเนี่ย English ที่มีอยู่ตอนนี้เป็น European English ใช่ Human ไหม English and Human Thai ก็ถ้าเริ่มจากอังกฤษเป็นหลักก็คือปกติเราทำพจนานุกรมจะเบสออนภาษาเราง่ายกว่า ใช่ พอเอาเป็นภาษาอังกฤษมาแปลเป็นนี้ก็คือการต้องบรรจุสิ่งที่เป็นภาษาอังกฤษไว้ก่อนตั้งต้นแล้วก็เรียกว่าอย่างไรซึ่งมันก็อาจจะต้องมันก็จะยากกว่า Indian English ใช่ แต่ยังไงก็ดีก็ต้องใช้ฐานเดิมที่เรามีเพราะว่าพอมันเป็นภาษาอังกฤษขึ้นต้นเนาะคำบางคำในภาษาอินเดียไม่เคยมีมาก่อนแล้วมันก็ต้องเป็นการแปลหรือการถอดความออกมาถ้าเป็นภาษาอินเดียจะพูดถึงสิ่งนี้ว่าก็คิดว่ามันก็ทำได้แต่ก็อาจจะต้องใช้พละกำลังใช้เวลาแต่อย่างน้อยเราก็มีพจนานุกรมอินเดียอยู่แล้วก็น่าจะต่อยอดจากคำถามนั้นก็คืออาจารย์คิดว่ามีมหาวิทยาลัยไหนที่ว่าพอจะแนะนำในแง่นี้ได้กับชนเผ่าอินเดียที่ประเทศไทยโดยเฉพาะ ที่มอพยัพนี่น่าจะดีที่สุดนะคะน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆในเรื่องทางพัฒนาตัว ครับ เรียกว่าคิดว่ามันเป็นการที่ใครนะแต่เนี่ยมันมีคือเรื่องพจนานุกรมมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ต้องใช้เวลาถึงคนแต่ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเรามีของเดิมอยู่แล้วเราก็น่าจะต้องเอาอันนั้นน่ะเป็น ผมขอเสริมนิดหนึ่งก็คือตามที่เราเรียนมาก็คือภาษาก็คือวัฒนธรรมจะแฝงในภาษาเองดังนั้นอย่างที่ท่านอาจารย์ได้พูดกล่าวมาก็คือหลายอย่างมันไม่มีในวัฒนธรรมการที่จะแปลออกมาเป็นตัวหรือว่า direct translation เป็นไปไม่ได้จะต้องแปลเป็นวลีต้องแปลเป็นประโยคหรือจะต้องแปลเป็นบรรทัดเป็นข้อความซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในแง่ของจำนวนคน อย่างเช่นคำว่าคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้มันเป็นคำในโลก ในวัฒนธรรมไม่คือสิ่งที่คิดอยู่ว่าจะทำแต่ว่า คือถ้าตั้งต้นทำพจนานุกรมได้เอาภาษาอื่นเป็นตัวตั้งยาก ยากมาก ถ้าเราเอาภาษาเราเริ่มต้นง่ายกว่าซึ่งเรามีอยู่แล้ว ใช่ Indian English Indian แต่ถ้าเราเอา English Indian เนี่ยอันนี้ยากกว่าเลยเพราะเราเอาภาษาอื่นเป็นเบสแล้วเราบางคำแบบไม่มีอ่ะภาษาอังกฤษมีคำนี้ภาษาอินเดียจะพูดเท่าไหร่อันนี้มันยากกว่า ครับคำถามนี้ผมหวังว่าคนที่อยู่อเมริกาอยู่ฝรั่งเศสจีนคงจะได้คำตอบบ้างไม่มากก็น้อยครับ ผมจะคุยกันเรื่องของภาษาที่การก่อเกิดวัฒนธรรมของแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ยตอนนี้เราไม่รู้ถึงที่มาจริงๆนะเราอยู่ระหว่างที่ว่ากลางๆกับใกล้จะสูงแต่ความเป็นซีเรียสของเจ้าของภาษาเนี่ยเราอยากจะกลับให้ใช้ภาษาที่เริ่มจริงก่อนถ้าไม่มีเราค่อยมาบัญญัติใหม่ที่ว่าเกิดใหม่เนี่ยอันนี้ไม่ซีเรียสเนาะที่จะบอกว่าอย่างไฟฟ้าเนี่ยทางอาคาเขาไม่ซีเรียสแล้วแต่มันก็เก็บไปนิดหน่อยทีนี้ของเนี่ยเรากำลังจะใช้ตัวภาษาตัวมันให้เขียนเป็นภาษาของอีเมียนให้มันชัดถ้าจะให้มันชัดกลับไปนู่นเลยเป็น1,000 ปีเลยอย่างนี้นะที่กำลังทำกันนะคำว่าต้องศึกษาเรื่องเก่าถึงขนาดโน้นแล้วเราถึงจะมั่นใจได้ว่าภาษาเรามันมาอย่างนี้อย่างเนี้ยตัวนี้ของเมียนเราเนี่ยเราอยู่ระหว่างไปกลับก็ไม่ถึงนะไปข้างหน้าจะเจอปัญหาอยู่ทีนี้พอภาษาเมียนเป็นอังกฤษออกมาเนี่ยเราก็ดีใจละว่าเราทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดละผมก็ถือว่าเราเริ่มรู้ภาษาต้นภาษาที่ว่าถ้าใช้คำเหล่านี้ไปกดแล้วจะได้ต้นเรื่องเดิมสำเนียงเก่าโพลิติกก็กลับไปนู่นเลยเราอยากจะได้อย่างนี้ตอนนี้เราจะซีเรียสในลักษณะว่าเราไม่สามารถจะเอาภาษาสำเนียงเดิมเนี่ยมาได้ทั้งหมด
แล้วเราก็อยากจะได้ทั้งหมดอะท่านดรสุเมธธรรมเนี่ยแต่รุ่นผมเนี่ย70 กว่าเนาะเราก็อยากจะได้ภาษาที่พูดให้ชัดออกสำเนียงระบบการออกเสียงให้ชัดเลย อย่างโจเนี่ยรุ่นใหม่ก็โจหมดเลยจานหมด แต่เราอยากโจที่ในเราพออยู่นี้นะเราอยากจะได้อย่างนี้ ทีนี้เราจะสอนยังไงกลับไปให้ได้สำเนียงเดิมเนี่ยเราพยายามมาสอนตัวภาษาแต่มันสำคัญไหมตรงนี้ คือมันมี2 ระดับเนาะที่อาจารย์จะพูดแต่กว้างๆคือ ระดับที่เราอยากจะเก็บบันทึกเอาไว้ว่าภาษาเดิมโบราณของเมียนออกเสียงยังไง ครับ กับอีกอันหนึ่งคือที่ใช้จริงกันตอนที่คนพูดตอนจริงตอนนี้ที่อาจารย์ว่าเสียงมันเป็นโจทย์ใช่ไหมคะถ้าเทียบกับภาษาไทยเนาะในแผนพจนานุไทยเรามีกอไก่อันนี้ยกตัวอย่าง เรามีขอขวดคอคนคอระฆังนอนเนนตอประตักขอขันในอดีตอักษรพวกเนี้ยมันออกเสียงต่างขอขวดก็ออกเสียงไม่เหมือนมันการที่มันมีตัวเขียนนั้นอยู่ มันเป็นเครื่องเป็นหลักที่บอกว่าในอดีตเนี่ยขอไข่กับขวดมันออกเสียงไม่เหมือนกันมันต้องมีตัวอักษรเขียนให้เห็นเสียงที่ต่างแต่ปัจจุบันไม่มีใครออกคำว่าขวดแบบนั้นละคือเสียงที่ยากเนี่ยมันเป็นเสียงที่จะถูกใช้ไปได้ทุกคนเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่บอกว่าภาษาเป็นสิ่งสมมตินะคะแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงนั้นแต่ว่าถ้าเราเก็บผลที่อาจารย์ว่าอยากให้รู้ว่าเสียงเดินออกเสียงยังไงก็เป็นเรื่องที่ดี อันนี้ถึงได้บอกว่าวัตถุประสงค์ของเราจะทำอะไรเพื่ออะไร ถ้าอันนึงเราต้องการจะเก็บเอาไว้ว่า จะย้อนกลับไปถึง1,000 ปีอย่างที่อาจารย์บอกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า มันต้องตามที่หลักฐานมีเท่าที่เราจะทำได้ใช่ไหมคะต่อที่สุดอย่างภาษาไทยเนี่ยทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่ภาษาไทยเราเองบริสุทธิ์เรายืมมาหมดอักษรไทยยืมอักษรเขมรอะไรมาหมดณตอนนี้ก็คือไทยแบบที่เราเป็น แล้วเราก็มีคำภาษาไทยที่ในประเทศไทยเนี่ยเรายืมจีนยืมอังกฤษยืมบาลีสันสกฤตยืมหมดเลยแล้วเราก็รวมแล้วว่านี่คือไทยแลงเกจถ้าเราทำไทยพูดกับคนไทยที่เวียดนามที่ติดต่อไปเราจะรู้เรื่องกับเขาแค่คำไทยโบราณที่มันเป็นคำปกติพ่อแม่กินข้าวพี่น้องเดินแค่นั้นเพราะมันมากกว่านั้นหลายอย่างนั่นคือแยกความเป็นไทยที่คนละแนวกันแล้วเพราะไทยแบบไทยแลนด์เนี่ยเรายืนเขาทั่วโลกเลยมาใช้ไว้ในภาษาแล้วเด็กไทยก็คือรอเรืออนาคตเนี่ยรอเรือไทยก็อาจจะมีสถานภาพเหมือนออกขวดมีตัวอักษรอยู่แต่ไม่มีใครออกเสียงต่อแต่อย่างน้อยเรารู้ว่ามันเดิมเคยเป็นตอนนอนเนนยอผู้หญิงเนี่ยเสียงภาคเหนือเนี่ยออกเสียงไม่หญิงเนี่ยต้องออกเสียงขึ้นจมูกอะเสียงนาสิกอะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนออกนะเพราะว่าไม่หญิงผู้หญิงง่ายกว่าเพราะนั้นเสียงที่ยากมันมีโอกาสที่จะหายได้แล้วก็กลายเป็นเสียงที่ง่ายซึ่งอันนี้อันนึงเราต้องเข้าใจเพราะมันเป็นวิวัฒนาการของภาษาของผู้ใช้ภาษาทุกภาษาเป็นแบบแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเพื่อวัตถุประสงค์ว่าอยากให้เด็กรุ่นใหม่รู้ว่าเนี่ยภาษาเมียนดั้งเดิมแท้ๆเท่าที่เรารู้มีหลักฐานนะเคยออกเสียงยังไงพูดยังไงเราก็ทำไว้แต่อาจจะอย่าไปคาดหวังว่าทำไปแล้วทุกคนก็พูดให้ชัดแบบนี้หมดมันอาจจะฝืนธรรมชาติไปเพราะว่าแนวโน้มมนุษย์วิ่งไปหาสิ่งที่ง่ายกว่าอะไรที่ยากมันก็ถูกเปลี่ยนภาษาก็เป็นเพราะนั้นภาษาไทยเนี่ยใช้จริงๆนะเด็กต้องนั่งจำเข้าใจเขาขวดเราใช้กันไม่เยอะหรอกคอระฆังคอคนคอมันเสียงต่างกันหมดเลยในอดีตแต่ตอนนี้คือเราพูดเป็นเสียงเดียวแต่ทุกคนมีเสียง คุณสมบัติของการออกเสียงของเมียนนี่นะครับมันมีคำที่เป็นคำในระบบลำคอถ้าเราได้เสียงในลำคอเนี่ยเราจะพูดภาษาอังกฤษภาษาจีนได้ชัดหมดเลยอันนี้นี่คือความดีของภาษาเมียนที่ผมยืนยันว่าลูกสาวผมก็ต้องไปเรียนจีนแล้วต้องเรียนที่เมียนให้เยอะพูดให้ชัดอย่างตอจอคนนี้ต้องออกมาเลยพอออกมาแล้วเราไปภาษาอื่นมันง่ายอย่างเงี้ยเวลาด่าก็แทนที่จะด่าออกเป็นด่าเข้าจัดใจโอ้เสียงเข้าเป็นระบบข้างในหมดเลยแล้วก็อย่างคนไทยไปเมียวมิ่งมันไม่ได้ด่าออกเลยเข้ามาข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ย
มีระบบฐานเสียงนี่จะพิเศษมากผมเป็นครูนะครับครูก็โทรภาษาไทยด้วยก็เลยว่าภาษาอีเมลเราก็ต้องพยายามกลับไปสู่ฐานเดิมในระบบฐานเสียงนะครับ อันนี้ความสำคัญนี้ผมต้องบอกว่าเรารู้ด้วยกับที่ว่าทำไมให้เด็กเราต้องเรียนภาษาเมียนจากบ้าน มันไม่สายครูหรือว่าไม่ได้ภาษาแม่เมื่อไหร่เนี่ยเด็กมันก็ไม่กลับแล้วกลายเป็นอามาแต่กลายเป็นอีพ่ออีแม่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะเน้นนาเรียนเป็นทั้งครูแล้วก็เป็นยูเมียน100%มีศึกษาเต็มเลยก็อยากจะให้ได้ภาษาแม่คือภาษายูเมียนทั้งหมดกับครอบครัวเนี่ยพยายามให้ได้เพราะว่ามันจะไปสู่ภาษาอีกหลายภาษาได้เป็นอย่างดีเป็นได้ชัดด้วย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์ของโอกาส ครับ คนไทยพูดภาษาไทยได้กันหมดทุกคนแต่ศักดิ์สิทธิ์คนไม่เหมือนเพราะฉะนั้นคนที่อย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยคือความถูกต้องและความเป็นที่ละเอียดความเป็นลักษณะเฉพาะของภาษาเนี่ยมันจะเป็นของว่าคนไปเป็นระดับผู้นำบางคนพูดภาษาไทยก็เหมือนกันค่ะถ้าคุณไปเป็นผู้บริหารประเทศคุณไปเป็นผู้นำองค์กรแล้วคุณพูดภาษาไทยไม่ชัดศักดิ์ศรีมันดูลดลงไปเลยดังนั้นความถูกต้องที่มีอยู่ความเป็นอินเดียนเนี่ยมันจะเป็นระดับแอดวานซ์ระดับสูงเราค่อยๆฝึกให้กับเด็กๆแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเด็กของเราไปเป็นผู้นำเนี่ยเขาจะสง่างามมากเพราะว่าเขาพูดภาษาเมียนถูกต้องก็คือเป็นสิ่งที่เหมือนว่าเราเป็นเองในระดับสูงแต่ในระดับถ้าเราจะลงไประดับทั่วไปก็ให้พูดกันก่อนอาจจะถูกบ้างผิดบ้างก็ไม่เป็นไรแต่คนไทยก็เหมือนกันค่ะทุกวันนี้สอนเด็กๆก็คือเขียนภาษาไทยก็ไม่ถูกพูดภาษาไทยก็ไม่ชัดแต่ถามว่าสื่อสารได้ไหมรู้เรื่องแต่ถ้าคุณอยากจะไปเป็นนักศึกษาที่ดีเด่นคุณเขียนพูดภาษาไทยแบบนี้ไม่ได้นะดีเด่นไม่ได้นะเพราะว่ามันแอดวานซ์จากระดับที่อาจารย์สอนคือเป็นเพราะนั้นมันจะทำให้คัดกรองเยาวชนเรียนระดับไหนคือถ้าเรามีเกณฑ์แบบอยู่ แต่ถ้าเราจุดประสงค์ของเราเพื่อรณรงค์ในระดับทั่วไปคือให้ผู้จาการสื่อสารอย่างน้อยรู้ภาษาอินเดียนอันนี้ก็เป็นขั้นต้นเริ่มต้นมันก็มีหลายระดับ ขอแลกเปลี่ยนนิดหนึ่งเนาะในเรื่องของภาษาอาจจะยกสองตัวอย่างครับอย่างเช่นกะหรี่โปร่งนะต้องขอที่อาจารย์สุวิไลแนะนำโปร่งเนี่ยคืออาจารย์สุวิไลแนะนำอักษรไทยภาษาของตัวเองแต่ขณะที่โปร่งบอกว่าเขาก็มีตัวเขียนตั้งแต่บนตอนซึ่งแทรกสอนไทยล้านนาเขาบอกว่าเขาจะใช้แบบนั้นได้ไหมเขายืนยันว่าจะใช้แบบล้านนาเขาจะไม่เอาภาษาไทยแต่ว่าทางมหิดลก็บอกว่าใช้ภาษาไทยละดีละสอดคล้องกับบริบทของไทยอันนี้ก็ตัวอย่างที่หนึ่งแต่ก็ไม่มีข้อยกเว้นนะกลุ่มนี้ยืนยันจะใช้ตัวเขียนดั้งเดิมของเขาก็อยากจะใช้ แต่ปัญหาคือมันก็การสืบทอดมันยากซึ่งถ้าเชื่อมโยงมาถึงเนี่ยเองก็ไม่เคยมีปัญหาเมื่อก่อนเนี่ยยืมภาษาจีนไหมมีการบันทึกมีการทำพิธีกรรมอะไรต่างเยอะแยะสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนใช่ไหมแต่ประเด็นปัญหาคือว่าในช่วงสงครามเย็นเนี่ยภาษาจีนถูกมองว่าเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็มีความเสี่ยงก็หลายคนก็เผาทำลายมากตั้งครอบครัวกันแล้วก็การสอนแบบดั้งเดิมเนี่ยก็หายไปดังนั้นผู้รู้ที่จะสืบทอดตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีก็คนรุ่นใหม่ก็เห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ว่าถ้าเรียนภาษาเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้มีปัญหาอยู่ว่าเนี่ยดังนั้นไอ้ตัวอักษรดั้งเดิมที่เนี่ยเอาไปเขียนมันอยู่เข้าหน้าทางตัวเองเนี่ยมันก็คือมันมีอยู่แต่มันก็ละเลยไปช่วงคือเราพยายามฟื้นฟูมาช่วงหนึ่งว่ามันก็ยากที่คุยแต่ตอนนี้ก็เนื่องจากมันมีความยากแล้วก็มีความซับซ้อนตรงนี้นะก็เลยมีการพยายามแนะนำตัวเขียนโรมันเข้ามาใช้แต่ประเด็นก็คือว่าตัวโรมันเนี่ยก็มีการตกเถียงว่าจะใช้ในเชิงการประกอบพิธีการได้ไหมใช่ไหมเพราะกลุ่มคนดั้งเดิมเขาก็มองว่าไม่น่าใช้ได้เพราะว่าตัวเขียนเนี่ยดั้งเดิมที่เขาใช้สื่อสารเป็นจดหมายอะไรต่างๆเนี่ยภาษาจีนเพราะนั้นถ้าเขียนตัวโรมันเนี่ยเขายังไม่แน่ใจว่าเวิร์กไหมจะสื่อสารกันรู้เรื่องไหมดังนั้นเนี่ยในส่วนของเมียนเองถ้าที่ผมดูว่ามันก็ยังมีช่องว่างในเรื่องของ
คำที่เอามาภาษาที่เขียนที่เอามาใช้เนี่ยคือกลุ่มที่ใช้ดั้งเดิมกับกลุ่มที่พยายามที่จะใช้ตัวโรมันเนี่ยมันยังอาจจะยังดูกันไม่ติดเพราะมันยังมีช่องว่างอยู่คือถ้าเราไม่มีตัวเขียนมาก่อนเลยมันก็จะง่ายไม่ต้องใช้โรมันใช้อะไรก็ง่ายแต่ตอนนี้คือดั้งเดิมเราก็มีอยู่ตอนนี้เราจะเอาตัวใหม่มาแทนตัวเก่ามาให้เด่นพวกนี้ผมคิดว่ามันยังมีหลายอย่างที่อาจจะยังไม่ได้ตกผลึกที่ติดของการที่จะใช้ตัวเขียนที่เป็นสากลที่จะมาใช้ในการบันทึกแล้วก็เล่าเรื่องของตัวเองในนี้อาจจะเป็นการมองจากประสบการณ์ที่เจอมา แต่ว่าอาจจะยังไม่มีคำตอบในปัจจุบันเพียงแต่ให้เห็นว่ามันยังมีช่องว่างระหว่างสองตัวนี้อยู่กับกลุ่มรุ่นเก่ากับกลุ่มรุ่นใหม่ที่จะไปฟื้นฟูตัวเขียนตัวนี้เข้ามาเราก็อาจจะไม่รู้ว่าในฐานะที่ทำตรงนี้มาว่าตนเองมันจะให้ข้อคิดเห็นยังไงกับกลุ่มเดิมที่มีตัวเขียนอยู่แล้วกับตัวใหม่ที่จะมาทดแทนกัน ส่วนตัวเนาะมีคิดว่าตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นอักษรอะไรก็ได้ที่เราใช้ได้หมดเลยตามความตามความสะดวกใจตามความต้องการอย่างที่พูดถึงตัวเรียนตัวอักษรพวกนี้ก็คือเป็นสายเดียวกับตัวอักษรพวกนู้นของตอนโบราณซึ่งพม่าก่อนพม่าได้อยู่อักษรล้านนาก็อยู่มาก่อนนั้นกะเหรี่ยงที่เป็นตัวหลีกมาก็คือเป็นสายของอักษรบอลแบบคนโบราณลงแล้วก็มาพัฒนาแบบอักษรล้านนาก็เป็นตอนนี้มันคือเส้นทางความสัมพันธ์การใช้ชีวิตร่วมกันเมียนเนี่ยเคยใช้อักษรจีนเพราะเมียนก็เคยอยู่ร่วมกับจีนในยุคนั้นก็คือไม่มีอักษรแล้วก็คนที่มีอายุไทยเนี่ยก็ไม่มีเราไม่มีภาษาของเราแต่แรกเราก็ยืมอักษรเขมมาเพราะตอนนั้นที่เราสร้างตัวอักษรเขมยืมราชาศัพท์มันเยอะหมดเลยสำหรับศัพท์ชั้นสูงในภาษาถ้าเป็นตอนนี้เราก็ไม่ยืมเขมแล้วเรายืมอังกฤษอย่างเดียวเลยคืออันนี้มันเป็นคือสำหรับตัวเองเนี่ยอักษรอะไรก็ต้องมีถ้ามันใช้แล้วเราสะดวกแล้วทุกคนคิดว่าคนสะดวกแต่ของอาคารตอนที่เขาใช้เนี่ยตอนแรกเขาไม่ยอมทำที่เป็นของไทยจริงๆเพราะว่ามันเป็นแบบจีนเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วเขาไม่สนใจแต่พอเป็นอักษรที่พอรู้ทำเป็นอัลฟาเบตของทางคริสต์แบบนี้ซึ่งใช้กันเยอะมากเลยในผ้ามันติดกันเขาใส่มันเชียงตุงเชียงรายได้ติดกันเนาะแต่ว่าอักษรของพอลูริสไม่สะดวกตรงที่มันมีตัวพวกสัญลักษณ์ขึ้นลงอะไรเยอะๆพอมาใช้พิมพ์ในระบบคอมพิวเตอร์หรือระบบการสื่อสารเทคโนโลยีสมัยใหม่ตัวอักษรพวกนี้มันยากไม่สะดวกกับการพิมพ์ก็เลยมาดัดแปลงเขาก็เลยมาเลือกเอาฐานแบบจีนมาใช้สะดวกดีแต่มาปรับตัวในยุคตัวอะไรกันใหม่ที่เป็นแล้วทุกคนแฮปปี้ตอนแรกทำยากนะของอากาศเพราะว่าเหมือนกับเขามีเรื่องศาสนาทำให้ไม่ยอมรับว่าแบบหรือประเพณีเดิมแต่ต้องมาคุยกับพวกคริสแต่พอเขาทำเรื่องภาษาไปมีคนอาคาคริสจำนวนหนึ่งถึง2,500รู้สึกยากกว่ามาเปลี่ยนหรือศาสนาการเขาก็รู้บอกว่าเรียนอักษรความภาษาได้เรียนแต่เรื่องศาสนาคริสต์เรื่องพระเจ้าไม่เคยเรียนเรื่องตัวเองแต่อ่านได้หมดไบเบิลอ่านได้แต่เป็นเรื่องศาสนาคริสต์หมดไม่รู้เลยพิธีกรรมอาคารจะทำยังไงนิทานมีอะไรบ้างเพราะว่าอักษรของคริสต์ไม่เคยได้เอามาเขียนเรื่องแบบพอสายบรรลุอยากเขียนเรื่องนี้ก็เลยกลับเข้ามาคาทอลิกจำนวนหนึ่งรีเวิร์ดแล้วคอนเวิร์ตกลับมาถึงคาทอลิกจากที่เคยเขียนศาสนาคริสต์แต่ตอนนี้ก็คือว่าหลายคนบางกลุ่มเขาสะดวกใช้แบบเชียงตุงก็ใช้แต่บางกลุ่มสะดวกใช้แบบคอมมอนเขาก็ใช้บางกลุ่มอยากจะใช้เป็นอักษรจีนก็ได้อยากเป็นอักษรไทยก็ได้คืออันนี้สำหรับตัวเองที่คิดว่าทุกอักษรมีใช้ได้หมดเลยยิ่งมีมากยิ่งดีถ้าเกิดว่าบริบทการใช้แตกต่างกันสามารถทำได้ว่าการทำตัวต่อมาไม่ยากอย่างของกะเหรี่ยงโล่งที่บ้านนั่นก็คือคิดว่ามันมีชาวโล่งในชุมชนนั้นบางคนอยากทำตัวมหิดลจะไม่ไปทำโดยที่ชาวบ้านไม่ต้องการไปบังคับเขาไม่อย่างอาหารที่ทำที่แม่สแลปนี่เหมือนกันเราบอกว่าจะทำไมอักษรไทยทำยากมันยุ่งนะก็มานั่งคิดใหม่นะว่าเสียงนี้จะใช้ตัวอะไรมาเขียนชาวบ้านบอกเราไม่อยากเขียนด้วยคนเลยอ่านยากอยากเขียนอักษรไทยแล้วถ้าชาวบ้านต้องการทำก็มีไว้ถ้าอยากใช้เมื่อไหร่ได้เลยไม่ต้องมาแต่ถ้าไม่อยากใช้ก็ปิดไปอักษรจีนของสามเมียนที่มีอยู่แล้วที่เด็กไรภาษาอะไร
โรแมนไนซ์ทำใหม่ยิ่งมีทางเลือกยิ่งมีมากยิ่งมีสำหรับเราเองนะทุกอักษรนี่มีความหมายเท่ากันคุณค่าเราเคยใช้ของจีนเพราะเราเคยมีความของจีนมาถึงจุดหนึ่งเราอยากเปลี่ยนก็ได้เหมือนเวียดนามเหมือนกันเมื่อก่อนเขาใช้ของจีนแล้วเขาก็มาประดิษฐ์ใหม่เองเนี่ย ขอลงนิดนึงนะครับสำหรับการใช้ภาษาอีกเนี่ยภาษาที่เราใช้ได้กับคนกับญาติเพราะฉะนั้นภาษาจีนนี่เราเรียนได้ทั้งคนปัจจุบันและก็เป็นจิตวิญญาณที่ส่งต่อเพราะว่าเราเป็นเตาสายไสยศาสตร์เพราะฉะนั้นเมื่อกี้จะพูดเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราเรียนภาษาจีนโบราณเนี่ยเราก็จะเขียนบันทึกสรรเสริญและเขียนเรื่องราวส่งไปให้กับเทพที่บนสวรรค์ส่วนภาษาโรมานีนี่เราข้างบนผมไม่ได้เรียนคือกันไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นผมก็คุยเรื่องนี้กับเรานะว่าเรานี่ในการเสียงทายเพราะจะเอาเสียงทายถามว่าบนสวรรค์เนี่ยได้ร่วมรับรู้กับเราหรือเปล่าเรากำลังเรียนสอนใหม่นะแล้วท่านยอมบอกว่าโอเคที่มันทันสมัยแล้วก็อีกเนี่ยก็รู้เรื่องหมดเนี่ยเราเสียงทายเราจะใช้ไม้ประกับนะซิกเนี้ยหิววัดจากออกถ้าข้างบนเราก็ใช้ได้เราก็จะใช้ตามนั้นถ้าไม่อย่างนั้นเราจะถูกอย่างกันในบนโลกมนุษย์เนี่ยกลุ่มหมอผีผู้ประกอบพิธีกรรมเนี่ยก็บอกว่ามันไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้มาอย่างนี้แล้วประเทศเจ้าเราเรียนภาษาจีนหมดผมก็คิดว่าเมียดเนี่ยมีข้อดีคือสามารถถามได้อย่างท้ายอย่างเมียดจะไปทำงานที่อเมริกาไปจีนไปไต้หวันฮ่องกงเนี่ยเราจะเสียงท้ายหมดเลยถามวิญญาณไปที่จะได้ตังค์ไหมไปนี่แล้วรอดไหมมันจะบอกได้หมดเลยเมียดหมายถึงว่าค่อนข้างจะอยากรู้ปาริกำหนดมาโดยเสาที่กิรบูชาเพราะฉะนั้นยุคเมียเราเนี่ยต้องมีพิเศษเราต้องถามบางคนดูที่บนสวรรค์นะว่าเราจะต้องใช้ภาษาจีนจะจบแค่ทศวรรษนี้นะจากนั้นเราเป็นภาษาใหม่แล้วเพราะฉะนั้นก็รับรู้ว่าเราไปไม่ไหวต้องถามนะต้องถามบนนะอันนี้คือกลุ่มหมอผีเนี่ยเขาบอกว่าท่านถามได้เพราะว่าผมบูชาเทศบาลเนี่ยเมื่อก่อนถ้าหมูข้าไก่ขึ้นโต๊ะที่ตัวเราบอกพอเรามีความรู้เราต้อง20 คนต้องข้าไก่20 ตัวจากนี้ไปเราถามเลยได้ไหมว่าเราไม่ฆ่าไก่แล้วเอาขนมขึ้นโต๊ะบูชาตามเนี่ยเพราะว่าเขาตายไปแล้วอาจจะเกิดก็ได้หรือไม่ก็จะมีบาปกรรมติดตัวไปเยอะเราไม่ทำดีกว่าก็เลยที่ประกอบไม้ถามว่าทีนี้คุณจะบูชาผมไม่เอาหมูนะผมเอาแค่ไก่หรือไม่ก็ผลไม้เพื่อส่งให้เราได้บุญด้วยนะที่ประกอบบอกว่าได้เพราะนั้นที่ผ่านมาในปีที่แล้วเนี่ยผมจะเอาผลไม้เป็นส่วนใหญ่ไม่ต้องเอาไก่เยอะละสมมติว่ามีบรรลุ10 คนเนี่ยเอาไก่ตัวเดียวบอกนะมันเป็นอย่างนี้นะที่ประกอบไม้ได้ผิดนะครับอันนี้คือคนให้รู้นะจะได้บอกใจว่าบรรลุเรานั้นเราถามได้อนาคตนะครับแต่รุ่นที่เรียนภาษาใหม่เนี่ยมาแล้วจะได้สอนข้างบนด้วยนะครับผมก่อนนิดนึงคือประเด็นเดียวกันเนี่ยความเห็นผมนะครับในฐานะที่ผมก็กลางเก่ากลางใหม่แล้วเนาะอายุ50 กว่าแล้วนะครับผมไม่ใช่ผู้ประกอบพิธีกรรมในขณะที่ผมก็ไม่ได้เรียนตัวใหม่ด้วยผมเพิ่งมารู้จักอาจารย์สุเมธที่มันนั่งความเห็นผมนะผมกลับไปที่อาจารย์เองว่าภาษาเป็นสิ่งที่พูดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เรียนรู้ภาษาได้มากเป็นสิ่งที่ดีนะต้องที่สุดแล้วอยู่ที่เราว่าได้รู้แล้วเนี่ยเราเป็นส่วนความเชื่อก็เป็นเรื่องเชื่อถ้าอาจารย์เชื่อว่ารุ่นเก่ามันที่เรียนภาษาโรมันไนท์เนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องรู้ผมก็คิดว่าก็เป็นไปได้เป็นความเชื่อนะ
ส่วนผมเนี่ยคิดว่า ถ้าเป็นเทพนี่ต้องรู้ทุกภาษาไม่ว่าจะสื่อสารภาษาไหนก็ต้องรู้ทุกคำเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันอยู่ที่ความสะดวกแล้วก็การที่จะนำไปใช้ความเหมาะสมณเวลานั้นๆครับแล้วผมมั่นใจว่าภาษาเรียนจีนเองก็ไม่สูญหายนะครับก็ยังมีผู้สืบทอดโดยเฉพาะกลุ่มผู้ก่อ แต่สำหรับที่เรากำลังเรียนอยู่ถ้าเป็นคือว่าเราจะไม่ตัดทำง่ายเราตัวนักศึกษาที่เชื่อเรียนสัญญาณจากภาษาเก่าด้วยการระหนึ่งระมองไม่ใช่ว่าจะตัดนี้ตลอดเป็นเพราะว่าฟ้ามันเปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนตามนี่คือสิ่งที่เรากำลังเพราะว่าอยู่ในประเทศอยู่ในทั่วโลกเราจะใช้ภาษาอะไรถึงจะ communication ได้ทั่วโลกภาษาไทยทำรถที่พวกผมอยู่ก็ไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษจริงๆทำนี้ก็ไม่รู้เรื่องภาษาจีนทั่วโลกสิ่งของเราก็ไม่รู้ดังนั้น ABC นี่แหละไปทั่วโลกได้เราถึงมาว่าภาษาที่ภาษานี้อยากที่ว่าทุกอย่างเป็นสิ่งสมมติเราสามารถ make transition ได้ต้องได้นี่คือสิ่งที่เราแต่ไม่ใช่ว่าที่เราเป็นภาษาจีนใหม่เป็นภาษาที่ไม่มีใครมีความคิดใครเลยเราต้องมีการประชุมหลายรอบกว่าที่จะเข้าใจได้สิ่งที่เรากำลังรณรงค์ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อของบนฟ้าเป็นเรื่องของความเชื่อว่าเราเองอาจจะเข้าใจต่างที่อยู่บนโลกนั้นการต้องปฏิบัติตามไปให้ได้ก็เนื่องจากว่าเดี๋ยวเรายังมีอีก2เซสชั่นยาวๆนะคะก็ถ้าเกิดว่าเรามีคำถามอะไรที่อยากจะถามนักภาษาศาสตร์นะคะแล้วก็อาจจะถามนอกรอบหรือว่าเดี๋ยวเราก็กลับมาติดต่อที่มอพายัพนะคะซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้บอกว่าก็จะเป็นที่น่าจะช่วยเหลือเราได้นะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ปนัดดาอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้มาแชร์ความรู้ประสบการณ์ให้เราถ้าหากว่าอาจารย์มีธุระก็สามารถกลับก่อนได้แต่ถ้าไม่ได้มีธุระก็เนี่ยก็เชิญนั่งฟังนิทานเตียวกับฟังเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่ฟิงค์อันนี้เดี๋ยวเราจะมีสามารถย้อนหลังโอเคอาจารย์ให้เดี๋ยวขอเชิญท่านผู้นะคะเดี๋ยวมีทางเรามีของที่ระลึกเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นในเบื้องต้นขอเชิญอาจารย์ก็จบมชค่ะก็เอาอาจารย์ใครได้ที่อาจารย์ไปด้วยก่อนที่ผมมองก่อนว่าที่จะใช้สิทธิ์ก่อนนะให้เป็นองค์กรเองก็ทาง DMG นะครับก็ได้เชื่อมงานกับพี่น้องยูเนียนจีนแล้วก็พี่น้องยูเนียนจีนเรามีสำเนียงภาษาในเผ่าเราสูงแต่ว่าสำเนียงเนียนบางส่วนก็สำเนียงเนียนในกลุ่มจะเป็นสำเนียงหลักในเผ่าเราแล้วก็เราก็ได้มองการเชื่อมโยงกันพี่น้องอย่างแล้วก็งานเกี่ยวกับความเชื่อหรือว่าพี่น้องของที่เรา
เราก็ได้มีการวิจัยส่วนท้องแล้วก็ความรู้เรื่องความเป็นพี่น้องของเราทั้งสองกลุ่มแทรกก็มีนักวิจัยของที่เมียนเรานะครับจะเป็นเชื้อสายญี่ปุ่นนะครับก็ได้ทำขึ้นมาแล้วก็ยอมมอบให้อาจารย์เราอยู่ที่เรื่องที่ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะจะเก็บ เบรกเดี๋ยวจะเอาเข้ามาในห้องให้น้องก็ถ้าออกไปเดี๋ยวจะหายขอบคุณครับ อันนี้เดี๋ยวเรามีเราสามารถอันนี้ดูย้อนหลังได้ใช่ไหม ใช่ครับเรามีการบันทึกวิดีโอแล้วก็ปล่อยไลฟ์สดไว้ด้วยแล้วก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ Okay, so I will summarize the question and answer in the comments later. So shall we move on to the next session? ครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปพักกันนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเชิญอาจารย์ประสิทธิ์พูดก่อนเลยดีกว่านะคะค่ะก็เดี๋ยวเซสชั่นต่อไปก็จะเป็นการบรรยายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะอย่างสักครู่เนี่ยก็เป็นของทางภาษาศาสตร์ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ก็จะเป็นของผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขานะคะเดี๋ยวอยากจะขอแนะนำอาจารย์ท่านแรกก่อนเลยเนื่องจากว่าท่านยังอยู่ในห้องนี้แล้วท่านแบบกำลังจะเตรียม PowerPoint แล้วนะคะก็ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ประสิทธิ์ลีปรีชาท่านเป็นอาจารย์เป็นมนุษยวิทยาที่ดูเรื่องวัฒนธรรมนะคะดูเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็ethnic relation ชาติพันธุ์สำคัญการพัฒนานะคะแล้วก็เรื่องสิทธิความเป็นชาติพันธุ์ในสังคมสมัยใหม่นะคะและท่านเองก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ใกล้เคียงกับเรามาตลอดนะคะซึ่งก็คือท่านเป็นชาวมงที่จังหวัดน่านนะคะก็ในระหว่างที่อาจารย์เตรียม PowerPoint เตรียมคอมพิวเตอร์เนี่ยเดี๋ยวขอแนะนำอาจารย์เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ Next speaker will be Associate Professor Dr. Prasit Lee Prisha. He is a lecturer at Chiang Mai University. He's an anthropologist. His research field is about ethnic and development. I think he will share his experience about Hmong case. See if they have any similarity or difference to Vietnamese. ก็เราจะมีเวลาแค่ประมาณ15 ถึง 20 นาทีอาจารย์เดี๋ยววันนี้เราจะมีอีกหลายเซสชั่นเลยเดี๋ยวจะต้องมีการอีก2เซสชั่นนะคะเดี๋ยวเราจะเป็นการบรรยายโดยนักวิชาการ3 ท่าน3 แดนก่อนนะคะมีอาจารย์ประสิทธิ์อาจารย์ชุเมศอาจารย์แดเนียลแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นการนำเสนอแนวคิดหาเรื่องการทำสื่อและเผยแพร่โซเชียลมีเดียแล้วก็เรื่องการทำพัฒนานุกรมออนไลน์แล้วก็ยังต้องมีการนำเสนอแผนงานปกป้องคุ้มครองวิถีชีวิตและวัฒนธรรมอินเดียนด้วยก็เอาเป็นว่าแต่เราต้องเสร็จภายใน5 โมงเย็นนะคะก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราก็น่าจะมีเวลามากกว่านี้นะคะอาจารย์ของเราถึง ครับก็ขอสวัสดีพวกเราสู่พี่น้องที่เรียนน้องแล้วก็ท่านวิทยากรกับผู้เข้าร่วมการเสวนารัฐบาลในนี้ครับต้องขอโทษทุกวันนี้มาพูดหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของภาษายื่นเรียนกับผมพูดภาษายื่นเรียนมันเป็นเนาะแต่ก็ได้รับเชิญให้มาพูดฉะนั้นผมก็คงจะพยายามมองในมิติอื่นที่แตกต่างไปจากอาจารย์ปนัดดานิดเองนะครับอาจารย์ปนัดดาเนื่องจากเป็นนักภาษาศาสตร์ก็จะมองในมิติทางภาษาถึงท่าน
ที่ท่านพิธีกรพูดคือผมพื้นฐานเป็นโม้เป็นนักมนุษยวิทยาเป็นนักสังคมศาสตร์เพราะฉะนั้นผมจะมองเรื่องปัญหาในมิติของสังคมกับการเมืองนะครับเนาะสังคมกับการเมืองเราจะพยายามพูดในสารประเด็นนี้นะครับประเด็นแรกเลยก็คือเราต้องมองสังคมวัฒนธรรมหรือผู้คนเนี่ยว่าในสังคมแน่นอนมันมีความหลากหลายและมีความเป็นไปว่าภาษาวิชาการนี่เนาะพลวัตก็คือมันไม่ได้หยุดนิ่งมันไม่ได้ตายตัวตลอดช่วงเวลา10 ปี20 ปี100 ปี1,000 ปีผ่านไปไม่ได้เหมือนเดิมเนาะสังคมวัฒนธรรมหรือไม่แต่ภาษาเองเนี่ยมันก็ลื่นไหลมันก็ปรับเปลี่ยนเนาะมันเหมือนน้ำอ่ะมันมันกระเพื่อมอ่ะมันไหลอ่ะมันไม่หยุดนิ่งอ่ะถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำมันขังมันเป็นบ่อมันขังมันก็เป็นน้ำเน่าน้ำเสียภาษาและวัฒนธรรมก็เหมือนกันภาษาและวัฒนธรรมไหนมันดิ้นไม่ได้มันไม่ปรับตัวมันก็ตายเนาะนี่ก็คล้ายๆฉะนั้นเอาประเด็นแรกก่อนว่าไอ้ความที่ภาษาและวัฒนธรรมของแต่ละกลุ่มชนแต่ละชนชาติก็ติดพันแต่ละเสียงเนี่ยมันมีความหลากหลายในตัวของมันเองเวลาเราพูดถึงคำใหญ่ๆคำว่าเหยาคำว่ายุ่งเยี่ยนแรงแจนหรืออะไรอย่างอื่นหรือคำว่าเหนียวโม้งหรืออื่นๆเนี่ยมันเป็นแต่ละระดับของการจัดกลุ่มทางสังคมเนาะทีนี้ไม่ต้องพูดถึงกลุ่มใหญ่ๆที่ในภาษาจีนเรียกเป็นเหยาเฉพาะกลุ่มที่เป็นยุ่งเยี่ยนเฉยๆนะก็มีความหลากหลายมีความแตกต่างในเมืองไทยเราเป็นประเทศปลายเส้นทางการอพยพมันไม่แตกต่างเท่าไหร่พอเข้าไปในลาวในเวียดนามยิ่งไปในจีนเนี่ยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเป็นยุ่งเยี่ยนเนี่ยก็ยังมีความหลากหลายแตกต่างไปเหมือนกันมองอ่ะเวลาพูดถึงมองในหมวดใหญ่ๆที่คนจีนจัดรัฐบาลจีนจัดเป็นชนชาติเหนียวนะเหนียวสูงเนี่ยมันมีกลุ่มย่อยอย่างนี้เยอะแยะมากมายเฉพาะกลุ่มเล็กๆที่เรียกตัวมันก็มองเนี่ยก็มีกลุ่มย่อยเยอะแยะเนาะมองลายมองแดงมองดำมองขาวกลุ่มเยอะแยะมากมายนั้นเราต้องยอมรับความธรรมชาติความแตกต่างครับผมเคยฟังน้องที่เรียนหลายวิธีเราจะทำยังไงให้เราใช้ชื่อโยเนาะแล้วภาษาเดียวเราใช้วัฒนธรรมเดียวความพยายามนี้มันคงยากที่จะสำเร็จเพราะว่าเรามีความหลากหลายโดยธรรมชาตินะอันนี้มีอย่างที่สองความเป็นพลวัตสังคมวัฒนธรรมความเชื่อพฤติกรรมการแต่งตัวเนาะแม้แต่ภาษาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมีความมันดิ้นได้อะมันปรับตัวได้มันไหลลื่นนะครับไม่หยุดเอาตัวอย่างง่ายๆภาษาไทยนะครับอาจารย์ปนัดดาพูดอะไรจะย้ำไม่ต้องเอาภาษาเล็กๆอย่างที่มันมีอย่างคณะโมภาษาไทยใหญ่ๆในภาษาไทยรากศัพท์มากที่สุดของภาษาไทยรากศัพท์ต้นฉบับของภาษาไทยเลยมันไม่มียืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตใช่ไหมแล้วมาเป็นมาเป็นภาษาเขมรภาษามอญไทยก็ไปยืมพวกนี้มาแล้วก็เอามาสร้างใหม่เป็นภาษาที่เราใช้กันมาตรฐานตัวนี้มันล้วนแล้วแต่เพราะฉะนั้นมองในกลุ่มเล็กอย่างคนยุ่งเหยิงคนมองยิ่งอยู่ในสังคมจีนมายาวนานนับพันปีบรรพบุรุษเราก็ยืมภาษาจีนซึ่งเป็นภาษาใหญ่เราเอามาใช้ยาวนานนี่พวกนี้ครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างลองดูภาษาไทยก็ได้แต่ว่าเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงไม่ต้องพูดถึงยาวๆเป็นปีนะเอาเฉพาะช่วง50-60 ปีที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็เริ่มเห็นนะตัวอย่างที่ผมรู้ได้ยังไงที่น้องโม้ที่อยู่ที่อเมริกาหรือที่เมืองไทยบอกต้องพูดอย่างนี้ถึงจะเป็นภาษาโม้นะคำนู้นคำนี้เยอะแยะมากมาย
กลับไปเจอน้องๆที่อยู่ที่ยูนนานเหวนชางเขาบอกเฮ้ยคำที่พวกคุณที่โน้นที่เมืองไทยเมืองลาวน้ำตะวันตกพูดเนี่ยมันเป็นภาษามันเป็นศัพท์ภาษาจีนสัก20-30%นะหรือ50%นะรากศัพท์โน้นจริงๆมันไม่ใช้คำอย่างนี้นะอันนี้เขาบอกเราถึงรู้ไงไอ้หลายคำที่เราใช้แล้วเราเป็นภาษามงแน่นอนภาษามงถูกต้องคนมงที่เมืองจีนบอกพวกนี้เป็นเยอะมากเลยหลายคำมากพวกคุณยืมกันจีนไม่ใช่รากศัพท์ของมงแล้วเวลานี้นี่เป็นทอดที่หนึ่งจากจีนออกมาจากไทยจากลาวแล้วก็ไปที่ตะวันตกเด็กมงที่มาอยู่อเมริกาก็พูดภาษามงสอนภาษามงในโรงเรียนอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นภาษามงแล้วนักเรียนนักศึกษาเยาวชนมงที่กลับมาเขามาเรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมไทยลาวเขาก็ค่อยพบเขาว่าเฮ้ยไอ้คำที่บอกว่าภาษามงแท้ๆที่พ่อแม่สอนเราที่อเมริกามันเป็นภาษาไทยเยอะแยะเลยว่ะทุกอย่างห้องน้ำไอ้มองที่เมืองไทยที่อเมริกาขอไปห้องน้ำหนึ่งว่าคุณเขาหนูห้องน้ำขัดฉันขอไปห้องน้ำเด็กคงไม่ใช่คนที่ว่าห้องน้ำเป็นภาษาไทยภาษามงจริงๆเข้ามาที่ข่าวมงภาษาหลักภาษาไทยก็มันหยิบยืมแล้วมันมีทุกคนต่อกันตัวอย่างแบบนี้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายอย่าไปยึดติดแต่ว่าถ้าเป็นมงต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นเมี่ยงต้องแบบนี้ถึงจะถูกนะต้องปรับเปลี่ยนแค่ระยะ40-50 ปีที่มงยกจากลาวไปอเมริกาเราก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในการรับภาษาใหม่เยอะแล้วที่คนสั่งนั้นไม่ต้องนับย้อนถึงร้อยปีอยู่กับจีนมายาวนานเราออกกันจีนยิ่งเรารักทุกคนจีนเยอะมากมายมีตัวอย่างภาษาผมรู้มันอยู่ตอนหลังลูกผมจะเรียนภาษาจีนโรงเรียนแล้วกลับมาพูดผมเพิ่งเรียนรู้ว่าการนับเลขภาษามงเนี่ยเราไม่พบเราเลยยี่ปัวยี่เชียยี่หว่าลูกกลับมาสอนภาษาจีนบอกภาษาจีนที่ลูกสอนเรียนที่โรงเรียนยี่ไปยี่เชียยี่หวนมันเป็นภาษาจีนเราก็ไม่ได้ยินภาษามงที่ไม่ใช่หรือว่าให้นาฬิกาเราบ้านเราคนเราเขาเรียกว่าหม่งเอาเขาเป็นมันเป็นภาษาลาวหม่งครับแบบนี้ตัวเนี่ยตัวอย่างเราปรับเรียนนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ตายตัวดังนั้นภาษาวัฒนธรรมมันเป็นเรื่องที่มันเริ่มมันเราก็รู้สึกว่านี่เป็นภาษาลาวภาษาของเราต้องหวงแหนให้มันคงรูปแบบเดิมถูกต้องแต่ความเป็นจริงภาษามันเกิดการสูญพันธุ์ไปเรารวมแล้วภาษาเราเริ่มหายทุกทางจะมองทางกลับกันภาษามันก็สร้างขึ้นวัฒนธรรมก็สร้างขึ้นใหม่ได้เนาะสร้างขึ้นใหม่ได้โดยการหยิบยืมมาจากคนอื่นหรือเรามีปราชญ์ผู้รู้เราก็สร้างภาษาสร้างพิธีกรรมสร้างวัฒนธรรมใหม่ของเราขึ้นมาทุกอย่างมันไหลลื่นมันตอบได้ตัวอย่างกรณีภาษาไทยเนาะมันผมบอกไปแล้วในภาษาไทยจริงๆผมก็ไม่รู้แต่อาจารย์ธนดาบอกไปแล้วหรือว่าตามเท่าที่ผมทราบมาสังคมวัฒนธรรมการเมืองนี่ภาษาไทยมาตรฐานที่เราเรียนทุกวันนี้โรงเรียนที่เรียนมันมีความเป็นคนละว่าไม่อยู่ยืมมาจากภาษาสันสกฤตมอญคอมเมนต์จีนลาวอังกฤษหรือนี่มีภาษาอังกฤษถ้าเราไปร้านหรือผมต้องสังเกตกับที่สุเมธมาเราผมรถก็บอกวิ่งตัวนี้ป้ายภาษาอังกฤษหรือคำภาษาอังกฤษมันขึ้นเยอะแยะเลยว่ะที่ป้ายโฆษณาทั้งหลายคนไทยเรามีภาษาอังกฤษมาเยอะแยะเราอยู่ในสังคมไทยเราลืมสังเกตพวกนี้เลยที่สุเมธไปอยู่นอกมาเขาเห็นความแตกต่างทีนี้ประเด็นก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวเปลี่ยนของภาษาของวัฒนธรรมนี้มันมีอิทธิพลมันมีบทบาทบางครั้งมันก็เปลี่ยนไปโดยธรรมชาตินะบางครั้งมันเป็นความตั้งใจของ
บางส่วนราชการบางระบบบางสังคมที่ตั้งใจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็กระทบเนาะตัวอย่างของภาษาไทยท้องถิ่นต่างๆคำเมืองในภาคเหนือนะไทยใหญ่นอนไทยหลวงเนี่ยนะภาษานี่ภาษานี่ท้องถิ่นภาษาไทยท้องถิ่นต่างๆเยอะแยะเลยที่มันถูกกระทบมันเริ่มเปลี่ยนด้วยระบบของการศึกษารัฐไทยกฎหมายอำนาจนโยบายรัฐไทยมีอิทธิพลอย่างมากในการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนาะบอกต้องรู้ว่าเอาคนเลี้ยงคนม่วงเนาะคนเมืองก็เป็นม่วงนะอะไรเป็นห่วงพ่อแม่เขาเป็นห่วงเขาขนาดเขากลุ่มใหญ่กว่านะเขากลุ่มใหญ่แล้วกระจายอยู่ในภาคเหนือ80-90 จังหวัดในภาคเหนือเขายังเป็นห่วงด้วยภาษาของตัวเองเนี่ยลูกหลานไปโรงเรียนแล้วมันก็ไม่อยากพูดกับน้องกับพ่อแม่อะไรนะพูดมาได้อะไรนะนี่คนอาจารย์เนตรเจริญเมืองนี่เขาก็พูดเรื่องนี้เขาก็ห่วงเรื่องนี้เหมือนกันเหมือนกันตลอดทำไมมองแล้วระบบการศึกษาระบบของราชการกฎหมายนโยบายการบังคับให้เด็กต้องพูดภาษาไทยกลางในโรงเรียนเท่านั้นของนโยบายรัฐมันมีผลอย่างมากในระยะยาวตั้งแต่ล้านนาถูกครอบงำให้เป็นครอบครองให้เป็นส่วนหนึ่งของคนโลกให้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐไทยหรือสยามทุกวันนี้ยังที่ภาคเหนือที่อื่นแล้วแต่เป็นห่วงกันหมดเนาะนี่เป็นข่าวที่ผมติดตามมานะผู้หลักผู้ใหญ่คนผู้รู้ผู้อาวุโสเป็นห่วงพวกนี้เลยรู้สึกเลยในลูกหลานเขากำลังอะไรอันนี้ข่าวไม่ใช่เฉพาะภาคเหนือนะครับในภาคอีสานเนาะคนลาวคนทางอีสานก็รู้สึกอย่างนี้ได้รับผลเหมือนกันเนาะคนทางภาคตะวันออกไม่ต้องพูดชองผมเล่นทางภาคตะวันออกคนกลุ่มใหญ่ที่อยู่ระยองของเขาก็มีภาษาท้องถิ่นต้องเดินเขาก็ได้รับผลกระทบแบบนี้เหมือนกันลูกหลานคนรุ่นใหม่ไม่อยากพูดตัวหลีกภัยนะครับเป็นลูกหลานเป็นคนจีนเป็นจีนแต่ว่าเป็นคนต่างชาติบอกว่าหลานไม่แหลมใต้ครับก็ความกังวลอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นแต่ว่าเรามองในเชิงสังคมวัฒนธรรมทำไมล่ะอะไรที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมันเป็นแบบนี้ครับก็อย่างหนึ่งเลยที่ผมเห็นชัดเจนคือเรื่องของอิทธิพลของระบบการศึกษาระบบราชการของรัฐไทยส่งผลอย่างมากต่อการสูญเสียของท้องถิ่นภาษาของคนชาติพันธุ์ต่างๆแม้แต่กรณีของพี่น้องดอยเนาะอันนี้เราดูเราชนเผ่าพื้นเมืองหรือว่าเดิมเราถูกนิยามว่าเป็นชนเผ่าในนโยบายของการจัดการศึกษาขจัดไทยบุรุษพัฒน์ในครั้งหนึ่งเคยเป็นเลขาธิการสมชนะเขาพูดเขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับชนเผ่าเยอะมากมองในแง่ของมันคงเขาบอกย้ำเลยนะครับการให้การศึกษาเขาสอนเด็กนักเรียนชาวเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ให้สะอาดออกเขียนได้ต้องให้เกิดความสำนึกในความจงรักภักดีต่อรัฐบาลต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ฉะนั้นต้องพูดภาษาต่างๆไม่ได้ชัดเจนถึงกับมีการร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกับหน่วยงานสภาความมั่นคงครับทำหนังสือปลูกฝังอุดมการณ์รัฐเพื่อที่จะมุ่งเป้าในการไปสอนลูกหลานคนบนดอยทั้งหลายเนี่ยให้มีความเป็นไทยให้มากขึ้นแล้วเห็นรักใช้ภาษาไทยมากขึ้นอันนี้มันไม่แค่ตัวอย่างของในบทที่เขียนเรื่องรักก็นี่เป็นความตั้งใจของรัฐบาลคนของรัฐเจ้าหน้าที่รัฐที่จะกระทำต่อไม่ใช่เฉพาะเด็กเขาของต่างๆคนไทยในภาคต่างๆทั่วประเทศด้วยนะครับแล้วก็ผลกระทบของการจัดการศึกษาโดยเอาภาษาไทยมาตรฐานอย่างเดียวมันก็เกิดในหมู่ของนักสื่อสารมวลชนที่ค่อนข้างจะมองวิพากษ์ในการศึกษาเพื่อให้เด็กเขาทั้งหลายมา
มันรัฐก็บอกว่ามันก็เป็นการทำให้เขาหาผลได้มีอนาคตมีอาชีพที่ดีกว่าแต่เอาเข้าจริงเราถ้ามองอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เราพยายามไปกลืนกลายเขานะทำให้เขาสูญเสียภาษาวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นนี่มัน1967อ่ะ1910อ่ะนักข่าวบางกอกโพสต์สมัยนั้นก็ตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์ภาษาที่ครอบงำกับสงครามก็เลยเกิดประเด็นเดียวกันกับการเมื่อเวลาผ่านไป5-60 ปีของการเอาโรงเรียนระบบราชการเข้าไปในท้องถิ่นเนี่ยเริ่มคนผู้เฒ่าที่กับลูกๆเนี่ยนะแล้วจริงๆผลกระทบแบบนี้มันเกิดขึ้นทั้งบนพื้นที่สูงและในพื้นราบทั่วประเทศ ที่ชัดเจนถ้าหลายคนยังจำได้ก็คือรัฐธรรมนูญ2540ที่เป็นฉบับที่ประชาชนต้องการมีร่วมกันร่างแล้วเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดก็เสนอเรื่องของอ่าการเปิดให้ท้องถิ่นให้ชุมชนมีโอกาสมามีส่วนร่วมในเรื่องการบริหารราชการจัดการศึกษาเรื่องของการสอนภาษาท้องถิ่นความรู้ท้องถิ่นกับเยาวชนนะครับทีนี้รัฐธรรมนูญ2540ตามมาด้วยกฎหมายลูกการพรบการศึกษาการจะเป็นเกี่ยวข้อง2542เนี่ยก็มีพรบการศึกษาก็พูดชัดเจนนะว่าก็เปิดโอกาสให้70%ของเนื้อหาที่จะต้องสอนกันในโรงเรียนเนี่ยถ้ามันเป็นเอาหลักสูตรส่วนกลางอีก30%ก็เปิดให้ท้องถิ่นสามารถที่จะสอนเรื่องราวองค์ความรู้ภาษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นได้แต่เอาในทางจริงๆในทางปฏิบัติมันไม่ค่อยมีใครทำอ่ะเนาะทำยากแม้แต่โรงเรียนบางค่าอาจารย์จะเป็นผออยู่นี่ก็ยังพยายามแล้วก็ยังได้แค่นั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าไม่ต้องนับถึงโรงเรียนอื่นที่ผู้อำนวยการผู้บริหารเป็นคนมาจากในพื้นราบมาจากในเมืองเนี่ยก็ยิ่งไม่สนใจภาษาของคนดอยหรือคนน้อยชาติพันธุ์เลยอ่ะนั้นในทางปฏิบัติมันเลยยากมากการจะเอาภาษาวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของชาติพันธุ์ของท้องถิ่นมาสอนในระบบโรงเรียนได้ทั้งที่กฎหมายมันเปิดแล้วนะแต่เราไม่ค่อยทำกันเพราะว่าธรรมเนียมระบบราชการมันไม่เปิดมันไม่เปิดหมายถึงว่าไม่เปลี่ยนวิธีคิดเนาะแล้วคนในท้องถิ่นเองพ่อแม่เราพ่อแม่ก็ยังมีวิธีคิดแบบเดิมก็คือไอ้เรามันโง่เราไม่รู้เรามันโง่เราก็ส่งลูกให้ครูสอนที่โรงเรียนส่งลูกไปทิ้งที่โรงเรียนก็เป็นหน้าที่ของครูสอนอย่างเดียวเราไม่ไปติดตามกว่าเราจะรู้ก็ลูกไม่พูดภาษาเราแล้วอย่างนี้มันสายไปแล้วดังนั้นเนี่ยตอนนี้ง่ายที่สุดวิธีหนึ่งก็กลับไปแล้วก็พยายามไปคุยกับผู้อำนวยการผู้บริหารที่โรงเรียนของเราแล้วก็ผลักดันแล้วก็เอาหลักสูตรเอาอะไรของเราภาษาเราไปแทรกในบางวิชาในบางชั่วโมงที่โรงเรียนบ้างได้ไหมพยายามต่อรองกันแบบนี้ให้มากขึ้นเนาะโอเคทีนี้มันก็เลยกลับมากรณีของภาษาไทยว่ามันก็เลยมีการรณรงค์จากรัฐธรรมนูญ2540พรบการศึกษา2542เนี่ยมันก็เลยมีการรณรงค์กันอันนี้ไม่ใช่เฉพาะชาติพันธุ์คนที่สูงเท่านั้นเนาะกลุ่มคนไทยในภาคเหนือคนที่อยู่ในภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ก็พยายามที่จะรณรงค์เนาะแล้วก็ภายใต้กฎหมายใหม่มีการสอนภาษาสอนภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่นต่างๆแต่ในทางตรงกันข้ามไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในสังคมไทยเนี่ยก็ยังกังวลบอกว่านอกจากภาษาไทยความสัมพันธ์ระหว่างภาษาไทยกับภาษาย่อยในท้องถิ่นนั้นคนไทยที่มันแบบไทยจ๋าที่อยู่ในระบบราชการเนี่ยก็ยังห่วงเหมือนกันว่าภาษาไทยทุกวันที่กำลังจะถูกกลืนโดยภาษาเทศว่าเนาะลูกหลานไม่เหมือนที่อาจารย์ประดับ
ไม่อยากพูดภาษาไทยแล้วอยากเป็นฝรั่งอยากพูดภาษาจีนอยากพูดญี่ปุ่นพูดอะไรเพราะมันเป็นภาษาตลาดมันมันเป็นอาชีพมันสร้างรายได้มันของก้าวหน้าในอาชีพนั้นเศรษฐกิจในอนาคตมากอืมคนที่เป็นคนกลางๆอย่างรัฐบาลหรือภาษาไทยกลางก็ห่วงทั้งภาษาท้องถิ่นว่าคนจะพูดภาษาไทยไม่ได้และอยากให้อนุรักษ์ภาษาเขาในทางหนึ่งก็กำลังห่วงเหมือนกันว่าภาษาที่มันใหญ่กว่าในประเทศอื่นกำลังจะมากลืนภาษาเราอะภาษาไทยกลางด้วยแบบนี้เป็นต้นก็มันหลากหลายมันประเด็นเหล่านี้เป็นเรื่องการทางด้านสังคมวัฒนธรรมและการเมืองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างภาษาต่างๆเนาะถ้ามองแบบนี้เราก็จะได้ทำใจมากขึ้นเราจะได้เข้าใจภาพใหญ่แล้วภาษาของเรามากขึ้นทีนี้ผมแค่รวบเวลามาให้ท่านลงที่จริงเจียมกับหลายคนก็อยู่ในกับบุญยงคนหลายคนก็อยู่ในกระบวนการนี้อยู่แล้วเนี่ยก็มีมูลนิธิภาษาสากลยุคมีหน่วยงาน NGO ดีที่ยังมีภาค NGO ที่เห็นความสำคัญของภาษาวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วพยายามมาช่วยผลักดันแล้วมีนโยบายเรื่องของการทำสองภาษาในโรงเรียนแบบนี้เป็นต้นให้รวมตัวกันเป็นเครือข่ายเป็นองค์กรเพื่อที่จะผลักดันเรื่องของการสอนสองภาษาให้กับลูกหลานเราตั้งแต่เล็กๆเพื่อที่จะให้เขามีความภาคภูมิใจในภาษาของตัวเองและเราต้องแน่นอนเราต้องรู้ภาษาไทยเรารู้ภาษาจีนเราต้องรู้ภาษาอังกฤษรู้ภาษาญี่ปุ่นรู้อีกเยอะแยะมากมายแต่เราต้องภูมิใจในความเป็นภาษาของเราด้วยไม่ใช่ไปภูมิใจแต่ภาษาอื่นภาษาไทยภาษาต่างประเทศเนาะลองเข้าไปดูในผมก็ใช้สอนหนังสือตลอดไอ้สารคดีข่าวต่างๆแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายเลยถึงผลสำเร็จของการทำการสอนทวิภาษาคือสอนสองภาษาในโรงเรียนจริงๆไม่ใช่ทวิภาษาเริ่มจากภาษาชาติพันธุ์แล้วก็ภาษาไทยกลาง เด็กมันอยู่ป.3 ป.4 ป.5จะเพิ่มภาษาจีนภาษาอังกฤษญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้มันต้องเป็นพหุภาษาแล้วเนาะทีนี้ผมในภาพรวมเนาะผมสโคปเข้ามากรณีสามงผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับน้องวิเมนเท่าไหร่ก็ตอนลองดูตัวอย่างของที่น้องมงก็โยงกับส่วนแรกที่ผมพยายามพูดว่าภาษามงก็มีความหลากหลายเนาะมีความหลากหลายในกลุ่มย่อยของคนมงเมืองไทยที่เป็นปลายสุดหรือของการเส้นทางการอพยพมาจากจีนเราก็มีทั้งมงเดอมงจัวเนาะภาษามงขาวมงเขียวเนี่ยสำเนียงมันก็ต่างกันบ้างนิดหน่อยนั่นนี่เรายอมรับเป็นเรื่องธรรมดาเลยยิ่งไปในเวียดนามในจีนอุ้ยมันเป็นมงเหมือนกันแต่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือยิ่งเข้าไปในกลุ่มที่มันเป็นเหมียวแต่เรียกตัวเองไม่ใช่เรียกเป็นมงเนี่ยเรายิ่งคุยไม่รู้เรื่องเลยนะครับภาษามันก็มีความแตกต่างกันแบบนี้เพราะฉะนั้นเลิกคิดที่จะไปใช้ภาษาเดียวกันเนาะทีนี้เอาภาษาพูดอย่างเดียวภาษาเขียนโอเคภาษาเขียนเนี่ยมีการพัฒนาหลากหลายเยอะแยะมากมายผมไม่ได้ไปค้นแล้วก็มีเวลาพูดรายละเอียดเยอะแต่ว่าตัวเขียนที่เป็นตัวอักษรเขียนเนี่ยผมอาจจะแบ่งเป็น3 กลุ่มเนาะ3 กลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มันสร้างระบบตัวเขียนบนพื้นฐานของชาตินิยมม้งชาตินิยมม้งหมายถึงอะไรยิ่งพวกสมัยในสงครามเย็นในลาวเนี่ยมันมีกลุ่มที่แบบอาจจะเป็นปราชญ์เป็นผู้รู้หน่อยหนีเข้าป่าไปบุดขึ้นดอยไป2-3 วัน4-5 วันแล้วก็กลับมาบอกฉันไปเฝ้าพระเจ้าสวรรค์หรือเทวดามาแล้วเขาประทานตัวหนังสือเขียนมาแล้วก็มาเขียนระบบหนังสือใหม่แล้วก็มาเผยแพร่อันนี้ผมวิเคราะห์ในแง่ของสังคมวัฒนธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นในท่ามกลางวิกฤตทางสังคมวัฒนธรรมเนี่ยรู้สึกว่าไอ้ฝรั่งมันก็กดขี่เราอ่ะไอ้ลาวมันก็กดขี่เราอ่ะเราต้องเป็นตัวของตัวเองเราต้องสร้างระบบตัวเขียนของเราขึ้นมานะถ้ามองแบบเนี้ยเราก็จะเห็นในเมืองไทยก็มีหลายกลุ่มนะครับทุกวันนี้ก็พยายามรณรงค์กันแต่มันไปไม่ค่อยได้เพราะว่าพื้นเพมันมาจากตัวบุคคลใดคนหนึ่งเท่านั้นแล้วสร้างอยู่บนพื้นฐานของชาตินิยมอุดมการณ์รวบรวมมงเป็นหนึ่งเดียวอย่างเงี้ยก็เลยไปไม่ค่อยได้คนไม่นิยมใช้กัน2ระบบตัวเขียนที่มันสร้างขึ้นโดยรัฐบาลผม
ไม่สามารถไปไกลถึงในจีนในเวียดนามนะแต่เอาเฉพาะในลาวในไทยที่ผมรู้นะรัฐบาลลาวยุคหนึ่งไม่เอาตัวโรมันที่มิชชันนารีสร้างเลยนะจ้างหรือเอาข้าราชการครูที่เป็นคนม้งที่ลาวอะแล้วใช้ตัวอักษรลาวไปพัฒนาเขียนเป็นภาษามงขึ้นนะเป็นระบบตัวเขียนภาษามงที่ใช้ตัวอักษรลาวในเมืองไทยเหมือนกัน ถ้าจำได้พวกสมัยอาจารย์ชุบพินิจพวกนี้เป็นนักวิจัยที่ศูนย์วิจัยชาวเขา2510 ต่อ 20รัฐบาลก็พยายามให้พวกผู้เชี่ยวชาญประจำเผ่าแบบนี้อาจารย์ชอบอาจารย์พวกนี้นะใช้ตัวภาษาไทยเขียนภาษายูเมียนภาษาแต่สุดท้ายมันตายหมดอะมันไปไม่ได้เพราะว่าปัญหาคืออะไรปัญหาคือมันเราก็บอกว่ามันอ่านหรือใช้อ่านแล้วมันอ่านมันยากแต่ความเป็นจริงก็คือว่า คนม้งคนเมียนคนชาติพันธุ์ทั้งหลายเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าอะไร transnational ethnic group คือกลุ่มข้ามชาติเราไม่ได้อยู่ในชาติเดียวหรือในพื้นดินของประเทศเดียวเราอยู่ในหลายๆชาติหลายๆประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเอาระบบตัวภาษาไทยไปเขียนภาษามงเนี่ยพอเราเรียนรู้ภาษาตัวอักษรไทยที่เขียนภาษามงเราสื่อสารกับพี่น้องเราที่อยู่เมืองลาวที่อยู่ทับเวียดนามที่อยู่เมืองจีนอเมริกาเขาอ่านภาษาไทยไม่ได้เนาะเขาก็ไม่สามารถสื่อสารเขียนกับเราได้เนาะคนที่อยู่ลาวเขาก็ใช้ภาษาลาวอ้าวเวลาเขาส่งข้อมูลส่งนู่นส่งนี่จดหมายมาเขียนเป็นภาษาลาวเราก็อ่านไม่ได้อะฉะนั้นมันมีข้อจำกัดแบบนี้ มันจึงนำมาสู่ประเด็นครับทางออกว่าในระบบที่มันพัฒนาโดยมิชชันนารีเนี่ยเนาะ1950ที่ลาว ก็โอเคเราในด้านหนึ่งถ้าเราคิดอย่างนี้อคตินะไอ้ระบบนี้มันไม่ใช่คนโม้นสร้างอ่ะมันเป็นคนอื่นมาสร้างให้เรา แต่เราก็ต้องยอมรับในอีกด้านหนึ่งว่าเขาเนี่ยเขาเป็นคนท่องโลกไปไกลเราก็ได้ไปสัมผัสโลกตอนตกโลกเราสังคมเราหลากหลายเขามองแล้วว่ามันสามารถทำเป็นมาตรฐานได้มาตรฐานเนาะมันใช้ข้ามชาติได้อะเพราะถึงเรียกว่าเป็นภาษาสากลนะภาษาตัวอักษรนานาชาติเนาะอ่าดังนั้นทำไมตัวโรมันที่พัฒนาขึ้นโดยมิชชันนารี950ในลาวมันถึงป๊อปปูล่าแล้วใช้กันไปแพร่หลายที่นี้ตอนที่พี่สุเมธกับพวกชุมพลพวกอะไรที่สอนภาษามงภาษาเมียนภาษาอะไรให้กับคนอพยพที่คัดกรองจากศูนย์อพยพไปอยู่6 เดือนที่พนัสนิคมชลบุรีก่อนที่จะไปอยู่อเมริกาผมคิดว่าไอ้ระยะเวลาที่เขาสอนภาษามงที่พนัสนิคมเนี่ยทำให้เขาต้องเรียนการใช้ภาษามงแบบตัวเขียนแบบโรมันพวกนี้ก็เลยอ่านออกเขียนได้ เวลาไปถึงเมืองนอก ก็ใช้สื่อสารกับพี่น้องของตัวเองที่อยู่คนละรัฐกันหรือสื่อสารเขียนจดหมายกลับมาถึงพี่น้องที่อยู่เมืองไทยเมืองลาวได้ง่ายเนาะใช้ตัวภาษาตัวโรมันในยุคแรกๆของการสื่อสารเอาเฉพาะตัวเขียนแล้วก็เรื่องภาษาพูดด้วยนะยุคแรกๆพวกเรายังทำได้ม้วนแคสเซ็ตเทปอะพี่น้องเราที่ไปอยู่ที่อเมริกาอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยบันทึกอัดเทปแล้วก็ส่งเป็นไปรษณีย์มาให้เราฟังเครื่องเล่นเทปเนาะตอนหลังมันก็อาจจะมีการเขียนเป็นจดหมายบ้างแต่ผมคิดว่าทำไมระบบมิชชันนารีโรมันนี่มันถึงป๊อปปูล่ายุคหนึ่งประมาณ20-30 ปีที่ผ่านมามงที่เมืองไทยเนี่ยเขาทำหนังทำวิดีโอเยอะแยะมากแล้วก็มีตัวคำบรรยายข้างล่างนะเวลาเขาแสดงหนังแสดงก็จะมีบรรยายตัวเขียนวิ่งข้างล่างจอคอมพิวเตอร์จอทีวีคนมงผมไปดูไปถึงที่เมืองลาวไปถึงที่เวียดนามไปถึงที่จีนเขาพูดภาษามงแบบสำเนียงแบบเราที่เมืองไทยอ่ะผมถามว่าทำไมถึงรู้หรอว่า เวลาเราฟังเขาพูดนะเขาก็สื่อสารเป็นสำเนียงมงที่นั่นนะเราไม่ค่อยรู้อ่ะนะแต่เวลาเขามาพูดกับเราเขาสื่อสารในสำเนียงมงที่เป็นแบบเราให้เราฟังผมก็ถามว่าทำไมรู้แบบอ๋อเราดูหนังมงอ่ะดูหนังมงที่อ่านนะเดี๋ยวตอนยุคหนึ่งมันวิดีโอเดี๋ยวตอนหลังมันเป็นซีดีเนาะทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วแต่ว่ามันเป็นอินเทอร์เน็ตนะเป็นเพลงฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการสื่อสารโดยเทคโนโลยีการสื่อสารสมัยใหม่แบบนี้ช่วยอย่างมากในการทำให้เกิดการเผยแพร่
ป๊อปปูล่ามันเป็นที่นิยมมากขึ้น ไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไปเกณฑ์เขาให้มาเรียนที่ห้องเรียนหรอกมันก็ฟังไปมันก็อ่านไปถูกผิดบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เป็นเองเนาะนะก็เชี่ยวชาญอ่าอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะพูดหรือใช้ภาษาไทยภาษามงได้ดีทั้งในแง่ของการเขียนและการอ่านคือกลุ่มมงที่เป็นคริสเตียนมงที่เมืองไทยประมาณแค่ประมาณสัก20%ของประชากรมงที่เมืองไทยที่เป็นคริสเตียนเนาะแต่ผมสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเขาพูดภาษาไทยภาษามงชัดเขียนภาษามงได้ทั้งหมดอ่ะทำไมอ่ะเพราะเขาต้องอ่านพระคัมภีร์อะพระคัมภีร์มันมีการแปลมันเป็นภาษามงนี่เป็นตัวโรมันแล้วทุกวันอาทิตย์เขาไปโบสถ์เขาต้องร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้ามันไม่ใช่แค่ร้องเพลงแบบเปิดกระดาษแบบนี้แล้วอ่านแล้วเดี๋ยวนี้ร้องเพลงมันเหมือนคาราโอเกะเนาะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอ่ะร้องไปก็ดูจอไปจอมันก็วิ่งตัวอักษรคำขึ้นแบบตัวคาราโอเกะเลยอ่ะเขาก็อ่านได้ว่ะนะการนมัสการพระเจ้าหรือกิจกรรมแบบนี้ถ้ามองแบบชาตินิยมก็คือมันเป็นวัฒนธรรมเป็นความเชื่อแบบตะวันตกไม่ใช่แบบของชาติพันธุ์เราจะมองอีกด้านหนึ่งมันก็เป็นคุณูปการของการมีระบบตัวเขียนแล้วก็กิจกรรมทางสังคมที่คนมาเจอกันแล้วมีโอกาสใช้ภาษาอังกฤษผมจะยกตัวอย่างงานเยซูเฟสเนี่ยเทศกาลพระเยซูเนี่ยมันเกิดขึ้นที่วิสคอนซินที่อเมริกาอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทุกๆปีก็จะมีการจัดหรือ2 ปีจัดผมจำไม่ได้มาจัดที่เมืองไทยนี่ครั้งแรกเลยเนี่ยเขาเช่าหอประชุมมทหอประชุมมทใหญ่มากเลยนะประมาณ2,000 กว่าคนนะมงคริสเตียนที่มาจากอเมริกาจากประเทศตะวันตกเมืองไทยเยอะหน่อยมาจากลาวมาจากเวียดนามมาจากจีนมาจากพม่ามาร่วมกันในเทศกาลพระเยซูนี่โอกาสแบบนี้เขามาจากแต่ละประเทศพูดภาษาอาจจะสำเนียงอะไรแตกต่างกันไปใช้ตัวเขียนแตกต่างของแต่ละประเทศเขามาเจอกันเขาต้องพูดภาษามงต้องสื่อสารใช้ภาษามงเป็นตัวเขียนเวลาสื่อสารขึ้นจอเทศนาร้องเพลงอะไรตัวอักษรโรมันมันก็วิ่งบนจอให้ทุกคนได้เห็นนะทีนี้ไอเทศกาลเยซูคริสต์นี่ครั้งที่แล้วเนาะปีที่แล้วก็จัดที่นี่แล้วเขาไปจับ2 ครั้งแล้วนะครับเขาเช่าหอประชุมแสดงสินค้านานาชาติเนี่ยเนาะแล้วผมไม่ได้อยู่เมื่อปีที่แล้วแต่ว่าเขาบอกมงคริสเตียนทั่วโลก5,000 กว่าคนในโอกาสเนี่ยเพราะฉะนั้นมาจากเท่าไหร่9 ประเทศ10 ประเทศมาเจอกันก็ต้องพูดภาษาเขาก็ไม่ใช้ภาษาอังกฤษใช้ภาษาไทยเพราะว่าถ้าใช้ภาษาอังกฤษภาษาไทยหรือภาษาจีนอย่างเดียวงูที่มาจากประเทศอื่นก็ไม่ได้ก็ต้องใช้ภาษานี่คือการบังคับหรือการทำให้ต้องใช้ภาษาพูดภาษาเขียนโดยอัตโนมัตินะไม่ต้องไปเกณฑ์ไม่ต้องอะไรมานะนี่อาจจะพูดเรื่องภาษาเขียนหรืออะไรไปเยอะหน่อยตัวเขียนเยอะไปหน่อยแต่ว่าภาษาพูดภาษาพิธีกรรมเนาะอย่างที่ผมเพิ่งเรียนรู้มาจากมีญาติผมคนหนึงเป็นหมอผีงงอ่ะเนาะสินในเงาวันในเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาใช้แบบทันสมัยมากว่ะคนมงที่อยู่อเมริกานะเขาเจ็บป่วยไม่สบายหรืออะไรเงี้ยเขาก็อ่านขอให้คนหมอผีที่ที่เมืองไทยทำแล้วก็ลงผีเนาะ2-3 ชั่วโมงอะแล้วไลฟ์สดอะไลฟ์สดแล้วคนที่อยู่อเมริกานี่ฟังตลอดเลยนะอันนี้คือมองในแง่ของภาษาพิธีกรรมเนาะคนที่อยู่ที่นู่นรู้ภาษาพิธีกรรมรู้แบบนั้นลึกซึ้งมาก อันนี้ผมคิดว่าไอ้เทคโนโลยีหรือการช่องทางการสื่อสารสมัยแบบเนี้ยมันยังดำรงอยู่มันคงอยู่แล้วมันก็สามารถที่จะเชื่อมโยงมงข้ามชาติข้ามประเทศได้ดังนั้นเนี่ยอ่าแล้วไอ้ไอ้ทหารนิ่งไอ้หมอผีเนี่ยก็สามารถที่จะไปสื่อสารถึงคนป่วยที่อยู่ที่อเมริกาได้ละมันก็ขึ้นเครื่องบินไปได้ละหรืออาจจะผ่านอินเทอร์เน็ตก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น เราต้องเปิดกว้างเราต้องมองในความเปิดกว้างในแง่มุมประเด็นว่าเอ้ยมันก็ก้าวหน้าขึ้นไปเยอะว่าเรื่องการใช้ภาษาพูดภาษาเขียนภาษาพิธีกรรมเนี่ยมันก็
พัฒนาโดยตัวของมันเองนะมันไม่ได้ตายนะยังไม่ต้องหมดหวังเนาะยังมีความหวังอยู่ครับทีนี้ผมมาจบประเด็นภาษายูเมียนจริงๆผมก็ไม่รู้อะไรเลยแต่ฟังจากพี่น้องยูเมียนแล้วก็คุยกับพี่สุเมนมายาวนานแต่ผมคิดว่าสำคัญก็คือความท้าทายพวกเรารู้ดีกว่าผมอยู่แล้วนะแต่ผมคิดว่าสำคัญเราคือต้องมีการสำรวจสถานภาพของการใช้ภาษาพูดภาษาเขียนภาษาพิธีกรรมในปัจจุบันในสังคมเมียนต่างๆหรือเหยากลุ่มอื่นๆที่อยู่ในจีนด้วยว่าเป็นอะไรยังไงเนาะเราต้องมาเข้าใจเรื่องของบริบทสังคมนโยบายของรัฐไทยที่มันส่งผลกระทบต่อลูกหลานคนของพวกเรากันเองในสังคมไทยเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงทำไมลูกหลานถึงไม่อยากพูดหรือพูดภาษายูเมียนไม่ได้แล้วเรากลับมาดูว่ามันทุกวันนี้จริงๆเรามักจะกลัวว่ามันกำลังจะสูญหายแต่จริงๆภาษาของเราที่เป็นภาษาพูดภาษาเขียนมันอาจจะวิวัฒนาการอาจจะพัฒนาผ่านช่องทางกลไกเครื่องมืออย่างอื่นที่มันเป็นสมัยใหม่อีกเยอะแยะแล้วแต่เราลืมสำรวจตัวเองเนาะนะครับอ่าอ่าแต่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือตัวผู้เราเองที่เป็นคนยูเนียนลูกหลานคนยูเนียนจะมีสำนึกมีความภาคภูมิใจในความเป็นยูเนียนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนาะเพื่อที่จะนำไปสู่เรื่องของการอนุรักษ์และการฟื้นฟูการใช้ภาษายูเนียนวัฒนธรรมยูเนียนให้ดีขึ้นสำคัญที่สุดผมก่อนที่ผมได้รับเชิญกับทนายฟิงก่อนจะมาพูดผมนึกย้อนไปย้อนมาคิดว่าถ้าเทียบของผมกับพี่น้องยูเนียนก็คงเจอสถานการณ์คล้ายๆสำคัญที่สุดคือเรามักจะไปสอนคนอื่นผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยผมก็สอนให้เด็กชาติพันธุ์ต้องพูดภาษาชาติพันธุ์ต้องมาให้เด็กนักศึกษามาคุยภาษามงกับผมได้ผมลืมไปว่าผมอยู่ที่บ้านผมลืมสอนลูก เวลาผมพูดกับแมวผมลืมใช้ภาษามงเรามักจะใช้ภาษาไทยตลอดเลยเออไอเรามันต้องกลับมาที่ตัวเราเนาะครอบครัวของเราเราถ้าเราอยู่ในสังคมไทยหรือสังคมคนอื่นมันแน่นอนเราจะอู้กำเมืองก็ได้พูดภาษาไทยหรือพูดภาษาอังกฤษกับคนของเราหรือคนอื่นๆก็ได้แต่เวลาเราอยู่ที่ครอบครัวหรือเราผัวเมียขับรถไปนั่งรถไปด้วยกันหรือไปทำธุระไปนู่นไปนี่อยู่บ้าน พยายามพูดภาษาของเราให้เยอะที่สุดนะอย่าลืมใช้ภาษาไทยภาษาอื่นเยอะเกินนะตัวเราเองครอบครัวของเราเองที่หมู่บ้านของเราเวลาประชุมหมู่บ้านเวลาเจอญาติพี่น้องที่หมู่บ้านทักทายเป็นภาษามงได้ไหมเป็นภาษาอีเมลได้ไหมเป็นที่จะสวัสดีคุยเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับเวลาสื่อสารกันในอินเทอร์เน็ตเรามีกลุ่มพี่น้องยูเมนเน็ตไลน์ไอ้เราก็ทุกคนที่เข้ามาในกลุ่มไลน์ยูเมนต้องรู้ภาษายูเมนเพราะฉะนั้นใช้ตัวเขียนยูเมนตัวไหนก็แล้วแต่สื่อสารกันในนั้นได้ไหมแทนที่จะใช้ภาษาไทยกลางพูดเขียนเนาะครับนี่คือภาษาในชีวิตประจำวันนะครับอ่าก็ผมคิดว่าโดยรวมๆทั้งหมดก็คงน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าผมตอนที่มันระหว่างมารอนี่ผมคิดว่ามีประเด็นที่ฟังจากคำถามหรือก็ข้อท้วงติงข้อเสนอแนะความคิดเห็นของพี่น้องเราผมคิดว่ามีอยู่2-3ประเด็นย่อยๆตรงนี้ที่ผมอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ตรงนี้คือภาษาพิธีกรรมเนาะอาจารย์แควินก็ห่วงเรื่องภาษาพิธีกรรมพี่น้องเราที่เป็นผู้นำพิธีกรรมอาจจะห่วงเรื่องภาษาพิธีกรรมจริงๆแล้วภาษาพิธีกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาในพิธีกรรมของพี่น้องยิวเมียนหรือภาษาหรือสังคมมงหรือสังคมไทยก็แล้วแต่อย่าลืมว่ามันมีภาษาในชีวิตประจำวันกับภาษาพิธีกรรมภาษาพิธีกรรมนี้ทำยังไงให้มันเป็นภาษาที่จะต้องเพี้ยนต่างไปจากภาษาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมันถึงจะขลังมันถึงจะศักดิ์สิทธิ์ไอ้พระที่สวดเทศพระในสังคมพุทธเนี่ยเนาะเทศนาหรือบทสวดเนี่ยมันต้องเป็นภาษาบาลีสันสกฤตมันถึงจะขลังใช่ไหมผมไปฟังที่น้องมงที่ทำพิธีกรรมวันนี้หรืออะไรเขาก็ต้องพยายามพูดภาษาจีนใส่เข้าไปเยอะๆนะมันถึงจะขลังพี่น้องยิมเรียนก็เหมือนกันผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของภาษาพิธีกรรมที่มันต้องยืมภาษาอื่นมาเพื่อให้ต่างไปจากภาษาที่ใช้ในชีวิตปัจจุบันมันจึงจะขลังเหมือนภาษามันก็มีชนชั้นของความเป็นภาษา
เหมือนภาษาไทยอ่ะเป็นภาษาไทยแบบธรรมดากับภาษาเขาเรียกว่าราชาศัพท์ก็มีสถานะทางสังคมของภาษาอยู่ในสังคมย่อยๆแบบกลุ่มชาติพันธุ์ของเราก็ต้องมีแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นหลายคำเลยในในบทสวดบทอะไรเวทมนต์คาถาเราไปฟังมาหลายคำที่น้องหรือพ่อแม่ของผู้รู้พิธีกรรมของน้องมันเป็นภาษาขมุมันเป็นภาษาลาวอ่ะ ที่เขาเอามาทำเป็นบทสวดในบทเวทมนต์คาถาเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาครับต้องมีการหยิบยืมภาษาอื่นๆมาอย่างที่สองประเด็นที่สองย่อยๆคือว่าอ่าผมคิดถึงว่าเราไม่ต้องไปคงภาษาเดิมมาเพราะฉะนั้นเราต้องคิดถึงภาษาคำใหม่คำใหม่ๆที่จะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ๆด้วยอย่างเช่นเมื่อกี้เราพูดถึงคำว่าไฟฟ้าคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยตอนหลังมามีกลุ่มโม้ที่คุยกันในอินเทอร์เน็ตเขาก็ใช้แต่คอมพิวเตอร์มีคนเขาก็โพสต์ในเน็ตของกลุ่มเรื่องอินเทอร์เน็ตมองว่าเขาใช้คำว่าหรือเราผมมาแปลเป็นภาษาหรือก็คือสมองเนาะเราก็คือเหล็กมันเป็นแปลตรงๆมันก็อาจจะคล้ายๆกันคือสมองเหล็กก็คือไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำอะไรทุกอย่างเหมือนสมองคนแต่มันเป็นเหล็กอะเป็นโลหะเนาะแล้วเราก็จะสร้างคำใหม่แบบนี้ขึ้นมาใหม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นคำใหม่แบบนี้ก็สามารถที่สร้างขึ้นมาใหม่ค้นใหม่ขึ้นมาได้เนาะไม่จำเป็นต้องไปยืมภาษาอื่นมาอย่างเดียวเรื่องสุดท้ายเลยก็คือว่า ผมนึกถึงว่าพี่สุเมธนี่มีความพยายามมากในการงาน20 กว่าปีทุ่มเทเรื่องทำพจนานุกรมจะทำยังไงให้ต่อไปนี้ให้ภาษาเหล่านี้กลายเป็นที่นิยมและเป็นที่ใช้กันน้องยิ้มเย็นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นภาษาเขียนหรือภาษาพูดผมเลยนึกเทียบกับกิจกรรมหรืองานวัฒนธรรมหรือประเด็นสังคมอื่นๆเนี่ยนึกถึงกีฬาพื้นบ้านนึกถึงดนตรีนึกถึงเพลงที่เราร้องกันในชาติพันธุ์ของเราหรือเพลงไทยหรือเพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยดนตรีไทยผมคิดว่าการที่จะทำให้คนมีแรงจูงใจมีความพยายามอยากที่จะมาเรียนรู้อยากที่จะมาใช้มันต้องมีการแข่งขันนะยิ่งมีอีเวนต์ยิ่งมีอะไรเทศกาลมีงานแข่งขันคนก็ยิ่งอยากจะมาแสดงออกเนาะอยากจะมาโชว์สิ่งที่ตัวเองดีให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือการเล่นกิจกรรมดนตรีหรือแม้แต่ภาษาแบบนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ภาษามันจะมาแข่งภาษามันก็อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าผมเห็นอย่างหนึ่งที่4-5 ปีมานี้เราก็มักจะไม่ค่อยชอบเรื่องประกวดนางงามม้งเทพีม้งอะไรอย่างนี้เนาะเราไม่ค่อยชอบนะแต่ว่าผมเพิ่งมาเรียนรู้ตอนหลังว่าไอ้ข้อบังคับอย่างหนึ่งของการที่กลุ่มจัดงานประกวดนางงามม้งไทยเนี่ยเขาบังคับก็คือคุณต้องพูดภาษาม้งให้ชัดคุณจะต้องมีอะไรที่เป็นวัฒนธรรมม้งมาแสดงบนเวทีคุณถึงจะได้คะแนนและได้นางงามไม่ใช่สวยอย่างเดียวอันนี้ผมคิดว่านี่เป็นกิจกรรมที่มันเป็นกิจกรรมที่มันนำมาสู่เรื่องของการแข่งขันแล้วก็ทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นะใครอยากจะขึ้นเวทีอยากเป็นนางงามอ่ะ ต้องกลับมาฝึกพูดภาษาโมให้ชัดฝึกเรียนรู้อะไรที่เป็นวัฒนธรรมเพื่อที่จะเอาไปโชว์แล้วตัวเองแสดงบนเวทีแล้วตัวเองจะได้เป็นนางงามชนะเลิศกิจกรรมแบบนี้ผมคิดว่ามันก็สามารถทำได้นะก็เห็นส่วนของงานพี่น้องยิ้มเยียนก็มีแบบนี้เหมือนกันแต่จะทำยังไงให้มันมากไปกว่านี้ไม่ใช่แค่งานเทศกาลประกวดเทพีนางงามเฉยโอกาสอื่นๆอีกที่จะทำให้เขาพูดมาแสดงโดยใช้ภาษาวัฒนธรรมของเรามากขึ้นก็ไม่มีคำตอบเนาะแต่ว่าเป็นแค่ข้อคิดนะครับขอบคุณครับครับแต่ว่าอาจารย์ใช้ภาษาไทยทั้งหมดเนาะเดี๋ยวต้องขออาจารย์ซีเมธสรุปความเป็นภาษาเนี่ยท่านพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทย บัวอยู่เมียนยังว่าถ้าอาจารย์ก็มาในมาเขียนอย่างนี้คุยในภาษาเป็นว่าเนี่ยวิศก็เรียนเต็มบัวสุดมันเนี่ยเป็นสอบ
mai hay những mai hay những quả phải mai hay những quả bùa con sự tại hai những chuyện em bây giờภาษานะถ้าดิบัวจำเป็นอยู่ในอย่างทั้งบัวมันจะก็มาบัวในโลกภาษาบัวจะหลบทั้งโลกว่านอนมันป่าบัวจุบัวจุดจุดทั้งเอียถึงว่าเอียถึงเนี่ยเนาะบัวถึงในการอาจจะในการว่าถ้าในบัวมีเนาะเอียจำแค่ตะปูยังไม่กลัวตะปูเรียกการตะลงช้ำก่อนแต่เสียอยู่ตรงบัวก้อมบัวอยู่เมียนเสานะบัวเอาถึงห้านอมกาก้องมาให้หนุ่มเจ้ามาให้หนุ่มสื่อตรงบัวให้เสาตาหนาเสาตัวบัวอยู่เมียนเดียวว่าไปจากนั่นนี่อาทิตย์นาบัวเอาถึงชลาเอาถึงหมางเมียนเงี้ยจุ่มใช่ห้ามก้องบัวอยู่เมียนกาแฟห้ามก้องบัวมันแค่หัดคิ้วนักเกียรติเมียนเนาะบัวแต่เป็นแก่อ่อนลงบัวอยู่เมียนอย่างนี้อย่างว่าแต่เรื่องจานนะว่าก็คือว่าเพี้ยคือสั่งเพี้ยบัวอยากตายแต่ยังเท่าหลนอนนะถ้าจะแค่มีจานหัวให้มีจุโกทางเราบริตาสุดต่อหาเส้นมาทางกรณีของศูนย์การเรียนรู้มาวาคีในเพื่ออย่าให้เสาตาอย่าให้เด็กเกิดเบื่อปากกากันนอนเนี่ยไอ้หยัดสูงห้าหน่อยอย่าจะใส่อาจารย์เป็นเมีว่าจะเป็นเมียจามถ้าบัวอีเมว่าบัวอีเมจามต้องถ้าบัว10 เมตรอย่าใส่นี่บัวอย่างตะมา10 เมตรนี่เนี่ยมันป่าบัวห้าหนอปล่อยให้เดียวเช่นไปเนี่ย10 เมตรเนี่ยตัวว่านะคนนี้หมายความคลังวิญญาความคลังไหนก็คือบัวหมักอันนี้ถ้าเราให้ดีให้คนเมียนจะแองของหนึ่งบัวอย่างถูกต้องหรือว่าถ้าจุดหนึ่งคิ้วในทางกล้องบัวแต่ออกมี10บัวเนี่ยว่าทางปวดนะบัวมันถูกต้องเขาจุดคิ้วก็สำหรับคำถามนี้จิว่าเนื่องจากว่าเวลาเนี่ยก็ค่อนข้างกระชั้นแล้วจิว่าขออนุญาตให้ถามทีเดียวเมื่อจบเซสชันนะคะงั้นลำดับต่อไปก็ขอเชิญอาจารย์ดร. ทัสโรแดเนียลนะคะหรือชื่อภาษาเมียนก็คืออาจารย์เย้าเจียมนะคะก็เป็นคนที่ศึกษาภาษาอิวเมียนแล้วก็เรียกได้ว่าคลุกคลีใกล้ชิดอยู่กับอิวเมียนเราเนี่ยมากกว่า30 ปีแล้วนะคะในตอนนี้อาจารย์แดเนียลก็เป็นที่ปรึกษาของ CMG ค่ะ Okay, our next speaker is Dr. Chasro Daniel, or his Mian name is Yao Jiam. He studied about Mian more than 30 years already. Now he's a consultant of the Chui Union or CMG. And for the English summarize, I think I can write it. I can summarize it in the comment later for people who may watch it later. Oh, but Ajahn Daniel will present in Mian. So Ajahn Daniel จะพูดเป็นภาษาเมียนทีนี้ก็อยากจะรบกวนท่านใดท่านหนึ่งอาจจะพี่โกะไหมหรือพี่ฟิงค์หรือพี่เจียมจะสามารถสรุปย่อๆเป็นภาษาไทยในตอนสุดท้ายนะคะเพื่อให้เยาวชนโอ้สุดท้ายแล้วมาที่ผู้อาวุโสนะคะหรือว่าคนรุ่นใหม่ล่ะคนรุ่นใหม่จะแบบจริงๆพี่โก้ก็ได้นะเมื่อวานเห็นแปลสดเลยอ่ะแปลแบบเป็นล่ามพูดพร้อมได้เลยอ่ะ
จริงๆมันมีคนชื่อเดียวกันตัวชื่อเดียวกันเลยอะให้คนอื่นพูดไทยเลยเนี่ย Tôi tàu miền và là trình mùa mai đại chẳng con thảo cha làm thảoอยู่เมียนเนี่ยจางเนี่ยเจ้าแรงจริงต้องมาเจ็ดใต้อีเต้าเป็นแซงของเขาอยู่เมียนเนี่ยว่าเท่าจางแต่ว่าโต๊ะว่าอาจารย์ประสิทธิ์แต่ว่าลงว่าแต่มีหวานเนี่ยอยู่ใจใต้ของหัวอยู่เมียนนักนอเซียวเรียวเมียนว่าอยู่แวะแต่ว่าเต้าอาจารย์ปณิดามาธุระหันส่วนหนึ่งป่ะจะว่าปวดลินโซเนี่ยจันอาคาวาเนี่ยยุ่งเจียลงเนี่ยก็ว่าสวดโหนิบเนี่ยจะตู้แก่งลงให้ในเจ้า美国呢有面包有波法国呢买呢ไป中国呢ก็有波แก่งให้ทุกฝั่งอันนี้บัวเหี่ยวยาวเจียมเลยยาวเจียมอกอีกหน่อยของเขาอยู่เมียนฟิงเนี่ยจางไปเยี่ยมเมียนว่าตอนนั้นจะว่าแต่ว่าอาจารย์ประสิทธิ์ของเขานโยบายภาษาแห่งชาติ National Language Policy หรือว่าจันไทเตยยังไม่ชาลานใต้ตู้นี่จะเล่นหางสิงตู้ชดใต้เสจะใต้ยินหางปวนหางเนี่ยต้องนายกรัฐมนตรีประยุกต์จันโอชาเฮียวเมียนใต้กับส้นต่อยใต้ชาลานใต้ว่านหอยแต่ว่า2564ว่าอย่างเงี้ยว่าวันที่29มิถุนายนในบัชลานใต้ติงเจียใต้บัวไม้นโยบายภาษาแห่งชาติหรือว่าไม้จุนมคณะกรรมการจุนมว่าเดียวก้อนเถาว่าบนเนกว่าจังเนี่ยว่าเซทักโนลงก็สร้างความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของภาษาที่แสดงออกถึงชีวิตและอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่มีอยู่อย่างหลากหลายหรือว่านิบัวฝุ่นจันไทเตไม้เช็ดเจ็บแรงยุงว่าสอบเจนเยี่ยมต้นจันเยี่ยมอันไหนเสตรงว่ากินภาษาไทยเป็นภาษากลางป่าฝุ่นนายนมจะปรุงสมัยจีนยงภาษาสอบเจนเยี่ยมเนี่ยใบเจนเยี่ยมเนี่ยเสปุ่มบัวลงแจงไม่กว้างเย็นยงป่าลงแจงยุ่งว่าเสี่ยวเจนตัวนายยงแต่ต่อฟ้ามวนมตรงว่าเพียเจนว่าเพื่อส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้และทักษะการใช้ภาษาไทยให้แก่คนทุกกลุ่มในสังคมไทยให้มีประสิทธิภาพในการสื่อสารและสร้างความเข้าใจอันดีเพราะว่าเซแล้วภาษาไทยไทยว่าเซเป็นตรงจวงเงว่าป่าที่สี่ในบทกองเพื่อส่งเสริมการใช้และพัฒนาภาษาท้องถิ่นให้เป็นเครื่องมือในการศึกษาและถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แก่เด็กและเยาวชนน้องตองบัวยอมรับตรงว่าภาษาไทยเป็นภาษากลางป่าท้องถิ่นเย็นยุ่งว่าฟิลฟิงเยว่าอย่าลงเจนไทยไม่ปุ่นหลักผู้แห่งปุ่นฟ้าจิตเจมิงนายเสรียมว่าบงจังเย็นยุ่งว่าอันนี้เฟียจีอันนายหรือว่าวันยงตัวว่าจังเสตรงว่ายึดยงจ้าสีตรงไม้ลำหลงเงเจ้าจังเสทั้งฮันอไม้ลำหลงเสไม้
xía nhung nhé và kiến tài và bia nhung thắng nó sẽ hắn này hay siêu chân chân như chia hay siêu chân chân như và sẽ có dân chân mình sẽ mất hai phần số ạ sẽ có dân chân mình sẽต้องว่าnhư mẹ sẽต้องไหนอ่ะsẽ 講ว่าไม่แม่น้อยcó dân chân mìnhทั้งmiền cổ chân mình nó có dân chân mình sẽ rấtธรรมดาตอนนี้sẽ ให้เจ้าต่อปุ่นก้องเทียนเนเฉียอาจารย์ห้ามใจตรงว่าต้องขอก้องถามว่ากิงหันยงจังอย่าบัวเนเฉียเสแองคอยจะมีแองอาจารย์แค่เวงก้องหรือว่ากาอักษรไทยอย่าไม่เก่ากาโรมันจังอย่าไม่เก่าว่า用他喊我走是ไม่ให้คน走ตัวเจ要เจียมเนี่ยเจแต่ว่าอังกฤษว่าเนี่ยเจเขาฝรั่งเศสว่าเนี่ยเจเขาแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยเจกัน用สิก้องเอียลงภาษาอังกฤษเนี่ยเจคอนเสิร์ตฝรั่งเศสว่าเนี่ยเจเนาะเจเนาะไม่เจอะนี่บัวเห็นเอียโอจะก้องเจเอียกาภาษาไทยเนี่ยเจได้เปียมิงฝากว่าเนาะนี่บัวเอ็งจ่อยอะอันไหนจะไม่ให้คนจ่อพวก他们เนาะจ่อใช่ว่ากา很用ว่า很用讲呀โอจะเจ้าจัก有真正的企业在讲，是讲要明白法国喏，你不บังคับ也或者讲出เ唔知เ唔知เ你不呀做呀，อันไหน是บัวลงไทยจังไปลงอังกฤษจังไปยาวเมียนเนี่ยฝึกช่วยว่าจังเสต้องว่าจะตรวจตรงเมียนก่อนอันไหนเสตัวตาฟามเสให้เซียวโลนหอยเนี่ยก็ต้องก็เสแต่ว่าบทกวีอ่ะเสจุงเนี่ยว่าอ่ะเสก็ก็โลนหอยก็ว่าผู้มองเนี่ยก็องค์กูเจ้าว่าคุณฟ้าโอเตนั่นยังว่าก็เสวิจุงให้เซียวตัวเนี่ยโจโซตัวเนี่ยอันต่อไปเสไม่เตนายกองจันไทยว่ามิงองค์จาเนี่ยหกต้องเก่ามันจู่ลงเมียนว่าYouTube ภาษาไทยเนาะเก่าYouTube โซ YouTube ความรู้ช้ำวันจันทร์ชักจะมิ่งเซเก่าไม่แต่เนี่ยท่านไหนก้องปัดเต้าเนี่ยว่าเซเยี่ยมว่าeducation psychology ไปแต่ว่าsocial linguistics ไปแต่ว่านิบัวโหดใต้เนี่ยวิจัยนิบัวเต่าตู้เส้นท่านไหนเยี่ยมไฟนี่จังโหหมวงก้องโตเฟียเมียนว่าเจ้าโจกุนผู้ช่วยเนี่ยเหี่ยววันอย่าเห็นสิ่งใต้หกกันยุงว่าซ้ำยุงว่าอย่าเสียบอย่าวันแต่ว่าเหี่ยวเนี่ยว่าวันเนาะไฟนี่จังโหดใต้เนี่ยเหี่ยวเนี่ยว่าวันอย่าเห็นเนาะโหดใต้ตรวจกันฟิงเนี่ยว่าอย่าให้โหดตู้เสียบอย่าเนี่ยกัวเนี่ยว่าอย่าให้โหดตู้วันสิกองบัวเนี่ยเหี่ยวเนี่ยว่าผู้ช่วยเนี่ยจังโหดใต้เนี่ยว่ามันนั่งวันเนาะเสียไม่ให้มิงโกนายเสียว่าสดใต้เนี่ยเจ้านายน้องว่าป้อนโซย่างโทเต่าเนี่ยโซเจมิงส่วนเดียวเรื่องที่ผมนายเสร็จตรงว่าอาจารย์เจนิเฟอร์ชาวเอียชาวเอ็มไมกันเต่าดร.พัวเต่ามิงห้วยทรายวันองหลางจ้าว่าเมียนว่าเนี่ยวรรณยุกต์เสร็จโทนสตัดดี้โสดได้เนี่ยเจ้าหรือว่าหัวจ้าตรงว่า
แป้งเนี่ยเฉียเผาเนี่ยเฉียเย็นไอเผาเนี่ยเฉียเย็นทางโต๊ดเฉียเนี่ยว่าเตเฉียภาษาไทยก้องว่าวรรณยุกต์แต่ว่าภาษาอังกฤษก้องแต่ว่าโทนเมียนว่าไม่จุข้างบวกอีข้างเจ็ดสองไม่เจ็ดข้างเย่ไอทางเฉียก็เฉียเนี่ยจะป่าหรือว่า nice ตรงว่าก้องมามาไม่nice ตรงว่าเปล่า nice ตุ่ม nice ต่อแองจิงnice 草奶ตรงว่าพวกหนึ่งกินได้ซาเหลียวบัวหิวตัวว่าnice ก้องโจว่าจริงจ้วยแบบวันหยังสดใสได้เนี่ยจำตรงก้องเสร็จก้องช้างสิ่งตัวหายว่าเปล่ามีแอนด์รถเนี่ยป่าอีจริงวันหยังสดใสได้เนี่ยตอนก้องเจ้าก้องไม่ผิดนะรุ่นเมียนเซนิเยวันนายกก้อยตายนายเซแต่ว่าตรงจางสวยว่านิวเฉีย也จริงก็แค่ไปจะวันอย่างสดใสได้ว่าต้องมีเฉียเสตรงอย่างนี้อีจริงวันอย่างสดใสได้เนี่ยจำต้องจะต้องตรงท่านไหนว่าปานลุงเยี่ยมมาให้เช็คกอยอีโจสวยเฉาสวยแต่ไม่ให้เช็คตู้กอยเจียซินเฉาเจียซินอย่ามาให้เช็คตู้กอยนะเสตรงว่าอีจานหอยเสว่าเสก้อยเย็นใต้สมาให้คุณโจป่าสิก้องมาจังเนาะบัวให้เจ้าตัวเนี้ยให้จอตัวเนี้ยแต่ว่าตาเฟว่าโจนายนี่ว่าเสไม่เด้นายก้องจันไทยว่ามิ่งคุงจาเนี่ยหกต้องโหตัวโซทางเก่าไม่เจเต้าเนี่ยว่าเยี่ยมไฟนี่เจียงโหหมวงก้องตัวเฟียเมียนว่า就做本福建人乡湾也很，现在我跟用话，参用话也写也湾，那是那การresearch การวิจัยทบทวนเนี่ยผลนั่นแสดงว่าแม่องสองเนี่ยกระเดียงในอีหยุ่มกลุ่มบัวน้องตองแสดงว่าลงภาษากะเหรี่ยงเขาภาษามิตรภาษาไทยจบเจนเจ้าเจนนี่นายเสดงว่าย่างในก่อนเสดงว่าบัวกะเหรี่ยงเนี่ยผู้ช่วยกวางกะเหรี่ยงว่าหงโหกันไทยว่าฮังในอีกวันนี้เนี่ยเสโหเจนใต้นายเสว่าเรียนเนี่ยช้าเส้นทางพนมเสตรงว่าเยี่ยมกะเหรี่ยงว่าเจียกงใส่เพราะเต้นยาวเขาว่าภาษาไทยว่าอยู่เตเก้าเห็นในภาษาไทยอย่างเดียวในก่อนเสมันนั่งเห็นในสุดตรงว่าการยุ่งวิชาอย่างเจทั้งมโนเสชดได้ได้อย่างเจอาจารย์ป้องเด็กว่าเพียกะเหรี่ยงเนี่ยจังโตกะเหรี่ยงเนี่ยจัง
โลหายในเสเปเก่าไปแต่การ用วิชามัจเจว่าเนี่ยเจ้านะนายเสกันอย่างอีกวันนายเสบอกว่าวิทยาศาสตร์ science ในบัวลงการอย่างโหดใจเนี่ยเขาเห็นนายเสคณิตศาสตร์ mathematics แต่ว่าลงกะเลียงเนี่ยว่าโหดใต้ภาษาไทยว่ากว้างจะก็เห็นนะอยากจะภาษาไทยจะเจลงกะเลียงเนี่ยว่าจะคนโหหรือแอมพอร์ตเขาภาษาไทยว่ากว้างจะก็เห็นนะเสร็จเก่งชดใต้เนี่ยว่าสี่บัวภาษาไปว่าเสไม่เปียยุงชะหมวง con tổ phía đây bia nhung cháu nó sẽ khôngว่าđiểm này của làng trong miền này làng của cha nó sẽ chia con muỗng chia con cái thảo tổ phía và sẽ có của giáo tổ thảo phía nó bị rút thảo à tổng bốn phải tổng hoạt động của cha sẽเห็นไหมมึงก้องฟังกันอยู่ไหมอีหนุ่มภาษาวันเจนกับเจนโจกุมบัวให้ตัวตู้เถาทางเนี่ยของในเส้นว่ายังไม่ห้องสองนี่ว่าทดสอบอยู่ว่าอีจันโจเจนเย่เจ้าเพราะว่าอนุบาลคินดาการ์เดนแต่แยกทางเสียยาวหวงสาวกองอนุบาลตะเนียนหางว่าหวังเขาก้องอย่าโตแองเทียแองปหนึ่ง grade 1แองหวังก้องโตเทียแองกันยุงวิชากันยุง subject เปียใต้เจ้าเจนนี่ก็ป่าภาษากะเหรี่ยงเขาภาษาไทยสอบเจนเจ้าเจนนี่มีเป่าเรียวเป่าง่ายเนาะการยงวิชาอยากสูงอยากว่าลงอียงภาษาเจ้าเจนนี่ท่านนายโจเรียวทดได้เนี่ยฝึกช่วยสุดเก่งเอ็มหายนะของเขาว่ายูเนียนเนี่ยเจ้าเนาะจะทำได้เพราะว่าไปว่าน้องจังโหเชื่อโจเขาว่าปสามนี่จังโหเสลงเย็นว่าหกหวังหกกองหกโตจางหกเพี้ยจางหกเพี้ยเก่าเพี้ยเศร้าหกเสียยงหกเนี่ยเจ้ากันยงวิชากันยง subject จะต้องว่าลุงเนี่ยจังโหท่านได้โหเจวิ่งวิ่งเถาทางน้อยคุณบัวโหว่าจงเนี่ยว่าโหเสียยงโหโหทานจงว่าว่าดูว่าเทียว่าโลหายแต่จงตัวว่าทางเนี่ยจังโหเสปุ่นในบัวโหเจมิงก็ป่าลุงเนี่ยจังโหไฟเนี่ยจังโหจะเจียกองเสปุ่นในบัวหมวงปุ่นในบัวกองมันเจ้าจังเนี่ยว่าลุงเนี่ยเจ้าเสร็จโตตุนุตุไม่เนี่ยเทียไม่จุนลงหายเสนุตุเนี่ยโตตุเนี่ยปุ่นในบัวสวดเจ้งกองไม่ฟังไม่จังเนาะว่านุเจ้าเจ้าจะมิงท่านได้โตจะมิงนอนในบัวให้เพี้ยจังให้เพี้ยจังเนี่ยปุจเจเนาะว่าหมวงองค์หูกองโลน้อยก็เนาะเพี้ยเจียตุเป็นโซตุเนี่ยอันไหนเสียเยี่ยทำถว่าปุจเจโตทางเนี่ยน้อยเสียก็หามาเสียยุ่งทรัพยากรเขายุ่งเจก็ปะไฟนี่จ้างหัวบัวโฉมไม่ว่ายุ่งฝ่ายนี้จ้างโหในยังทำใจได้ยุ่งตัวนั้นยุ่งว่าลงตัวเนี่ยว่ายังโมโชเจ้าชุมลมเมียนว่าจานเซลงท่านนายรุ่นโดม
Còn hồi thoát công phong mảng mà chia xin lùn đồ diếu nhẹ lùn đồ kia là thị sản bong bong nhẹ lùn đồ kia là quý sản khu điểm chơi điểm tung điểm chê điểm chay แต่ตรงว่าถ้าวันโอเจ้าจะมีน้อยหนึ่งว่าหมวงเก้าแห่งสวดเจ้งก้องตัวเนี่ยจางเสกหามันเจ้าไอ้ตัวอีจานห้อยน้อยห้ามได้เพราะว่าลงเสียหยงว่าจ้าสีได้เดียนเดาไปหยงก็ว่าหยงกันได้ยาวตัวเนี่ยอย่าโทษJennifer could you please share your experience of doing the appเกมอาจารย์เจนนิเฟอร์ต่ออีกจากหัวจิ้มเมียนว่าอย่าโจว่าโฟนแย่แอปลงโฟนจัดอย่างเดียวว่าสดเชียเป็นอย่าง So some of us are working on an alpha kernel. This is just a test version, but it allows you to pick out sounds and pictures of words, and then it creates games for children and adults to start identifying sounds at the beginning of words, sounds the vowels of the word, sounds at the end of the word, and then mixing those together. So gradually, children and adults can learn how to read in this script for maybe a couple of but yes, it involves choosing words and getting them recorded well and choosing pictures. And then hopefully we can eventually put that together and have that in the Play Store. It's the ultimate desire. Can we listen to one word from that test? Jริงแต่ว่าไม่ฟังปวดเร็วฟังเนาะคุณผู้ช่วยจัดหนาวเนี่ยจังจัดตุ๊ดสูเนาะแองว่ามาบุยตัวนี้อยู่อีจานนินจ่อเจนจ่อเอเลเซตรงว่าฝังเขาว่าเซต่อยจานเนี่ยไปต่อยถูกต้องเนี่ยไปตรงว่าอีจานโหดเจนอย่าจ่อเจนได้ยังแอปคุณเมียนรูเมียนคิ้วเจนหกที่มีอยู่Is it available to download now? No, I just have a very poor test version. So we're hoping it will be available. ทดลองกำลังทดลองแก้ไขก่อนจอจางน้อยอัปโหลดแอมพุ่นเต้าเมียนรวมสู้เยี่ยมหายาโอตูอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดตัวในเอทอแต่ว่าในยังฟังได้ใน是ตรงว่าเปียวาน到เอเชียนี่เมียนเขาว่าบราซิลเนี่ยเมียนเปียมิง美国เปียเท่า美国我暂时你不能想这些路面我暂你不按他那结果和ยังยิ่งว่าแองเสี่ยวเจนนิมบเนมาเนี่ยว่าแองแต่ยึดกวนเสร็จไอ้ตัวว่าดิบัวกองหัวใต้เท้าเมกว่ากุ้งหลับคู่จังแค่ว่ามันสุโหจังแค่ว่าไม่บอกกุ้งโหยังยิ่งว่าตุยงทางไอ้เสร็จตัวว่าแต่ยึดกวนhồ Chí Minh trước tháng Tết trước tháng của này là phố hồ phố hồ của Trần Cao Hiên
กับของตัวเสียส่วนอย่างยิ่งเพราะว่ามันมีเจ็ดเยอะว่าอย่างว่าจะนอนว่าโดดเจียตัดของนะตัวนั้นอยู่เนี่ยจะตรงว่าบัวตรงว่ามาเนี่ยว่าโอเขาอีหยังเขาเปลี่ยนหางนั้นเจ้าหน้ากว่างแล้วก็เมียนว่าไปแล้วก็เป็นเมียวว่าไปแล้วก็จากเขียวว่าไปตรงว่ากว่างเดียวกูโหยังยิ่งกว่าทุกอย่างฮะนั่นจะตรงว่าอีพวกเปกวนเนี่ยเมียนเสร็จทำไงแห่งอีกวนเมียนเสร็จตรงว่านั่นจะตรงว่าอเมริกาเนี่ยพูดช่วยเยี่ยมอเมริกาชดเชยได้เนี่ยยังยิ่งว่าแต่เนี่ยคะแนนว่าแต่เนี่ยคะแนนเสียว่าเป็นยังไงจะเฉลี่ยได้ผมว่าอีกวันเนี่ยเสร็จตรงว่าทะลุทงหนึ่งเป๋าเก้าเฮนอเมริกาเนี่ยพูดช่วยตัวนั้นอยู่อีกวันเนี่ยเสร็จทางขนมเสร็จไหนเยอะเจนแต่ว่าอ่าอีกวันเสร็จตรงว่าไม่ละพวกการเนี่ยมาเนี่ยว่าเฮาเนี่ยว่าโอเขาเอ่อดูหนังเขาเจ็ดแยงหนังเที่ยวเจนยังไม่กว่าอย่าไม่ละพวกมาเนี่ยว่ายังยิ่งว่าสถิตใต้เนี่ยว่าตัวนั้นอยู่เมียเสเก้าเห็นว่าอเมริกาเนี่ยพูดช่วยนั่นยงเสว่าต่อใต้คุณว่าอ่าจันทายแต่เนี่ยคุณจะก้อยเหาใต้กองตินด่างกองบัวถ่ายกว่าเนี่ยตรงส่งเนี่ยว่าเสภาษาไทยดุจยงห้างเพราะว่านั่นยงผลงานชดใต้เนาะแต่ว่าบัวคุณจะเนี่ยราชบัณฑิตยสถานวัดเตเนี่ยกองบัวหอบสือบัวสวงฟิงเนี่ยเดียวเจนไม่ประกันเนี่ยว่าไม่ปุ่นหลับโพฉันไทยว่าอย่าลงเจนไม่บัวปังไม่บัวกันเนี่ยมาเนี่ยว่าของทิ้งเนี่ยว่าปอโอก็จังเนี่ยว่าสินใต้ตู้อียงว่าจอยใต้เห็นตาฟามยงยาโอตุเสียบตาเฟยงว่าอย่าโอตุเสียบแต่นายเสตรงว่าข้อเท็จจริงตรงว่าสถิติของไทยเนี่ยว่าโกนโตโตปุนคงจะโตเสียงนโยบายได้วันยงมันส่วนบัวลงมาเนี่ยอ่าอืมอืมนะแต่ว่าเอ่อน้องตองไม่ปัจจัยเสียหนึ่งแปลว่าสร้างอ่าอักษรเขียนเซเยตอยู่ผมว่าเจนไหนเนี่ยสี่โซลิวอีจันอ่าโครงการนั่นหนึ่งว่าเปียมิงเขาว่าอ่าสโปกาเรียนเนี่ยต้องโปกาเรียนเนี่ยต้องบิวเนี่ยต้องลาหูเนี่ยต้องลาหูเหลืองนั่นยังโครงการเปียมิงเทนมิมบัวโซเจนนั่นยังบัวปวดเพราะว่าอ่า เมียนว่าเซไม้อับสงหรือว่าจางเซบัวไม้หรือว่าไม้พจนานุกรมโซยาไม้ป่าบัวเนี่ยอาจารย์ตัวว่าบัวอันเฮเนี่ยไฟหลงเนี่ยไฟไม้จางอย่าไม่นางหลงไฟตัวว่าบัวหิวตุหลงนั่นyungอ่าจะแต่หิวตุสามตุชด ถ้าโยมจะจะตรงว่าภาษาศาสตร์เชิงสังคมศาสตร์เช่นท่านในมังในเสียเนี่ยจะได้อีหยังเยี่ยมพะเยาคอยได้ในวีทำต่อได้เยี่ยมส่งกล้วยยาได้เยี่ยมถ่ายกล้วยยาได้ฝากกล้วยเนี่ยเมียนยาได้
เวียดนามสปงเมียนยาใต้เดี๋ยวว่าโทรมันกะมันโปสเตอร์มันป้ายเดี๋ยวว่าเมียนเนี่ยตรงสวงจังเยี่ยมหายอิวเมียนเนี่ยตรงสวงจังกวาดหายอิวเมียนเนี่ยจังจะอยู่ไหนแต่ว่านายเสร็จแต่ว่าสปอนชอบตายเนี่ยเจ้าแต่ว่าโจได้นมโปสเตอร์ป้ายว่าเต้าเนี่ยเหี่ยวไปแต่ว่า我有面动庄长告白节，告白节，懂吗？em ham thì cháu sẽ thắp bộ xuất tai chán dạ và nay mà hai phần chỗ đó là sĩ con yêu bùa coi hiếu phải coi ngon phám phải đó là cáp tay tôm rồi con miên và lồng chết nhẹ nó sẽ có bảo thì đó mai chia yếm hòa đó chia hòa dung hòa miên hòa sẽ đông hòa con nhiều hòa đó lên nhiệt cháu sẽ lồng chia hòa chiều lên thính và đông hòa chỗ nhẹ con lô bài nó lồng miên hòa chỗ dung nhẹ hòa chiều đó mai vàบัวไม้ปัวเยี่ยมว่าป่าให้เต้าอย่าหิวตัวผุดเจ้ยอย่าหิวตัวมันแค่สดเสวัดเตยอย่ามาเนี่ยกระเสียวัดเตยผุดเจ้ยอย่าหิวตัวเนี่ยว่าเสตรงว่าดมหวังของเนี่ยพอตรงว่านั่นสิเยอะบัวเสให้เต้านายเสว่าอีหยังเจียใต้ว่าจันเยอะเฉาว่าอาจารย์ทวินสวยเจนหมวงการต่อกองเถาเนี่ยว่าจัดเสตุหายแต่ว่ายิมกระเดียเนี่ยว่าเตเมียนเบี้ยวเนี่ยกองเซนโจวะแต่เอเลเซทันไหนตรงจุดเนี่ยเจ้ามันเป็นหันยงมันป่าเมียนว่าจุดนออิวเมียนพิงยาจุดอะเมียนเนี่ยเสียงไปเยี่ยมเมียนว่าแต่ว่ายังกะเดียเบี้ยวนี่กองวัดแต่เนี่ยเสร็จกองทันได้กองสดตายหายเรียกว่าเสียวเจนบัวเสียหายเต้าเสียไหนเต้าเนี่ยว่าเสียยูเมียนเนี่ยจำไปเสียเยี่ยมเมียนว่าไหนเสียจะเป็นเกณฑ์หายเนี่ยเจ้าในมูลนิธิภาษาศาสตร์ประยุกต์นิมบเนี่ยทรัพยากรอย่าไม่ลำลงสิกองอ้อยมังเนาะเปลี่ยนมิงตัวเนี่ยnai se toma pestalotมูลนิธินิมวยtentuว่าบนจำเมียนเนี่ยเซียวเลียวว่านิเจ้านายse toma จะไปทำอย่างเนี่ยยังว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายว่ามาชมรมภาษาเมียนนิมบัวนักศึกษานิมบัวกังเพียก็เพียเจียใต้โซว่าสองทั้งหนอโซแต่โตมิงกล้วยตับควันหลังอันยาวฟุดเจ้โอ้ยาวฟุดเจ้ว่าจันน่ะฟุดเจ้น่ะหมั่งติมบัวหม่วงติมบัวเวจูทิ้งดังตับควันเนี่ยยูเมียนโตครูยาวฟุดเจ้ว่าจันเสบัวนิมบัวไม่ต้องกองจันว่าไม่ต้องกองเมียนว่าโอ้ยจะกองจันไทยว่าเสยาวจะมียาวภาษาไทยเป็นภาษาไทยอย่าห้ามพูดภาษาเมียนผมเปล่าว่าเต่าเสียนักศึกษาใต้ยาวว่าจันเสเป็นเมียนเนี่ยครูใต้คอยเมียนเนี่ยโซเอ็นยาวเมียนเนี่ยว่ากองก็อย่าเป็นเมียนว่านี่บัวอาจารย์แต่ว่าไม่ปวดเจียยูเมียนกันโซครูอย่าลงเมียนว่ายาวเมียนว่านะไม่ปวดเจียอันแห่หายว่าก็หมวงติ่งแต่มาเนี่ยว่าเสโดหายเนี่ยว่ามันแค่ชดเสียจะกองทุกหายมาเนี่ยเทีย
3 ปีวันนี้เหี่ยวแอนทศใต้อย่ามาอย่าพบเจนอย่ากองเมียนว่าเซบัวกองว่า mother tongue แต่ภาษาแม่มาเนี่ยว่าสตะเกนโตหาย3 ปีโตนี่ต้องเนี่ยว่าตัวนั้นยังว่าเซสอเย็นเจนหน่อยเสียเย็นมงตัวโซภาษาไทยมันเป็นฮันยงภาษากองไม่เมียนเนี่ยโซไปเมียนเนี่ยจังเนาะแปลงนี่บัวเนี่ยโดเนี่ยต้องเสียวเจนเนี่ยปงโดเนี่ยว่าชดได้ปุ่นนี่บัวเนี่ยจุยชดนายจะต้องว่าจังเนี่ยชักเสียยังไงบัวจะแกงแลนจินมาพอบสุดแลนจินมาเนี่ยว่ากองว่าบนได้แลนจินข้ามโอ ที่ถูกต้องครับ ก็เนื่องจากว่าเวลาเรากระชับเข้ามามากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเชิญพูดพูดท่านต่อไปเลยนะคะอาจารย์สุเมธประเสริฐสุดค่ะซึ่งท่านก็เป็นปราชญ์ทางด้านภาษาและวัฒนธรรมยูเมียนเป็นผู้ที่ทำพจนานุกรมภาษายูเมียนอังกฤษแล้วก็ยูเมียนไทยเล่มสีแดงๆนะคะซึ่งก็เป็นประโยชน์มากต่อการเรียนการสอนภาษายูเมียนแล้วท่านก็ยังเป็นผู้จัดทำแบบเรียนภาษายูเมียนแล้วก็ได้บันทึกเรื่องราวทางวัฒนธรรมต่างๆเกี่ยวกับยูเมียนไว้เยอะแยะมากมายนะคะวันนี้ท่านก็จะเข้าใจว่าจะใช้2 ภาษาเลยภาษาที่1ก็คือทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษายูเมียนนะคะท่านก็จะพูดในเรื่องของเราจะสูญเสียอะไรถ้าเกิดว่าเราสูญเสียภาษาของเราแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะพูดถึงเมียน universal language นะคะซึ่งอันนี้อาจารย์จะพูดเป็นภาษาเมียนนะคะ So our next speaker is Ajahn Sumet Prasad Sood. He's been living in USA for more than 40 years. He's the one who make the Yumian English and Yumian Thai dictionary. Today he will share about what do we lose if we lose our language and also Mian as universal language. โอเคเชิญอาจารย์เลยค่ะโทษของ1 2เนี่ยโทษของ2อยู่เนี่ยยังไงหรือเนี่ย First of all, I would like to extend my attention to Yumian all around the world in the United States, in China, Vietnam, Laos, Thailand, and any other country that has Yumian population. วันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดก็จะตอกย้ำสิ่งที่อาจารย์ธนดากับอาจารย์ประสิทธิ์ได้พูดไปแล้วก็อาจารย์อริสวาได้พูดไปมันจะเป็นการพูดในแง่ที่ว่าเขาเรียกว่าการพูดแบบแรงบันดาลใจของยูเมียนเราแล้วก็ผมไม่มี powerpoint ในการพูดครั้งนี้จะพยายามพูดให้เร็วที่สุดนะครับผมได้เตรียมมาเป็นเวลานานดังนั้นผมจะไม่พูดในแง่ของอธิบายจะใช้ในรูปแบบของการอ่านเพื่อความรวดเร็วนะครับเราสูญเสียอะไรเมื่อเราสูญเสียภาษาของเราเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสูญเสียยูเมียนพูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อาวุโสของเรามันทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าห้องสมุดหนึ่งได้สูญหายจากเราไปด้วยชนเผ่ายูเมียนกำลังตกอยู่ในช่วงระยะเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อในแง่ของการอนุรักษ์ภาษาและวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่ประจักษ์แจ้งแก่สายตาของเราทุกวันว่าภาษาของเรากำลังมีการใช้น้อยถอยลงทุกวันและจะลดน้อยถอยลงถึงขั้นที่ว่าอาจจะสูญพันธุ์ไปได้ในอนาคตอันใกล้ก็ได้ปรากฏการณ์นี้ได้เกิดขึ้นในชุมชนยูเมียนแทบทุกประเทศที่มีประชากรยูเมียนเราอาศัยอยู่ด้วยเหตุผลหลายประการดังต่อไปนี้ในขณะที่ผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้อาวุโสได้ล้มหายลาจากไปทีละคน2 คนและผู้ที่ยังอยู่ก็ต้องตะเกียกตะกายดิ้นรนต่อสู้เพื่อทำมาหาเลี้ยงชีพและเพื่อความอยู่รอดสำหรับคนหนุ่มสาวก็ต้องประสบกับทาง2 แพร่ง
ทางหนึ่งต้องพยายามต่อสู้เพื่อให้รอดเท่าเทียมหรือทำให้ได้เหมือนกับสังคมส่วนใหญ่ส่วนอีกทางหนึ่งก็ต้องพยายามต่อสู้เพื่อที่จะอนุรักษ์ไว้ซึ่งภาษาวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของตนเองอย่างไรก็ตามถ้าหากชนรุ่นเราท่านหรือชนรุ่นต่อไปไม่พยายามที่จะหาทางอนุรักษ์หรือทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมของเราในเร็วๆนี้คิดว่าภายใน2 ถึง 3 ทศวรรษจะหาคนที่พูดภาษาและรู้วัฒนธรรมของเราน้อยเต็มทีและถ้าหากว่าเรายังมัวแต่บอกตัวเองว่ารอให้พร้อมมากกว่านี้สักนิดได้ไหมเราค่อยมาพูดกันใหม่เราจะไม่มีโอกาสเริ่มต้นเลยก็ได้เวลาที่ควรจะทำหรือเริ่มต้นก็คือขณะนี้หรือว่าเดี๋ยวนี้เพราะว่าเราไม่เคยมีโอกาสดีเช่นปัจจุบันนี้มาก่อนไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือหลายๆประเทศที่มีประชากรอิวเมียนอาศัยอยู่แต่แต่ละประเทศมีประชากรอิวเมียนรุ่นใหม่ที่มีการศึกษาสูงและมีศักยภาพที่สูงที่สุดของชนเผ่าอิวเมียนที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของอิวเมียนเหมือนอย่างปัจจุบันเชื่อว่าเราทุกคนมีความตระหนักในความเป็นคนอิวเมียนและมีโอกาสเสมอภาคกันที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อชนเผ่าของเราเราควรจะใคร่ควรและคิดอย่างรอบคอบอย่างจริงจังเกี่ยวกับภาษาของเราและถามตัวเองว่าเราสูญเสียอะไรเมื่อเราสูญเสียภาษาของเรานี้นะเป็นคำถามที่มีคำที่จะต้องหาคำตอบสำหรับทุกคนเพื่อนำเอาไปคิดและพิจารณาไตร่ตรองเป็นการบ้านไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างอย่างไรก็ตามคำอธิบายชี้แจงที่น่าพิศวงและน่าสนใจมากที่ท่านอาจารย์ดร. ฟิชแมนซึ่งช่วยตอบคำถามและสรุปเกณฑ์ที่ว่าเราจะสูญเสียอะไรเมื่อเราสูญเสียภาษาหนึ่งวงเล็บเปิดหัวใจของความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดระหว่างภาษาและวัฒนธรรมของการสูญเสียภาษาหนึ่งก็คือวัฒนธรรมเกือบทั้งหมดจะอยู่ในภาษาวัฒนธรรมหากปราศจากภาษาหรือถ้าเราเอาภาษาทิ้งไปก็เสมือนว่าเราทิ้งประเพณีและสิ่งสำคัญต่างๆที่มีในภาษาของเราดังต่อไปนี้เช่นการทักทายกันการสาปแช่งการสบถการแช่งด่าการยกยอการสรรเสริญกฎเกณฑ์กฎหมายข้อห้ามอักษรศาสตร์วรรณคดีบทกลอนบทเพลงถ้อยคำปัญหาปริศนาคำคมสุภาษิตการแก้การเยียวยาความรอบรู้ความสุขุมความรอบคอบความไตร่ตรองความฉลาดการภาวนาการสวดมนต์คำอ้อนวอนคำอธิษฐานคำขอร้องและการขอได้โปรดเป็นต้นวัฒนธรรมนั้นจะไม่สามารถถ่ายทอดและสืบทอดต่อไปด้วยวิธีอื่นหากปราศจากภาษาคำถามก็คือแล้วเราจะมีอะไรลงเหลือต่อไปอีกเมื่อเราพูดถึงภาษาในความเป็นจริงทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราพูดอยู่ก็คือวัฒนธรรมนั่นเองดังนั้นหากเราสูญเสียภาษาเราไม่ได้เพียงแต่จะสูญเสียสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเท่านั้นมันยังหมายถึงเราได้สูญเสียวิถีการดำรงชีวิตที่สำคัญที่สุดของเราไปด้วยอย่างเช่นวิถีแห่งความคิดวิถีแห่งการตีค่าและที่เราพูดมาทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็คือวิถีแห่งความเป็นจริงของมนุษย์นั่นเองยังมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งระหว่างภาษาและวัฒนธรรมการหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ที่เป็นเครื่องหมายเครื่องแสดงหรือสัญลักษณ์นั่นคือภาษาเสมือนตัวแทนวัฒนธรรมทั้งหมดพูดอีกแง่หนึ่งก็คือภาษาก็คือวัฒนธรรมและวัฒนธรรมจะแฝงอยู่ในภาษาของมันเองมันจะแสดงออกมาในคำพูดของผู้พูดเวลาพูดและเป็นเครื่องกำหนดจิตใจของผู้พูดและคนภายนอกมันเหมือนกับเป็นกลไกช่วยสรุปเรื่องราวต่างๆเช่นเศรษฐกิจทั้งหมดศาสนาระบบสุขภาพปรัชญาและทุกสิ่งทุกอย่างล้วนจะต้องมีการใช้ภาษาสื่อในการทำความเข้าใจทั้งสิ้นด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งหลายที่ได้กล่าวมาทำให้เราเรียนรู้ว่าหากปราศจากภาษาแล้ววัฒนธรรมก็ไม่สามารถสืบทอดต่อไปได้อีกชนเผ่าหรือชนชาตินั้นๆก็เท่ากับสูญพันธุ์ไปโดยปริยายซึ่งตามคำนิยามของสหประชาชาติเกี่ยวกับการสูญพันธุ์ของภาษามีอยู่ตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าวงเล็บเปิดบุคคลสุดท้ายของชนชาติหรือชนเผ่าที่สามารถพูดภาษาของตนเองได้ตายไปถือว่า
ชนชาติหรือชนเผ่านั้นก็สูญพันธุ์ไปโดยปริยายวงเล็บปิดอย่างที่เราทุกคนก็คงจะรู้ดีแล้วว่าสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะทำได้ง่ายๆและเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้สำเร็จได้โดยบุคคลเป็นเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นด้วยความเป็นผู้นำของท่านทั้งหลายความเข้าใจของท่านทั้งหลายความชำนิชำนาญและความเพียรพยายามของเราทุกคนรวมกันหวังอย่างยิ่งว่าเราจะดึงดูดความสนใจของพี่น้องยิวเมียนเราได้ไม่มากก็น้อยการกระทำสิ่งใดๆเพื่อประโยชน์ของชนเผ่าของเราเช่นนี้เราไม่ได้สูญเสียอะไรแต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าเราไม่ตัดสินใจทำอะไรบ้างเลยแต่เนิ่นๆในไม่ช้าเราอาจจะไม่มีอะไรหลงเหลือให้เราได้สูญเสียต่อไปเมื่อเรารอให้ถึงวันฟ้าสางและหวังที่จะมีผู้ใดผู้หนึ่งที่มีสติปัญญามีความรอบรู้และมีความสามารถแก่กล้าเพียงพร้อมทุกอย่างและต้องการที่จะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับมันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้อย่างที่เรารู้กันว่าการป้องกันไม่ให้สูญไปนั้นง่ายกว่าการที่จะต้องเริ่มต้นฟื้นฟูให้กลับคืนขึ้นมาใหม่อีกเราสามารถเรียนรู้จากตัวอย่างที่คล้ายเคียงกันที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับชนเผ่าพื้นเมืองอินเดียนแดงไม่รู้กี่ชนเผ่าได้ถูกผสมดูดกลืนหรือว่าภาษาอังกฤษว่า assimilation รวมเข้ากันอยู่ในกลุ่มเดียวและในกลุ่มที่แข็งแรงกว่าทำให้ชนเผ่าดั้งเดิมที่เล็กกว่าที่อ่อนแอกว่าต้องสูญพันธุ์ไปในที่สุดยิวเมียนเราอาจจะอยู่ในสภาพและมีโอกาสที่ดีกว่าชนเผ่าอินเดียนแดงเหล่านั้นแต่ในทำนองเดียวกันคำถามก็คือภาษาและวัฒนธรรมของยิวเมียนจะสามารถคงอยู่ต่อไปได้นานแค่ไหนเมื่อไหร่ยิวเมียนคนสุดท้ายที่สามารถพูดภาษาและรู้วัฒนธรรมของเราจะมาถึงก็ยังเป็นสิ่งที่น่ากังวลและน่าสงสัยอยู่ไม่น้อยอย่าลืมว่าวงเล็บเปิดเมื่อมีเด็กยิวเมียนเกิดมาคนหนึ่งหากเราเลี้ยงดูเขาให้เจริญเติบโตขึ้นมาได้แต่ไม่สามารถพูดภาษาพ่อแม่ของตนเองหรือภาษายิวเมียนนั่นเราไม่ได้เพียงแต่สูญเสียภาษาเท่านั้นแต่เรายังได้สูญเสียคนหนึ่งให้กับอีกวัฒนธรรมหนึ่งไปด้วยทุกอย่างมันได้อยู่ในกำมือของพวกเราทุกคนที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกเดินทางไหนการอนุรักษ์ preservation และการรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว integration หรือว่าการผสมกลมกลืน assimilation แฝงตัวเข้าไปอยู่ในสังคมส่วนใหญ่ให้เป็นคนให้เหมือนคนธรรมดาทั่วไปและไม่ให้ใครรู้ว่าเราเป็นใครใช่แต่เพียงเท่านั้นท่านเคยเอกใจสงสัยและคิดเกี่ยวกับภาษาที่ท่านพูดกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายเวลาอยู่บ้านบ้างไหมท่านเคยคิดบ้างไหมว่าภาษาที่เราพูดอยู่นั้นมันได้พัฒนากลายมาเป็นภาษาได้อย่างไรโดยเฉพาะภาษาอินเดียมันมีพยัญชนะหรือตัวประกอบขึ้นมาอย่างไรเราอยู่ในยุคที่มีความเจริญแทบทุกอย่างและอยู่ในประเทศที่มีความทันสมัยไม่แพ้ประเทศใดๆในโลกนี้ทำไมเราจึงยังลังเลใจที่จะศึกษาเรียนรู้ภาษาของตนเองทำไมเราจึงยังอ่านและเขียนภาษาของตนเองไม่ได้ทำไมเราจึงปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแล้วซ้ำรอยมันควรจะถึงเวลาที่ยิวเมียนจะต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราแล้วไม่ใช่หรือมันควรจะถึงเวลาที่ชนเผ่ายิวเมียนควรจะมีภาษาเขียนของเราแล้วไม่ใช่หรือทุกชนชาติหรือชนเผ่าที่อยู่ในประเทศที่พัฒนาและมีสิทธิเสรีภาพเสมอกันควรจะเรียนรู้การอ่านออกเขียนได้ภาษาพ่อแม่ของตนเองหรือมาตรฐานของตนเองไม่ใช่หรือพัฒนาการและความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามในหลายๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนรุ่นใหม่ตัวอย่างเช่นทุกคนมีโอกาสที่จะแข่งขันเพื่อพัฒนามาตรฐานชีวิตของตนเองให้ดีขึ้นเหมือนกับคนอื่นๆทั้งหมดในทางกลับกันด้วยความเป็นชนกลุ่มน้อยเราจะต้องประสบกับอุปสรรคกีดขวางอย่างมากมายจะต้องพยายามอย่างหนักที่จะทำให้ได้เหมือนคนทั่วๆไปในสังคมส่วนใหญ่แต่อีกทางหนึ่งเราจะต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อที่จะอนุรักษ์ไว้ซึ่งภาษาประเพณีวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของตนเองที่นับว่าจะสูญสิ้นไปปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ว่าในชุมชนไหนหรือในประเทศไหนที่มียิวเมียนเราอาศัยอยู่ก็ไม่แตกต่างกันมากนักไม่ต้องดูอื่นไกลเลยเราสามารถสังเกตดูได้ในครอบครัวของเรานั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กๆหรือเยาวชนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ไม่สามารถพูดประโยคง่ายๆหรือเป็นภาษายิวเมียนง่ายๆโดยไม่ใช้ภาษาอังกฤษเวียดนามไทยลาวจีนฝรั่งเศสเข้ามาแทรกเลย
แต่กระนั้นก็ตามท่านเคยใฝ่ฝันหรือจินตนาการว่าตัวเองกำลังอ่านหนังสือนิทานก่อนนอนของอิวเมียนที่เขียนเป็นภาษาอิวเมียนของเราเองให้ลูกหรือหลานของท่านฟังบ้างไหมท่านเคยใฝ่ฝันจินตนาการและคิดไหมว่าสักวันหนึ่งในชีวิตของท่านอาจจะมีโอกาสได้เห็นและสามารถอ่านหนังสือรายปักรายสัปดาห์หรือรายเดือนหนังสือพิมพ์หรือหนังสือต่างๆหรือสื่อหรือเรื่องราวต่างๆมากมายที่เขียนด้วยภาษาของเราเองด้วยความภาคภูมิใจบ้างไหมอันหนึ่งอิวเมียนเป็นเพียงชนเผ่าเล็กๆเท่านั้นถ้าหากเปรียบเทียบกับชนชาติหรือชนเผ่าอื่นๆแทบจะพูดได้ว่าทุกคนทุกแห่งที่เราไปและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำล้วนถูกห้อมล้อมไปด้วยสิ่งแวดล้อมและอิทธิพลภายนอกที่แข็งแรงและเหนือกว่าเราทั้งสิ้นในแง่ของภาษาวัฒนธรรมเศรษฐกิจเทคโนโลยีและกำลังคนชนเผ่าของเรามีโอกาสที่จะถูกครอบงำรวมเข้าหรือผสมดูดกลืนเข้าไปในสังคมส่วนใหญ่ที่แข็งแรงกว่าในอนาคตอันไม่ช้าหากชนรุ่นเราหรือรุ่นต่อไปไม่เร่งรีบช่วยกันหาหนทางอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามภาษาและสิ่งต่างๆที่สำคัญของเราและถ่ายทอดให้ชนรุ่นใหม่บ้างแต่เนิ่นๆวงเล็บเปิดอิวเมียนภาษาอิวเมียนจะเป็นกุญแจและองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้เรารักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของเราวงเล็บปิดดังนั้นภาษาอิวเมียนจึงเป็นทรัพย์สมบัติและเครื่องมือสำคัญที่สุดอันหาค่ามิได้สำหรับอนาคตของชนเผ่าของเราในแง่ของความเป็นอัตลักษณ์ของตนเองการอนุรักษ์วัฒนธรรมและการบันทึกสิ่งต่างๆเช่นประวัติศาสตร์เรื่องราวต่างๆบทกลอนบทเพลงนิยายนิทานปรามปราบทสวดมนต์ประวัติของครอบครัวและสิ่งสำคัญอื่นๆมากมายอย่างไรก็ตามในหลายๆกรณีและหลายๆเหตุการณ์เราไม่อาจสรรหาคำพูดหรือคำอธิบายที่เหมาะสมจากภาษาอื่นมาแปลภาษาอิวเมียนและในทางกลับกันก็ไม่อาจที่จะหาคำพูดหรือคำอธิบายที่เหมาะสมในภาษาอิวเมียนมาแปลเป็นภาษาอื่นๆเช่นเดียวกันเหมือนอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกับท่านปริดาฉะนั้นหนทางที่ดีที่สุดที่เราจะต้องบันทึกสิ่งต่างๆของอิวเมียนด้วยภาษาอิวเมียนของเราเองเท่านั้นเพื่อจะได้รักษาไว้ซึ่งความหมายดั้งเดิมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานบุคคลที่สนใจและโลกได้รู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวซึ่งไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนของภาษาประเพณีวัฒนธรรมของอิวเมียนให้สืบทอดต่อไปในอนาคตนานแสนนานสิ่งสำคัญนอกเหนือจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ได้กล่าวมาทั้งหมดก็คือวงเล็บเปิดการอนุรักษ์วัฒนธรรมไม่ใช่เป็นเพียงแต่ว่าเอาคนมาสวมเสื้อผ้าชนเผ่าหรือประกอบพิธีกรรมประเพณีทางศาสนาหรือทำการเส้นไหว้บวงสรวงด้วยชีวิตสัตว์หรือพิธีกรรมเต้นรำหรือร้องรำทำเพลงเท่านั้นมันไม่ใช่เพียงแต่เป็นการสื่อสารด้วยวัตถุภายนอกบางอย่างเท่านั้นแต่ลักษณะอุปนิสัยภายในการกระทำการแสดงออกต่างหากที่เป็นตัวบ่งชี้ถึงวัฒนธรรมของคนคนหนึ่งและมันจะปรากฏออกมาให้เห็นเมื่อคนคนนั้นพูดภาษาแม่หรือมาตรฐานของตนเองขอบคุณอันนี้คือเวอร์ชันของภาษาไทยต่อไปเราจะพูดถึงเวอร์ชันของภาษาเมียนอีกนิดหน่อยเวลาผมยังมี30 นาทีมากอันนี้ถ้าใครสามารถอ่านภาษาอิวไม่ได้ขอให้อ่านได้นะฮะผมจะอ่านตามนี้เพราะว่าความคิดทุกอย่างมันอยู่ในนี้ผมเป็นคนพูดไม่เก่งแล้วก็ต้องเขียนออกมาแล้วก็อ่านให้ฟังอีจ๋าลุงเดียมึงกุนเอี่ยมหาควายเมงเขาให้นอมติดปูอยากปวดบัวอิวเมียนก้องเป็นอิวเมียนเนาะอยู่ปวดนั่งอิวเมียนก้องเป็นจันเนาะก้องใส่จันไม่โดยยุงให้เสือปนบัวชิวตู้ก้องบัวเป็นให้หยุ่งเมียนนายใส่นั่งบัวก้องบัวเย่อิวเมียนหวานฮะอินหอยบัวลมจอยแต่ก้องเถาบัวเย่อิวเมียนหวานเสาอิวเมียนจังเสียนน้ำเหยียดสวงอิวเมียนยันน้าลูกเดียไม่ทั้งนอนห้ามเถาบัวอิวเมียนหวาเยี่ยหายฮัดสันบัวไม่ต้องเมียนเหมือนใส่ป่าเก่าหลงเชียนเฉียตรงไปเนี่ยเมียนโขเมียนวัดเตเล่นเซลคนเยี่ยหายทั้งเจ็ดนอมเซลล
tu tiếng là cần chân nên mình nó bố yêu miền phiền tên tên như đó thảo luôn giống giải hết khảo đầu giảm chết phải khảo luôn giả làm khảo đầu giả chết ai thang bố con thảo siêu liều quả thảo quậy chê đề nghị trọng lập in hỏi bố nhẹ cùng kho bố tại con thảo chế miệng tệ y tiểu trao tại yết dấu hai nhung bùa ở chỗ mà nhung xoắn của yêu miền giảm phía hát ta bùa tàu tàu ya lùng nhau sản xuất xảy tại bên yêu miền hay sáu siêu tu con bùa yêu miền cần ya mai cần nhẹ để ghê nhà quả sáu tiệt bình miền nhà quả mấy phi thang bùa xoắn miền thăm sáu chế diệt cần ya mai nhau hỏi thành chân bầu thành chân chạy sau thành chân siêu điều bùa yêu miền nhà quả phi thang nhẹ thang hay nói ya sẽ chạy ye sẽ miền hồng miền mà hay có hay nhiều phải bằng tài hiện nay trả lục kia thằng con hỏi hay siêu liều tu bộ yêu miền nhiều hòa nó là lồng thiên chia bộ ai chủ mà những xoắn quốc yêu miền rằng tiếc phải mấy quốc hòa con universal or international written language phải thay hòa con ภาษาเขียนสากลyêu miền quân nhiệt xoắn yêu miền hay lồng kia yêu thông lõ tỏi sáu biển heo tỏi phi tháng dịch hiện nay Việt Nam lục địa tháng con mấy tháng này nó chủ nói con thảo siêu liều bây giờ yêu miền hòa kinh chỉ tháng bùa chuẩn miền siêu tu nó nên mà chỉ tiểu cháu ở chủ con nhỉ và mà hai con không dịch con không liệu hiện nay xây thô con tệ dịch kinh lục trên nhỉ hiện nay ha chuẩn miền nhà tại hiếu tu con bùa tu chia thảo tụng nàng nhận nàng tòn phải cầu sổ cầu phải cầu mai hên như nhung cả đai lâuอย่ามาเชียงโหởจุดกันphải ởจุดเปียกcầuช้ำcầuโหphải cầu hên nhưว่าแต่อย่างเงี้ยบัวyêu miềnอยากกินน้ำไงลูกน้อย yêu miềnกันไม่กันเนี่ยหลางยุงเป็นบัว yêu miền กันเนี่ยเจ็บป่าอีสานบัว yêu miền เยี่ยมหายอย่าทิ้วอย่างเงี้ยไม่เยี่ยมทั้งโลหลางหรือว่าลูกน้อยว่าบัวเปียวเกาเตะปูเปียวเยี่ยมปอมสิเยี่ยมได้นอนลงเดียเป็นสู่ yêu miền ไม่กันเนี่ยเตะปูเยี่ยมนอนลงเดียไปนั่งเป็นบัวในหลางนอนเนี่ยyêuฝุ่น yêu ฟ้าถ้านอนเตะปูอย่าเป็นเจียนอย่างเงี้ยไม่ให้ก้องบัวกันเนี่ย yêu หวาทั้งก้องนอนเตะปูมาบัว yêu miền เยี่ยมเนี่ยลงนอนแต่ปูเนี่ยจังไป yêu miền หวาไปลงเสา yêu miền จังเยี่ยมเตียนนอนแต่ปูเนี่ยเมียนอย่าไม่ให้ตกเสาเปลี่ยนเหี้ยวก้องเปี้ยให้หนูบัวอย่าไม่ให้yêuทงต่อยทั้งหลายบัวชิงตาออยจูมาหยุ่งจวงปู yêu miền จังเฟียเหยียดปูนินหายถึงบัว yêu miền ไม่ก้นเยี่ยมให้นอนแต่ปูอย่าให้ลงเปี้ยทุกyêuทงทุกหล่อต่อยตู้ถึงเปี้ยหล่อต่อยเสาเปลี่ยนเหี้ยวต่อยปีห้างถึงทั้งหลายเน้นชิงตาอย่าให้ถึงบัวเซียวเหลียวตู้ปัญญาวามีกับเหล่าแต่ yêu miền เยี่ยมให้นอนแต่ปูทั้งมา yêu miền จังเฟียลงเยี่ยมนอนแต่ปูเยี่ยว่าไฟจังทั้งมาอย่าหลงเย่หลงเจนเย่ยุง yêu miền เย่จังเฟียอย่าหลงเจนฟินห้างสิไฟห้างเหยียดนั้นเปียงเนาะดูยุงเปียงกันห้างเน้นไม่ให้โดยุงไฟเสียยุงเปียงกับสุนตาเก่าสวยเสียไฟไม่เจออีจ๋าลงเดียบัว yêu miền โรมันจังเฟียเก่าหอบเจียเอ็มนายลงเดียเป็นสู่นอมแต่ปงเอ็มนายลงเดียเยเมียนมันควรเยี่ยมหายอย่าไม่ลงเถาโรมันเยจังถ้าหายอย่าเสียใจถ้าก็บัวอย่าจวง yêu miền ไม่ควรเยี่ยมจงปัวไข่ปัวเหล่าปัวจะใจปัวไม่ปัวฝ่าปัวแคนาดาไปเยี่ยมให้นอมแต่ปงอย่าเสียใจลมจอยเปียกเหี้ยวตรงเฟียมตรงแห่งเจนส่วนมันไตหลงเจนเนี่ยผู้เปลี่ยนบัวลมจอยมันเสียให้ตายโหดอยู่ให้ตายทานหัวต่อยคนนินเก่าช้ำเก่าหางเจ็ดฝาวมางตาบัวจะเซให้เซียวเลี้ยวชาวจิบตุ้เต
ba yêu miền và sáu trong say ấy tàu của chơi lên nhỉ ôn bây giờ yêu phun yêu phá mình hồ các càng nhảy dẫm về nhảy ta sau hai nhung bố chúng ta ở chỗ đó yêu miền Roman giặc phía yêu miền xiang giặc phía phải xoắn quốc yêu miền giặc phía ta thánh siêu liều sau liệp thấy yêu miền nhẹ nhung nhung lồng chiến nhẹ chào lầu bố hai lồng yêu miền nhẹ nhung giặc phía siêu bố yêu miền nhẹ nhung nhung lồng chiến nhẹ chào phía siêu suốt dịch ta đâuเป็นsâu đào ta thang bùa phía tại cái châu đào cảnh đào nó lục chiến nhẹประเด็นnhung nhungทุกประเด็นทางหลวงเนี่ยเนาะเป็นจุดyêu miền mà chỉ nhung cái này phải chào lầu mà hai lồng tiệt biển miền phải tiền nhung hòa phía phải hai con tốt chủ Việt Trung tế bùa chính ta ói chủ lồng yêu miền nhẹ rằng phía hang nên chính ta hay thánh tiêu liều tụ nên nhẹ lấy hang lỗ của nó của nên thiếu mình phổ thiên giờ có ý chiều nên nhẹ nhung xây dầu hay nhung bùa nhung rằng phía có hai thánh tu bùa yêu miền dầu hay nhung bùa yêu miền nhiều có chủ lỗ nhung xem rằng ta siêu với nhấn tại chào lầu xía tiểu vốn mấy đầu tiền rằng thằng bố con hiện hỏi đến kênh pết nhục nòi tổ tàu chip bắt tổ sâu vật tổ dây phiêu lưu chỉ hỏi câu liều chùn xiển xế choáng yêu nhiên câu nhìn song yếm trình suối dễ tin yếm tẩy ga suối yếm bèn tin mùa giang tiền trà kẻ choáng giảm riêng là mà chiều này bố con lùng ba đầu tiên giảm tàn đắp nòng ngọt mày tây quảได้mà miền con chăm mà cháu mà miền lục cháu mà miền chúng chăm mà nó con bùa mấy căn can trên lục những xiềng rằng phía phải chiều xuất taเป็นsâu rằng siêu liều trên tham tạm lao này giờ sẽ hạt chụp mà miền cho tôi nhiệt xuống tôi con chia tạm tây quảเป็นหลงไฟไม่เป็นหลงโทบัวสวงเมียนสอบเซี่ยวเดียวเวยเถงยาวเถงสอชาวเถงตะมิงชอมบางกาโอเยมิงย่อก้องเตียนดูว่าห้าลายเนี่ยแรงจริงว่าที่แปดเป็นภาษาห้าเทียนแต่บัวอ่อยแรงจริงเขาบัวหยัดช่วงดูว่ากับโยกกับต่อยกับทรงเมงโซดูว่าเรานอมอีเวนต์หน้าออกแต่พวกแรงจริงแต่แรงจริงไปว่าคุณบัวหยัดช่วงแล้วก็บัวไฮโตยูเมียนเสียงดังบัวข้างนอโตแล้วก็ไฮโตเจ็ดท้ายเนี่ยหนึ่งข้างว่านอออกเยี่ยเปลี่ยนซอยตะอย่างตัวจำตัวก้อมบัวออกหรือว่าสุเมธประสิทธิ์สุดโทแรงจริงเท้าเพ่งเหยวสาว CMG สาวเหยียดช่วงบัวอยู่เมียนเดียนไทยพวดแต่ว่าบัวตุตาปวงนอมแต่ว่าวีตุกองเถานั่งให้นอให้จุนว่าอยู่เมียนเนี่ยว่าชาวจากเมียนโอกาส and I would like to thank you Ajahn Jennifer that offer us to use your place to have this event and I hope that in the future we might be able to come back and seek your help again. Thank you very much. So, đã lại như vậy, lãng trình nghe điều càng quả, yết tài lãng trình tiền hùng siêu, tiền hùng giấy xuất tính yêu miền.
Diệp nhảy phiến yêu miền, có phun gián, có sợi chiều tình, có sợi yếm. Nhảy tài lén gì, thải quốc chiêu, phàm tài tỏ chìa, xómเป็นแซง lén riêng coi hủy, tú phạm quảng, có yêu có quốc, cấp sông mình. Chia bé nhàng chia mía, không quảng tỏi, y thoại tạo gà, chuẩn còn nhuận. Cắp tỏi, cắp nhau, dấu phục tạ. Cả hai hiên, yêu nhìn, tú bèn on. Thấy ên, thấy phúc, thấy yêu phun. Siêu liều, yêu phím, mình hồ hiên. Phun rụt choang, mình hồ gà. Quần rằng, cắp chun, thấy yêu miền. Thôi lẽ chịครับ เราจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ถามนักวิทยากรทั้ง3ท่านใช้เวลา10 นาทีนะ10 นาทีสุดท้ายจะขอให้เวลากับพี่เจียมที่จะนำเสนอแนวคิดการอนุรักษ์วิถีชีวิตและวัฒนธรรมทุเรียนแล้วก็พวกเราจะต้องออกจากที่นี่5 โมงตรงใช่ไหมอาจารย์เจนนิเฟอร์ 5 โมง We have to leave at like 5 p.m. sharp, or just a little bit. Okay. เสร็จได้พอสมควรสัก1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงใช่ไหมโอเคครับอาจารย์เดี๋ยวเรานั่งอยู่ที่เดิมก็ได้เพราะถ้าถามก็คงได้ยินด้วยกันเนาะอยู่ที่เดิมก่อนก็ได้เพราะเดี๋ยวมีคำถามที่ตรงกับท่านจะได้ช่วยตอบ มีใครแชร์ไหมคะ เอาถามก่อนเดี๋ยวค่อยไปแสดงครับเชิญครับในออนไลน์ไม่มีคำถามนะครับในออนไลน์ที่คนตอบคนอย่างเดียวครับไม่มีใครเริ่มผมเริ่มนะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ผมไม่ได้ถามวิทยากรได้ไหมเชิญครับถามผมถามอาจารย์เซเว่นด้วยประสบการณ์ที่เขาหายคนแค่เปล่าเวลาต้องพูดเขาไม่พูดผิดเยอะๆไหนอาจารย์พูดเลยก่อนให้เยอะกันอยู่มาการร่วมของอาจารย์เขาตรวจเยี่ยมส่วนเขาต้องเสียพวกเราโชว์พวกโชว์ต้องการพัฒนาพวกอาจารย์ต้องเยี่ยมสรุปสั้นๆคุณก่อนต้องวงในเนี่ยที่หายไปตัวนี้พวกยุ่งเดี่ยวโจมยุ่งเดี่ยวไม่การต่อเนื่องเดี๋ยวเองสำคัญที่สุดยังไงพอท่านหายโตอย่างไรน้องลักษณะนี่เองให้มีทุกเนี่ยเลยเพราะว่าบางอย่างว่าหมายเจนน้องเจ้าน่ะบัวขั้นหวังต้องเป็นชุมชนเสาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนิมจะรับช่วงออกก็ไม่ว่าฮะยิ่งบังคับยุ่งกว่าบัวเยวสั่งบัวฝุ่นแต่ออกบัวจุหล่อเจ้าแต่บัวเยวัฒนธรรมบัวเยการเรียนรู้อย่างละหาเหยียดเท่าบัวเยพอต้องแต่บุคคลหวังก้องเหยียดพอต้องนะมาจากครูมาเรียนครูถึงเจ้าต้องมีตัววิหลักสูตรท้องถิ่นหรือว่าบัวโจหลักสูตรจางเสร็จแล้วจะมีหนุ่มตัวดูนะตัวชะตาปุ่นก็ห้างฝั่งคาเลยเยอะตัวเจ้ายาวตัวชุดเดี๋ยวจะแค่จังอยู่ตัวแต่ยาวที่น่ะมิงเบื้องต้นเกี่ยวว่าชุมชนมียาวเมียน10 เมตรละหายเต่าครั้งนั้นเต่าน้อยน่ะคอยได้อย่าแปะจาเต่าคอยมีกลัวหายเนี่ยจึงจุ่มเต่าฮะก็จบนั่นมาตีเต่าฮะน่ะบัวถ่ายทอดตามน่ะบัวกล้องบัววิ่งตัวมันปั่นแต่ก่อนน่ะอีสันชุดวัฒนาชัยวะชุดบัวเปียเต่าแต่ให้จบวิญญากรน่ะอย่าแปะเต่าเสกบัวเปียเต่าอุปกรณ์กันบัวเมียนปลูกอย่างแบบปรุงกันเมียน10 เมตรกันเมียนส่งเมียเจริญทุกปัญหาฮะเดี๋ยวเขาต้องตัวเราสุดเดียวเขาต้องเมียนะหรือพอโรงเรียนเนี่ยมันเสียบุญเมียนออกเราไม่ให้โจ
Ô là đô hả tiền khu tôi mới hiếu nè nó giáo tôi lẹ khu ở tôi mình úc lôm chỉ đảng là nó cóช่วยไฟออกอนุบาลน่ะตุ้งยาวเมียนหวานตุ้งจะบ่มีหวานนะวะยาวจะให้หวานอยู่หั่งอีก็ไอ้บัวตองไอ้บัวยาวเมียนป้องหัวเมียนขนาดบ่ได้ว่าทิ้งเมียนคูแต่ยาวเมียนหวาด่างเนี้ยอนุบาล1 2น่ะก็ขนาดนะบ่ยินไปชื่อให้อ่ะที่เขาจะโหทิ้งอยู่มาย่านทิ้งอยู่เตยเองมาย่านทิ้งเตยเองว่ามาเมียนให้ยาวนะมาจากนั้นเราก็หนุ่มชื่อบุภาษานั่นนี่ได้จบเนี่ยหรอก็ได้ฮะล่ะดุนบุตรเปียอบตอบตละหาบุตรจะโซปุณบัวปุณบัวเพ่งชิงหล่อยานตั้งงบประมาณไปชิงปิดแซงยันไหนชุมชนในกันยาวแต่ทิ้งตัวดุนป้าฮะหมิงดาวก็หนุ่มไม่โครงการติดตามตัวบุญเยกิจกรรมสนะอีสันเจ๋งบุญเยโซแต่บ่ออกยาวที่อยู่มาเนี่ยแต่ว่าตอนมิงยาวน่ะนะไม่เหมือนเสือจันน่ะนี่เตี้ยฟีกน่ะนี่หมั่งบัวก้องหม่งเจนหรอกบัวตองน่ะพระจันทร์บัวยาวแค่บ่าวแค่จังที่ยังแค่บ่าวแค่จังยาวตัวเยี่ยมนี่โหยาวเท่าเก่านี่หรอเยสุดตาลิซนะไม่เหมือนยาวสัญญาตอนนี้เสียจนแต่ยาวก็โดนออกก้องแค่จังน่ะนี่ให้คะแนนสูงให้นะคะแนนได้สี่คะแนนนะเราปุ่นดูอีคะแนนไปคะแนนเล็งฮะแต่ก็ตัวคุณภาพพอต้องไหนตกต่ำแน่นี่ขนาดนะนี่ขนาดเพราะนั้นบนเย่หลักสูตรยูเมียนโซนี่หลักสูตรโซจังสิแล้วปะบทตอมตัวมิงย้ำตัวผู้สินี่คือในการตอบสนองของภาครัฐออกกระทรวงศึกษาน่ะมิงเถาบนยี่ตองมิงเถาปวดกล้องตูบเยี่ยมภาษาแม่น่ะหนุ่มเจ็ดออกมาจะว่าหนุ่มเจ็ดน่ะดูกล้องบุญญามาแต่บุญญาออกแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่เกี่ยวบุญญามาเนี่ยสูบเป็นหนึ่งเดียวดีเบิร์ดเพราะนั้นต่อเหยียดเขาตองน่ะเนี่ยเป็นตุเนี่ยเนี่ยก็อย่างนี้นะ นะครับแต่อีจันทิวเมียแต่ชดนโยบายทางภาษาชดใต้หรือว่าเสบัวหกจุกองบัวว่าหกตรงเนี้ยคูติงไม่เลยเนี้ยเซียวบัวเนี้ยว่าเสคงจะติ่งใต้เนี่ยเจ้าอะแองว่านายเพียรชดใต้เนาะอีจังบัวตรงว่าชาวเขาวัดโจว่าไหนจำไม่ลงอ่ะนี่บัวหลงแต่ว่าชาติพันธุ์หรือว่าเป็นว่าวิชาการเนี่ยหวานแต่ที่เป็นไหนแต่ว่าท้องถิ่นเนี่ยครูนิบการเก่งหิวปะบัวหิวเร็วมันบัวนิมบัวอ่ะ ก็คุณก็โอกาสมีโอกาสนะจะว่าคุณบุกจะเป็นเจ้าไหนบัวจะมีได้เขาจนเขาดูต่อท่านน่ะหนักเขาสู่ระดับในการเขตแพทย์ระดับกระทรวงระบุไม่เขาที่บัวหนาไปเยี่ยมตอนนี้วันนั้นเนี่ยระดับด็อกเตอร์ออกทำระดับป่าผมเปล่าผมเปล่าแต่ไปแต่ป้าก็มีโยบัวเกี่ยวกับเราประชุมสมาคมไปก่อนว่าkalau hanya ada yang tamu apa mau pagi ini apa punya itu benar lihat pada semua bumi mana saya pak bukan mencuri nunya butuh sosok pun buat itu sama ini tinggi saya butuh siang dan ada jenis ini hotelnyaนะbutuh itu 2 วิธีการที่หลายระบบออกทั้งสื่อที่บอดูบนเทคโนโลยีอะไรตอนเป็นตั้งหัวสั่งหัวจังอาจารย์นิจว่าจิตขนาดใหญ่เนี่ยก็ดร.ประสิทธิ์ปรับปรุงความเปลี่ยนแปลงออกเทคโนโลยีออกการเรียนรู้เนี่ยกลับกลายเป็นหนุ่มโทรศัพท์หนุ่มเนี่ยนะตรงนี้เราก็ต้องก้าวให้ถึงแล้วก้าวขนาดนั้นอาจจะมาการ
có miền Trung nhân quả căn này ok là gì nhưng mà ta sợ chỗ này cái lính thảo sao mài dùng chế mà thế Jan Hoi tham tài đâu mà tham tàu ở chỗ can chuẩn béoเป็นปัจจันทอยเนาะนายนมว่าอดต้องแย่ว่านมชงแย่มาปัวเต่าจังขลมว่าลงด้านหน้าจังยาวจังขลมว่าเห็นว่าสังคำเพงแย่หดต้องคุงจาเนี่ยหดต้องอีนมตองเห็นว่าปุนลงหรือว่าอย่าต้องว่าบุเจนมเจียงโหหิวบาดว่าปุนฝึกช่วยกินวิชาพิเศษเพราะว่าชมรมภาษาล้านนาเนาะจันจันทอยบ่าย3 โมงเยี่ยมได้มิ่งว่านี่เจ็บปวดเนี่ยต้องเขาว่าปวดต้องแต่นิบกองแต่ว่าอันให้จิบใต้มังยาวนี่เมียนอย่างเจ๊สิตรงว่าพุงเจอเนี่ยเขาต้องชาวว่าชมรมอนุรักษ์ภาษาล้านนาแต่ยาวล้านนาจังกองจังขลมว่าrất làโอเคก็อันนี้เวลาเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะทีนี้เรายังเหลืออย่างบางเรื่องเนี่ยเราสามารถไปคุยกันนอกรอบได้ปรึกษานอกรอบได้แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องได้รับการพรีเซนต์ในวงนะคะทีนี้ก็จะขอเชิญคุณกิติศักดิ์รัตนกระจ่างคีรีนะคะซึ่งพี่เจียมใช่ไหมคะก็พี่เจียมเนี่ยก็ได้เป็นสภาทำงานอยู่ในสภาชนเผ่าพื้นเมืองด้วยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ได้ไปประชุมที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรมาค่ะเขาก็จะมานำเสนอแผนงานปกป้องคุ้มครองวิถีชีวิตและวัฒนธรรมอิวเมียนบางทีพี่เจียมอาจจะได้บอกด้วยว่าทำไมเราควรจะต้องผลักดันพระราชบัญญัติชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองด้วยนะคะแล้วยูเนียนเราเนี่ยจะได้อะไรจากพระราชบัญญัตินั้นอาจจะเร็วๆสั้นสั้นๆก็ได้นะครับคือสั้นๆก็คือให้ไปอ่านเองจบเลยเอายาไปนิดนึงเอาให้ใจคนมาแล้วกันตั้งกล้องที่ได้เห็นได้ โอเคเนาะเดี๋ยวพอดีว่าเอกสารที่กรรมาธิการวิสามัญเอาพิจารณาเนี่ยยังไม่ฉบับสุดท้ายที่จะเผยแพร่เนาะแต่ก็เอาไว้ดูไปในเรานะก็ไม่มีปัญหานะครับเอาไว้ดูว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วเนาะก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการคุ้มครองและก็ส่งเสริมวิถีชีวิตเนาะนะครับตอนนี้ก็คือเขาใช้สองคำกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองครับคือสองคำนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับว่าไอ้โดยเฉพาะคำชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยคือโดยงานอื่นไม่มีปัญหานะครับยกเว้นกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็สภาความมั่นคงแห่งชาติก็กรมส่งเสริมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพครับ3 องค์กรเนี่ยเขาแท็กทีมกันไม่เอาเหตุผลที่เขาไม่เอาก็คือเขากลัวว่ามันจะเป็นประเด็นของความมั่นคงแล้วก็เป็นประเด็นเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนพูดชัดเพราะเขามองว่ากลัวว่ามันจะแล้วเขาพยายามไปเชื่อมโยงกับ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือเป็นประเด็นที่คุยกันวันที่16เนี่ยก็จะไปคุยกับสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจกันในเรื่องนี้เพราะว่าประเด็นที่พวกเรานำเสนอมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความมั่นคงไม่ได้เกี่ยวกับการแบ่งแยกดินแดนแต่ตอนนี้ก็คือว่าการที่พูดภาพรวมเนาะพูดภาพรวมว่าตอนนี้เนี่ยคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยอาจจะถูกบรรจุอยู่ในนิยามคำว่าชาติพันธุ์ครับคำว่าชาติพันธุ์เนี่ยคือเขาตอนนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า
กลุ่มคนที่อาศัยนี่คือนิยามนะกลุ่มคนที่อาศัยเป็นกลุ่มเดียวกันหรือหลายกลุ่ม ซึ่งมีถิ่นฐานในประเทศไทยและมีอัตลักษณ์และการสั่งสมทางวัฒนธรรมภาษาวิถีชีวิตภูมิปัญญาและความเชื่อตามจารีตประเพณีอันนี้ก็คือที่เขานิยามเอาไว้กันแต่พวกเราก็พยายามที่จะเสนอให้เพิ่มคำว่าหมายรวมถึงชนบทพื้นเมืองนะครับตรงนี้คืออย่างน้อยที่สุดคือถ้าเราได้เป็นเราจะได้คำนี้ไว้เป็นสับเซตของชาติพันธุ์นะครับคืออย่างน้อยก็มีคนเสนอว่าให้มีติ่งเล็กห้อยไว้ก่อนอนาคตค่อยไปขยายอย่างน้อยขอให้มีอ้างอิงไว้สักจุดหนึ่งนะครับแต่ที่พวกเราอยากได้ก็คือมีคำนิยามเฉพาะของคำว่าชนบทพื้นเมืองอีกนิยามหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้คือกฤษฎีกาเนี่ยเขาพยายามมองว่าคำนิยามระหว่างชาติพันธุ์กับชนบทพื้นเมืองเนี่ยมันคล้ายๆกันดังนั้นเนี่ยถ้าให้เอาคำว่าชนบทเมืองเป็นสับเซตของคำว่าชาติพันธุ์เนี่ยน่าจะยอมรับได้คือพูดง่ายๆแล้วนี่กฤษฎีกาเนี่ยเขาไม่ติดใจแล้วนะที่เขาจะยึดรับคำนี้ถ้าเขียนเป็นสับเซตของคำว่าชาติพันธุ์คือกฤษฎีกาเขายอมแล้วนะครับแต่ที่ยังไม่ยอมคือสปช.กับกระทรวงการต่างประเทศแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาผ่านกรรมาธิการวิสามัญแล้วเนี่ยเอากฎหมายไม่เข้าในสภาใหญ่คือคนที่เขาอยากฟังก็คือกฤษฎีกาเกิดกฤษฎีกาเป็นคนที่เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายที่ต่อสู้กันอยู่อันนี้เป็นภาพรวมนะที่ว่าการใช้ชื่อคำนี้เหตุผลที่เราต้องใช้คำนี้เพราะว่าอะไรครับประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าถ้ากลไกในประเทศเนี่ยไม่เพียงพอที่จะคุ้มครองที่ของเราต้องใช้กลไกต่างประเทศมาช่วยเพื่อที่จะทำให้สิทธิ์ของเราเนี่ยเข้าได้เป็นที่นี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับถ้าเรามองย้อนไปในอดีตตั้งแต่ในกลุ่มแคนาดากลุ่มอเมริกาแรกที่เขาไปใช้วิธี UN เหตุผลหลักๆก็คือว่ากลไกในประเทศไม่เพียงพอที่จะคุ้มครองส่งเสริมสิทธิของเขานั่นเขาจะต้องวิ่งไปที่ UN ที่จะไปเรียกร้องสิ่งที่มากไปกว่าที่มีประเทศเขามีเนี่ยจะคุ้มครองสิทธิของเขานอกจากนี้ก็คือของเราคงไม่ได้ต่างกันทำที่ตรงนี้แล้วก็กฎหมายฉบับนี้มันแค่คำหรือสองคำคุ้มครองแล้วก็ส่งเสริมวิถีชีวิตนะครับทำไมถึงต้องใช้คำว่าคุ้มครองมาก่อนนะครับคือตามหลักการเขาบอกว่าสิทธิที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยรัฐต้องคุ้มครองดังนั้นเนี่ยคำคุ้มครองต้องมาก่อนเสร็จแล้วเมื่อคุ้มครองสิทธิที่เรามีตั้งแต่เกิดแล้วเนี่ยรัฐถึงค่อยมาส่งเสริมอันนี้คือคำที่ใช้นะคุ้มครองส่งเสริมเป็นคำที่ใช้ครับก็กฎหมายร่างกฎหมายฉบับนี้มีหมด6 หมวดนะครับเนาะบทเกริ่นนำก็เป็นเรื่องคำนิยามที่ผมบอกแล้วนะว่าคำนิยามที่ติดอยู่คำว่าชนเผ่าพื้นเมืองที่ยังไม่ผ่านนะครับคือสุดท้ายอาจจะต้องไปโหวตกันในเวทีวันที่22 สิงหาคมคือถ้าโหวตเนี่ยคะแนนของเราเนี่ยอาจจะสู้เขาไม่ได้เพราะ42 เสียงเนี่ยพวกเรามีแค่14 เสียงถ้าบวกก้าวไกลอีกประมาณ7ก็เท่าไหร่21 เสียงขณะที่42เนี่ยก็เราจะแพ้เขาไว้1-2 คะแนนนะครับก็คือถ้าสสอื่นถ้าเขาไม่ล็อกโหวตไว้ก่อนเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์โหวตชนะอยู่แต่วิธีการก็คือว่าถ้าเราอยากจะมีการถกในสภาใหญ่แล้วก็ขอแขวนเอาไว้คือเราขอใช้สิทธิ์ของกรรมาธิการเนี่ยแขวนชื่อนี้ไว้แล้วไปถกกันต่อในเวทีใหญ่แล้วก็เป็นอีกยกหนึ่งที่เราจะสู้ครับและกฎหมายอันนี้เนี่ยมี6 หมวดครับแล้วเราจะได้อะไรบ้างครับหลักๆนะครับเนาะในเรื่องของหมวดที่ 1เนี่ยเป็นบททั่วไปเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องของสิทธิที่จะได้ทันทีหลังจากกฎหมายผ่านสิทธิอันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับที่เขาเขียนเอาไว้นะครับสิทธิอันที่ 1เนี่ยเขาพูดถึงว่า
เอ่อกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยมีสิทธิในการส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูนะครับ ซึ่งภูมิปัญญาศรัทธาความเชื่อภาษาขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตอันดีงามอันนี้เขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เราเขียนข้อห้ามมาด้วยนะว่า ห้ามแบบสมกลมกลืนทางวัฒนธรรมศาสนาเนาะอันนี้เขาเขียนไว้เลย เพราะว่าในอดีตมันมีเรื่องของ assimilation ใช่ไหมมีเรื่องของ integration พวกเนี้ยครับการสมกลมกลืนต่างๆคือกฎหมายฉบับนี้เขียนไว้ว่าการทำแบบนี้จะทำไม่ได้นะครับแล้วก็ซึ่งคำว่าจะทำไม่ได้เนี่ย มันจะนำไปสู่เรื่องของการเขียนบทลงโทษในหมวดที่ 6เพราะกฎหมายมันมีการเขียนข้อห้ามเอาไว้ดังนั้นเนี่ยการมีข้อห้ามเนี่ยก็จะนำไปสู่การเขียนบทลงโทษอีกประเด็นหนึ่งพูดถึงเรื่องของสิทธิในการจัดการศึกษาด้วยภาษาของตนเอง อันนี้เขียนไว้ชัดเจนนะครับในกฎหมายฉบับนี้นะก็อีกอันหนึ่งก็คือพูดถึงว่าเราสามารถเนี่ยเข้าถึงสิทธิในที่ดินทรัพยากรและก็สิ่งแวดล้อมสิทธิในที่ดินและทรัพยากรเนี่ยมันจะมีข้อย่อยมันอีกครับในเรื่องของการจัดการอนุรักษ์บำรุงรักษานะครับ แล้วก็สิทธิในเรื่องของการดำรงชีวิตตามจารีตประเพณีดั้งเดิมนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของสิทธิที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับเช่นว่าไม่มีการเอาวัตถุอันตรายมาทิ้งอะไรสิทธิของตัวเองก็สิทธิได้รับการคุ้มครองต่างๆโดยที่พูดถึงว่าโครงการพัฒนาใหญ่ๆที่จะลงในพื้นที่เนี่ยเขาต้องขอเอฟเฟกต์ใช่ไหมครับเขาต้องขอสัญชานุมัติ จากชุมชนก่อนอะไรต่างอันนี้ก็เขียนเอาไว้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้แง่ของสิทธิที่จะได้ทันทีนะครับ แล้วก็มีสิทธิในเรื่องของการที่จะทำรงรักษาแล้วก็ฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจวัฒนธรรมและสังคมของตนเองอันนี้เขาก็เขียนไว้นะครับ สิทธิในเรื่องของการได้รับข้อมูลข่าวสารเนาะข้อมูลข่าวสารที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายเข้าใจง่ายอะไรต่างๆก็มีการย่อยด้วยนะครับ แล้วก็สิทธิในการเข้าถึงสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับเนาะอันนี้ก็คงเป็นสิทธิที่เขาเขียนเอาไว้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแต่หลายชุมชนเนี่ยมันเข้าไม่ได้เพราะติดกฎหมายป่าไม้ครับก็คือสิทธิที่ประมาณ5-6 ประเด็นเนี่ยเป็นสิทธิที่ถ้ากฎหมายนี้ผ่านชุมชนเนาะที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์หรือว่าชนเผ่าพื้นเมืองก็จะได้รับการคุ้มครองได้กฎหมายแบบนี้นะครับแล้วก็จากนั้นก็จะมีเรื่องของหมวดที่ 2เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ คือคณะกรรมการเนี่ยจะเป็นคณะกรรมการระดับชาติซึ่งจะมีนายกหรือว่ารองนายกที่รัฐมนตรีรองนายกที่นายกมอบหมายแล้วก็มีผู้รักษาอาการอยู่2 กระทรวงคือกระทรวงวัฒนธรรมกับกระทรวงพม.นะครับเนี่ยเขียนเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีประธานสภาจังหวัดพื้นเมืองมาเป็นประธานคนที่ 3เข้ามาคือบทต่อไปบทบาทที่เราก็จะมีเยอะขึ้นการแง่ของการเข้าไปนั่งในกลไกระดับชาติก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิครับแล้วก็จะมีองค์กรพัฒนาเอกชนครับก็จะมีตัวแทนของพวกเราเนี่ยที่ได้รับการคัดเลือกจากสภาอยู่9 คนที่จะเข้าไปอยู่ในบอร์ดระดับชาตินะสรุปคือพวกเราจะมีตัวแทนอยู่ประมาณ13-14 คนในบอร์ดระดับชาติขณะที่บอร์ดของภาครัฐเองที่เป็นกลไกโดยตำแหน่งไม่ว่าปลัดกระทรวงต่างๆเนี่ยประมาณ13 กระทรวง13 คนแต่สิ่งที่ต่างกันคือถ้าใครได้ผู้ทรงเยอะกว่ามันจะได้เยอะกว่านิดนึงแต่ว่าไปโหวตกันในเวทีระดับชาติมันก็สูสีกันอยู่เนาะคำในเชิงของการต่อรองในการอำนาจเนาะนี่คือหมวดที่ 2นะครับเอาที่สาระสำคัญส่วนในหมวดที่ 3เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของกลไกซึ่งเดิมทีเนี่ยในร่างกฎหมายจะมาเนี่ยเขาใช้คำว่าสมัชชาเนาะซึ่งเราไม่เห็นด้วยกับคำว่าสมัชชาเพราะสมัชชาเป็นแค่การประชุมเฉยๆคือของเราเนี่ยมันมีมากกว่าเพราะว่าสมัชชาคือ
เราอยากได้กลไกที่เอามาทำงานได้ คือเรายกกลไกของสภาฉบับบ้านเมืองตอนนี้ยกเข้าไปไว้ในกฎหมายฉบับใหม่ทั้งหมดเนาะเรายกเข้าไปหมด คือกลไกตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวแทนกลุ่มละ5 คนเนาะไม่เกิน5 คนมีหญิงชายเยาวชนอะไรต่างๆจะอยู่แล้วก็จากนั้นก็จะมีคณะผู้อาวุโสนะครับก็จะมีคณะกรรมการบริหารต่างๆก็จะใช้กลไกของสภาฉบับเมืองหน้าปัจจุบันเนี่ยนะซึ่งในกฎหมายนะถ้ากฎหมายผ่านก็ต้องมาเริ่มใหม่หมดเนาะว่ากลไกที่เรามีอยู่แล้วนี่เรามายัดเข้าไปในกฎหมายใหม่เกือบทั้งหมดครับส่วนที่ยังตกกับทางศูนย์มนุษย์ไม่ลงตัวก็คือว่าพวกเราอยากได้สำนักงานของเราเองการทำงานครับการทำงาน แต่ว่าทางศูนย์มนุษย์เองเนื่องจากเขาต้องเป็นกองเลขาให้กับกฎหมายนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยศูนย์มนุษย์เองก็บอกว่าเขาอยากจะทำหน้าที่ธุรการให้พวกเราทั้งหมดแต่พวกเราก็ยืนยันว่าพวกเราอยากจะมีสำนักงานของเราเองแต่สุดท้ายเขาก็ให้พวกเราเนี่ยไปเขาเขียนอำนาจหน้าที่เอาไว้ในหน้าที่ของสภาจะบอกเป็นเมืองเนี่ยว่าให้สามารถที่จะไปออกแบบโครงสร้างไปเขียนอะไรเองได้นะนี่ก็คือเขาให้สิทธิ์เราในการเพิ่มได้ก็ทำให้ยืดหยุ่นมากขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อยุติเนาะก็โดยสรุปก็คือว่าเราจะมีกลไกภาคประชาชนซึ่งเป็นกลไกทางการเนี่ยนะอยู่ในโครงสร้างกฎหมายฉบับซึ่งบทบาทหน้าที่ก็คล้ายๆกับตัวอำนาจหน้าที่ที่พูดไปเมื่อกี้6-7 ประเด็นคล้ายๆกันมันจะล้อกัน แต่ประเด็นหนึ่งที่เรายังไม่ได้ข้อยุติก็คือ เราอยากให้ตัวสภาเนี่ยเป็นนิติบุคคลด้วยครับเราอยากให้ตัวสภาชาติพันธุ์และฉบับเป็นเมืองเนี่ยเป็นนิติบุคคลเพราะว่าเราสามารถที่จะเซ็นสัญญา เราสามารถที่จะซื้อที่ดินมันจะซื้ออาคารเราสามารถที่จะระดมทุนอะไรต่างๆเข้ามาเพิ่มซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทางฝ่ายรัฐบาลเขายังไม่ยอมเขายังอยากให้เราอยู่ภายใต้ศูนย์มนุษย์เขาบอกว่างบประมาณที่ผ่านจากรัฐบาลผ่านศูนย์มนุษย์ผ่านมาให้เราเนี่ยนะครับถ้าใช้กลไกที่ผ่านศูนย์มนุษย์เนี่ยเราไม่ต้องไปวุ่นวายกับเรื่องของการถูกตรวจสอบโดยสตง.แต่ถ้าเรายืนยันที่จะจัดการเองเนี่ยเราต้องสู้กับสตง.เขาก็บอกว่ามันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยากนี่คือจากคนที่มีประสบการณ์เขาเล่าให้ฟังแต่เราก็อยากได้สถานะนิติบุคคลอยู่นะก็ยังนิติเรื่องนี้นะครับก็จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของหมวดที่4จะเป็นเรื่องของระบบฐานข้อมูลวิถีชีวิตแล้วก็ประวัติศาสตร์ครับข้อนี้เนี่ยมันจะการเรื่องของเราแยกเป็นหมวดเฉพาะเพราะเขาให้ความสำคัญของการทำข้อมูลครับต่อไปกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยถ้าไปใต้สมสเนี่ยเขาตอนนี้เขากำหนดไว้ที่60 กลุ่มชาติพันธุ์แต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นใช่ไหมครับที่อาจารย์เองเขาก็บอกว่ามีเท่าไหร่78ใช่ไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ข้อมูลของกลุ่มไหนถ้าใช้ของมหิดลก็ประมาณ70 กว่าเพราะมันแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆไปอีกถ้าใช้ของสมสเขาใช้ที่60 กลุ่มนะครับก็จะใช้ตัวนั้นไปก็จะมีเรื่องของข้อมูลเนาะที่จะเป็นเรื่องเป็นราวที่จะมาทำด้วยกันซึ่งในการทำงานก็จะมีการจัดตั้งคณะอนุกรรมการเนาะซึ่งจะมีสัดส่วนของพวกเราอยู่ในนั้นด้วยที่จะเข้าไปช่วยกันทำข้อมูลซึ่งข้อมูลตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์มันจะไปโยงกับเรื่องของหมวดที่5เรื่องของพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตชาติพันธุ์และจังหวัดพื้นเมืองคือหัวใจของกฎหมายฉบับนี้ก็คือพื้นที่คุ้มครองที่เขาพยายามจะเสนอซึ่งตอนนี้เนี่ยภายใต้มติครม.เป็นวิถีชีวิตของกะเหรี่ยงและชาเลนเขาประกาศเป็นแล้ว23 ชุมชน23 แห่งแต่ว่าถามว่ามันถูกต้องไหมก็ยังไม่ถูกต้องเนาะเพราะว่าแต่เขาก็เป็นการคล้ายๆว่าทำ MOU ร่วมกับหน่วยงานรัฐอยู่ดังนั้นเนี่ยกฎหมายฉบับนี้นะถึงแม้มันจะผ่านเนี่ยกลุ่มที่ประกาศไว้23 กลุ่มเนี่ยก็ต้องมาเริ่มใหม่คือเขาช่องใหม่หมดตั้งแต่อาจจะไม่ต้องใช้เวลานานเพราะเขามีข้อมูลพร้อมหมดแล้วก็คือทำให้กระบวนการเร็วขึ้นการประกาศจากบางที่อาจจะใช้เป็นปีเนี่ยจะใช้น้อยกว่านั้น
ข้อมูลทุกอย่างมีแล้วก็แค่ทำ MOU ทำอะไรต่างๆคือเรื่องนี้เนี่ยจะถูกคัดค้านอย่างหนักจากกระทรวงทรัพย์ครับเพราะกระทรวงทรัพย์เกรงว่าเอ่อกฎหมายฉบับนี้จะไป overrule ก็จะไปทับกฎหมายของเขานะครับทำให้กฎหมายของเขาเนี่ยมีปัญหานะครับเขาเกรงว่าเราจะเอาป่าไปทำอย่างอื่นหมดนี่ก็คือเขาก็เลยคัดค้านอย่างหนักแต่กฤษฎีกาก็พยายามช่วยกฤษฎีกาก็บอกว่า ก็เลยเขียนให้ว่าก่อนจะทำพื้นที่คุ้มครองเนี่ยต้องเปิดพื้นที่ให้มีคุยกันทุกฝ่ายถ้าอยู่ในพื้นที่ของอุทยานก็เอาอุทยานมาคุยแล้วทำ MOU พื้นที่ของป่าสงวนก็คุยกับป่าสงวนต่างๆคือหน่วยงานอื่นไม่มีปัญหาเรื่องป่าไม้เนาะที่มีปัญหาแต่เขาก็เปิดช่องให้ว่ามีพื้นที่เจรจาต่อรองเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาพื้นที่คุ้มครองก็ในเชิงการดำเนินการก็จะมีอนุกรรมการมาชุดหนึ่งดำเนินการในเรื่องนี้ซึ่งในการดำเนินการก็จะมีขั้นตอนของการหนึ่งก็คือชุมชนแสดงความเจตจำนงว่าอยากจะทำพื้นที่คุ้มครองสองเพื่อแสดงความเจตจำนงที่จะทำแล้วเนี่ยสองก็คือต้องทำข้อมูลเนาะข้อมูลประวัติศาสตร์ชุมชนข้อมูลอะไรต่างๆข้อมูลแผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดินจนสุดท้ายก็คือทำธรรมนูญนะครับธรรมนูญของชุมชนที่ว่าจะใช้ที่ดินยังไงจะใช้อะไรต่างๆพัฒนายังไงนะครับจนสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเสนอให้กับคณะกรรมการใหญ่อนุมัติอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะประกาศเนาะอันนี้ก็คงเป็นไฮไลท์ข้อดีก็คือว่าถ้าชุมชนไหนถูกประกาศแล้วเนี่ยมีการเจรจาเซ็น MOU แล้วเนี่ยเรื่องของการใช้พื้นที่มันก็จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าณปัจจุบันคือณปัจจุบันเนี่ยไปใต้กฎหมายของกระทรวงทรัพย์ป่าไม้อุทยานเนี่ยถ้าเป็นของอุทยานเขาให้เช่าแค่20 ปีใช่ไหมครับไปใต้กฎหมายใหม่ถ้า20 ปีไปเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะต่อหรือไม่ต่อก็ยังไม่รู้คือจากเดิมเนี่ยชุมชนอยู่ได้ตอนนี้กลายเป็นชุมชนเช่าที่นะครับเช่าที่เองอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่คุยกันก็เป็นหมวดที่5นะที่เถียงกันค่อนข้างเยอะกับกระทรวงทรัพย์ในเรื่องของดินและป่าไม้ก็หมวดสุดท้ายคือหมวดเรื่องของบทลงโทษนะครับในนี้มันมีพูดถึงเรื่องของการดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าต้องมีบทลงโทษด้วยคือการดูหมิ่นเหยียดหยามเนี่ยไม่ใช่เป็นรายบุคคลนะแต่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเช่นเขาในหนังสือพิมพ์บางครั้งที่เราเห็นว่าเราออกข่าวบ่อยๆสมมติว่าเขาระบุว่าเขาก็ค้ายาบ้าใช่ไหมทางที่เขาน่าจะระบุเป็นตัวบุคคลเขาบอกเขาก็เนี่ยมันจะเหมารวมคือภายใต้กฎหมายนี้ถ้าสื่อออกเหมารวมแบบนี้นะจะผิดกฎหมายฉบับนี้ทันทีก็อาจเป็นการดูหมิ่นดูแคลนแล้วก็เกิดการละเมิดสิทธิในลักษณะกลุ่มนะครับอะไรก็เก็บเอาไว้แต่ว่าเรื่องของการบทลงโทษเนี่ยทางกฤษฎีกาเขาไม่อยากให้มีเขาบอกว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายลักษณะของการป้องปรามมากกว่าที่จะการส่งเสริมด้วยแล้วก็ป้องปรามเฉยๆไม่ใช่ต้องขั้นบทลงโทษเขาก็เลยไม่อยากจะให้มันลงโทษเอาไว้ทางฝ่ายพวกเราก็ยืนยันว่าต้องมีไว้ด้วยไม่งั้นนี่มันไม่ดีอะไรนะเขี้ยวเล็บที่จะไปสู้กับหน่วยงานอื่นแต่อันนี้ก็ยังไม่เป็นข้อยุตินะครับเพราะว่ายังมีประเด็นที่ยังถูกเถียงกันอยู่การประชุมคิดว่าจะเหลืออีก2 ครั้งคือครั้งที่จะถึงเนี่ย25นี่เป็นการประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาดูรายละเอียดที่ยังค้างๆที่ยังไม่เป็นข้อยุติก็วันที่22ก็คือน่าจะเป็นวันที่โหวตว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะผ่านกมธ.ยังไงจะมีกี่ข้อที่มีการตั้งข้อสงวนปัญหาก็คือว่าถ้ามีการตั้งข้อสงวนเยอะๆเนี่ยเวลาเข้าสภาใหญ่ก็จะมีการดีเบตกันเยอะแล้วก็มันก็จะนำไปสู่เรื่องของการอาจจะต้องกลับมาเลื่อนเนาะก็คือสรุปคร่าวๆก็คือว่าณปัจจุบันถ้าที่ผมดูเนี่ยถ้าไม่มีอะไรแก้ไขหมายเนี่ยสิทธิที่อยู่ในร่างกฎหมายแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครอบคลุมก็ดูแลพวกเราได้ค่อนข้างที่จะดี
ไงเดี๋ยวผมอาจจะส่งตัวนี้ให้ทนายฟิงค์แล้วให้ทนายฟิงค์ส่งให้พวกเราไปดูก่อนเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยซึ่งยังไม่เป็นฉบับสุดท้ายมีการคุยเรื่องนี้อย่างว่าเพื่อที่เราจะได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแต่จริงๆแล้วนะข้อมูลบางส่วนที่เขาเผยแพร่กันอยู่รัฐสภาเนอะใส่เราก็เป็นในกรรมาธิการในนักเกี่ยวกับเรื่องของร่างพรบคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิชาติพันธุ์มันก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนั้นก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้ ว่ามันยังเป็นช็อตอ้างอิงไม่ได้แค่เอามาอ่านดูประเด็นเฉยๆเพราะว่ามันยังไม่เสร็จสิ้น ใช่ค อ้าง รับ อิงไม่ได้ เนาะก็คงจะประมาณแค่นี้เนาะที่อยากจะแนะนำ ของที่เราเนี่ยมันจะตรงนี้มันจะมีวิธีสู้อีกการหนึ่งก็คือให้กระทรวงวัฒนธรรมน่ะช่วยสู้กับเราเนาะเพราะว่ากรมป่าไม้เขาจะประกาศพื้นที่อุทยานทีนี้กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเราจะสามารถประกาศพื้นที่คุ้มครองทางวัฒนธรรมเนี่ยได้ไหมนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยเราก็ต้องใช้แบบพวกการส่งเสริมวัฒนธรรมเข้ามาช่วยแล้วคำถามอันนี้อยากจะถามคุณเมียนด้วยว่า ทางเมียนเราเนี่ยมันมีพื้นที่คุ้มครองทางวัฒนธรรมอย่างเช่นพื้นที่ฝังศพของบรรพบุรุษที่มีความสำคัญต่อการดำรงอยู่เรื่องจิตวิญญาณแล้วก็เรื่องความ well-being ของพวกเราใช่ไหมถ้าเกิดว่าหลุมศพซึ่งหลุมศพบรรพบุรุษซึ่งอยู่ในเขาแล้วโดนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหรือเราไม่สามารถเข้าไปได้แล้วไม่สามารถเข้าไปทำพิธีกรรมตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย เราจะมีประเด็นอะไรประมาณนี้ไหมคะของเรื่อง ของเนี่ยการพวกนี้ว่าเนี่ยไม่ได้เป็นพื้นที่ที่เราปลูกป่าเราดูแลทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะคงอย่างนั้นไม่ทำงานส่วนการฝังศพนั่นก็เท่าที่เราไปสอบอะไรพื้นที่ป่าเป็นไม่ได้ขโมยของทันทีนะต่างๆก็จะบอกที่ใช่นะที่เราใช้ไข่อะไรเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแต่ทีนี้ก็เปลี่ยนกับใครที่ได้อะไรการเป็นอะไรทางใครส่วนทีนี้ผมกลับไปที่ผมเทียบคือผมบอกกับเรื่องของสถิตพันธ์ให้ออกให้น้องๆคนทำเนาะสมัยเนาะเมื่อก่อนที่ได้คุยเรื่องของสถิตพันธ์และซึ่งตอนนี้ผมพูดที่นำคำว่าเกิดมาแล้วไปเพราะว่าเราต้องการให้เด็กให้จิตกับชนเผ่าเนี่ยเป็นแบบแรกตอนนั้นเราเริ่มต้นเราไม่ได้พูดที่พันย่อยว่าตอนนั้นเดือดร้อนอยู่แต่ว่าเขาไม่ใช่ชาวเขาเขาเป็นชาวเราแต่เราก็ชาวเขาไงตอนนี้เป็น9 เผ่าแล้วก็แต่ถ้ายูเอ็นจะรอมาเป็นตัวต้นเมืองจริงอย่างอินเดียแดงเนาะที่ต่อสู้กัน200 ปีจะได้สิทธิเนี่ยที่มาถึงไทยพวกเราเนี่ยมาจากประเทศมาจากจีนมาจากพม่ามาอยู่ในไทย12 พรรคนาก็ใช่หมดเลยพื้นฐานเราไม่ได้เป็นอุโมงค์เราอย่างไม่ขึ้นไงเราเลยไม่ได้รับสิ่งที่คุ้มครองจากตัวเองเราไม่ได้เป็นประชาชนนั้นเราเป็นประชาชนยุคมาทีนี้ชนของคนเมืองจริงๆก็ถามว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ตามทะเลตรงดำคนเนี้ยเขาก็ออกมาจากลาวพวกมอญพวกเขมรเขาก็รู้มาจากไหนไม่ได้ก็เลยไม่เป็นชนของคนเมืองเพราะนั้นในประเทศจะไม่มีชนของคนเมือง มอญนะอยู่นี่แต่ว่ามอญไม่อยากใช้คำว่าชนเผ่าพื้นเมืองเพราะตัวเองมีอาณาจักรถ้าเกิดใช้ชนเผ่าพื้นเมืองหรือแบบเรียกว่าเป็นชนเผ่ามอญเนี่ยจะตัวแทนมอญเนี่ยจะถูกชาวมอญเนี่ยย่ำยีบอกฉันเป็นอาณาจักรเราต้องเป็นแต่ถ้าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ก็ยอมรับได้ก็จะต้องมีหลายๆคำเลยเนี่ยตอนนี้อย่างผมนะขณะนี้นะคิดว่าสภาชนเผ่าเป็นการเมืองก็เปลี่ยนด้วยอันนี้ยิ่งมีการเมืองที่เรื่องการปฏิบัติด้วยเนี่ยก็ของประชาชนเขาไม่ยอมและอีกอย่างก็คือเราอาจจะถอยลงมาเอาแค่กระทรวงที่เราพูดนะเอาแค่กระทรวงที่ดูแลเราเนี่ยเราขอแจ้งด้วยแล้วขอสิทธิอะไรตามที่ยูเอ็นพอได้ว่าจะบอกเป็นเมืองตัวมีสิทธิในการปกป้องวัฒนธรรมตัวเองเอาตัวนั้นมาใช้คือ
เราเข้ากลุ่มไม่ได้ อันนั้นก็เดี๋ยวเป็นแผนสองแผนหนึ่งก็ให้สู้จนถึงที่สุดก่อนนะถ้าเกิดว่าสู้แล้วไม่ได้เราค่อยว่าแผนสองโอเคถ้างั้นเดี๋ยวท้ายเลยเนี่ยอาจจะต้องขอเราจะต้องปิดการประชุมแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวขอบคุณก่อนเนอะก็so we would like to say thank you to Union Friendship Network from USA without your supporting our seminar it will be harder for us to set up this seminar. So thank you to Mr. Hui Choi Zhao, Mr. Yun Hui Zhao, and Mrs. Mei Chan Lee and family, Mr. Gao Jian Zhao and family. So แรงจริงช่างโอนะคะแล้วก็ขอบพระคุณมูลนิธิส่งเสริมการศึกษาวัฒนธรรมไทยจีนที่ได้สนับสนุนเงินมานะคะนอกจากนี้ก็ขอบพระคุณบ้านทองอยู่เดอะแลนด์มาร์คที่พักแนวโฮมสเตย์ริมแม่น้ำนะคะอยู่ตรงข้ามวัดเกตการามจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่ได้ให้พวกเรา CMG แล้วก็ซึ่งพวกเราไม่ได้อยู่เชียงใหม่ได้ที่พักให้นะคะแล้วก็ยังได้เลี้ยงอาหารพวกเราด้วยนะคะทีนี้มาถึงสุดท้ายของงานเสวนาในวันนี้แล้วนะคะก็อยากจะขอเรียนเชิญอาจารย์ประสิทธิ์ลีปีชานะคะมารับมอบของที่ระลึกของวิทยากรนะคะก็ท่านก็เสียสละวันหยุดมาในวันนี้นะคะค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์แอเวนศรีสมบัติค่ะประธานเครือข่ายผู้รู้ภูมิปัญญาชาติพันธุ์ยูเนียนแห่งประเทศไทยเป็นผู้มอบก็ภูมิใจนะครับที่มีดร.ประสิทธิ์เนี่ยเป็นน้องผมนิดนึงแต่ก็คุกคีเรื่องชนเผ่ามาทุกเผ่าอย่างดีแล้วเมื่อกี้เราฟังเรื่องราวท่านช่วยวิเคราะห์เนี่ยข้อเราสบายใจขึ้นว่าภาษามีการเปลี่ยนแปลงได้เหล่านี้เราก็ต้องรู้ต้องการเราลงบ้างจะได้ไม่เครียดจนไปหาไงดีครับขอบคุณกันมากๆนะครับร่วมชันติพัฒน์ด้วยว่าเป็นการand also อาจารย์เจนนิเฟอร์หรืออาจารย์บรรลิตนะคะในฐานะตัวแทนของสถาบันชนศาสตร์มอพยามค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์สุเมธบุญเหลืองสุขเป็นตัวแทนพูดเป็นภาษาพูดอะไรก็ได้ไม่เกินนาทีแล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณทางพี่ปิงและทางท่านประธานปิงที่เสียสละเวลานะคะแล้วก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดงานต่างๆเกี่ยวกับการอนุรักษ์ภาษาหรือว่าทำชีวิตเนี่ยนะคะก็เป็นความหวังใหม่ของกรุงเทพนะแล้วก็โดยส่วนตัวเองก็ต้องขอบคุณประธานปิงด้วยที่ยังให้โอกาสที่ไม่ให้ต้องยื่นหวานให้ที่เรียนเนี่ยได้เป็นพวกในการนี้นะคะก็จะทำให้เราเป็นแรงผลักดันในการที่จะขยันท่องหนังสือขยันไปหาสื่อมากขึ้นนะคะที่จริงคือตอนนี้นะครับกรรมการมาหมดแล้วขอเชิญกรรมการ CMG ทุกท่านที่มาเวทีนี้นะครับยืนข้างหน้าแป๊บนึงรวมถึงคนถือกล้องเสื้อลายด้วยบอกพี่โต้หน่อยเข้ามาแป๊บแต่ว่าพวกเราจะต้องออกจากตรงนี้ก่อน5 โมงครึ่งนะครับคือตอนนั้นเราต้องถอดปากแล้วก็เก็บของอย่างไรเรียกว่าอะไรครับพบครับอยู่ไหนมาก่อนแนะนำก่อนนะก็
ก็ขั้นแรกนะครับพี่ชิโร่นะพี่สังโกแนะนำตัวครับ มีแนวโน้มมีของดูหรือว่าเป็นแล้วก็ทำสื่อเป็นคนส่วนที่ผมฟังมันดีเยอะเยอะแบบว่าเลยทำเชื่อมยังสิ่งต่างๆและสิ่งที่ไปเรียนกันต่อสิ่งท้าย Ayuda kia bên mình hoặc là giờ tập ôn và mai khoa hoặc giờ thấy giờ in hoa sơ định chế như số làng xìอาจารย์แค่ประธานเครือข่ายยุ่งยากแห่งประเทศไทยหรือว่าดาบจิรศักดิ์นายกสมาคมยุ่งยากไทยแห่งสอนด้วยอาจารย์เยี่ยมออนไลน์กรรมการยุ่งยากไทยแห่งสอนด้วยเยี่ยมสมควรเงียนหัวเยี่ยมให้ควรเงียนหัวต่อด้วยสัมภาระเยี่ยมให้ควรเงียนหัวต่อhiện là những cái buôn hóa những cái ruột áp sau vừa ưu nhiên những cái giàu và những quả tham khảo ở số lượng này sau cùng với nhé miền quả sau cùng miền những cái này của những cái xem và của những cái hàng của những cái kết quả tham của con sò cái gì nói những quyển sẽ định cái như thế này sinh đúng khôngอาจารย์ประสิทธิวิชาเป็นผู้นี้ก็เยอะเป็นพวกแบบก็เยอะพวกที่เมียนเสาหรือว่าไปมีก็เยอะนะมีพายพวกก่อนต่อเนี้ยthì vua mai làm tôiอย่างไรเจ้าติดฟัดvua mai làเจ้าtôiอย่างไรlàm vuaทั้งหลายเป็นผู้ยังคอยเยอะไอเดียส่วนพวกนะผู้ยังเหยาสูเป็นอยู่อันไหนไปมีสองที่เนี่ยอีกแต่ผู้ยังเหยาสูเป็นอยู่ไปพวกเมียนสอนได้ปีทั้งหลายพวกคุยในพวกในพวกอย่างคุยสุดพวกปีคณะก็อย่างดูเป็นต่อใส่โทษไหนสิ่งช้ำอีกหน่อยอีกหน่อยความจะจุดได้นี่บอกนี่มาแต่ไปต่อผู้ด่าแต่ไหนสิ่งช้ำก่อนผมเซ็นไอ้อะไรเจ๊ยังส่วนนั้นเซ็นปวดท้องไปปวดที่ที่วันนี้ต้องขอเพียงซอยตาเป็นแซงนี่ยังไม่กลัวสอบตัวจับเพียงอย่างทุกคนเนี่ยไอ้ลูกน้องเป็นข้าวสูงจำเพียงอย่างคนหาไอ้ยินฮอเซ็นแองโคนิโก้ที่ไหนคนเจ้าโหนี่ว่าเป็นยังเที่ยวโดนเดียวจะให้ออกก็ต้องสักการกันเขาก็เป็นเยี่ยมเท่าเลยแล้วก็บริเวณกว่าตรงนี้จัดเองบริเวณกว่าเลยก่อนโลกบริเวณกว่าเลยก่อนมาต่อมาต่อมาต่อกันสุดเลยเป็นตัวสุดแค่เซเวอร์หวานซ้ำต้องไม่เหลียวออกเซนเที่ยวหอยยำต่อเราเนี่ยหอยเองก็หวานแล้วที่มีไอ้มีหลอดออกสื่อที่อย่างพบข้างหอยบัวเนาะปลาสูนนะบัวก้ามอย่างนี้ต่อเยี่ยมบัวกันมากบัวกันเนี่ยต่อปูบัวกันมากบัวกันเนี่ยเจ้าออกบัวสุดหนึ่งบัวยี่เลยหนึ่งบัวยี่ดีนี่บัวก็เห็นบัวเกี่ยด่างนะเลขหกนะบัวสุดส่วนนะเซนอีหอยdạo nào nãy của em hay chăng em qua quan kia sẽ hay nhớ em mà xong dùng nhớ em bằng bữa tổ tông nhân đến tới đó tổ tông nhân tới em to thì bữa dài bữa tổ nhân quên nhân thì sau một quay được trước em bước tại để buông được em khám phát và điều đến tổ trạng ổ thời gian hai ngày nó mới càng này lúc một càng sắp quenยืนทางโน้นได้ไหมเอาตรงนี้มีป้ายอยู่ที่ต่างตัวออกแบบป้ายสวยแบบนี้ผู้ใหญ่นั่งก็ได้ติดตัวไปรุ่นเดี๋ยวที่ทางตู้ทำไปเลยไม่เป็นครับก็นั่งด้วยกันอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนั่งผมตั้งใจจะเรียนเป็นนะ20 นาที
ต้องเกิด สองขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับที่ออมแล้วก็เรียนเป็นความสะอาด